สวัสดีนะครับวันนี้อินเทอร์เน็ตใช้ได้แล้วนะครับก็เลยมาใช้จากห้องตัวเองนะครับอันนี้เป็นห้องออฟฟิศที่ทำไว้จริงๆมันก็คือห้องนอนห้องหนึ่งแหละนะครับแต่เราก็เอามาทำเป็นออฟฟิศที่เรานั่งเล่นนะครับจะเห็นว่าข้างหลังนี้ก็ยังมีกล่องที่ยังไม่ได้แกะนะครับแต่ไม่รู้จะเอามาไว้ตรงไหนเพราะว่าเอามามันรกมันเป็นพวกหนังสือนะครับแล้วก็พอย้ายเมืองทีหนึ่งเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่อยากจะซื้ออะไรเพิ่มเท่าไรเลยนะ เราก็ไม่อยากจะได้พวกตู้พวกอะไรพวกนี้เพิ่มแล้วเพราะว่าถ้ามีไว้มันย้ายลำบากนะครับก็เอาตู้ที่มีอยู่นี่แหละนะครับอันนี้ข้างหลังก็เป็นบาร์ออกกำลังกายเอามาด้วยนะครับนี่สีดำๆตัวนี้นะครับห้องนี้เนี่ยมันมีหน้าต่างนะครับแต่ว่ามองออกไปแล้วมันจะสว่างเกินมองไม่เห็นว่ามันคืออะไรอยู่ดีนะเนี่ยมองไปมันก็แสงจ้านะครับแต่ว่าจริงๆข้างนอกมองไปมันก็คือเป็นต้นไม้เยอะๆเลยนะครับแล้วสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกเหมือนเดิมเนาะที่นี่วันนี้ไม่ตกนะครับแอตแลนตาเนี่ยร้อนเหมือนเมืองไทยเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็อุณหภูมิประมาณ33องศานะครับคือร้อนแบบออกไปก็มันก็เหมือนประเทศไทยนี่แหละดีๆเองนี่นะคุณณไทยเป็นคนที่2เรามาคนแรกเลยนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ เมื่อวานผมก็ไปยิมมานะแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้วิ่งไปเล่นเวตอย่างเดียวนะครับยิมที่นี่มันดีตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีคนนานๆมันจะมาสักทีหนึ่งทำให้เราสามารถเล่นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำที่อยู่ข้างนอกนะแต่ก็ยังไม่คิดว่าจะว่ายน้ำคือที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาออกแบบสระว่ายน้ำให้ด้านด้านหน้าของมันเนี่ยมองไปเห็นเมืองนะครับแล้วพระอาทิตย์เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ด้านหน้าตั้งแต่ขึ้นจนตกเพราะฉะนั้นไอ้ตรงสระว่ายน้ำเนี่ยจะเจอแดดตลอดเวลามันก็เป็นที่ชื่นชอบของคนต่างชาติเนาะเพราะว่าเขาชอบเจอแดดพวกเนี้ยนะครับแต่เราเนี่ยไม่ชอบเจอเราอยากจะให้มีช่วงเวลาที่แดดมันไม่เผาเราบ้างนะแต่ว่าที่นี่ไม่มีนะครับไปทางไหนมันก็มีแดดทั้งนั้นนะครับอันนี้ Rosie เขาก็มานอนอยู่ข้างหลังเนาะนี่มองหน้าเราอีกนะสระน้ำอุ่นไหมมันก็น่าจะอุ่นนะครับเพราะมันร้อนนะครับอืมหมาเล่น Binge eating ควรรักษายังไงควรจะไปหาจิตแพทย์ครับอันดับแรกเลยแล้วมันไม่ใช่ของรักษากันได้ง่ายๆมันใช้เวลารักษาเป็นเดือนเป็นปีอะกว่ามันจะหายหรือว่ากว่าจะดีขึ้นนะครับดังนั้นถ้าคุณเป็น Binge eating อย่าหาไว้ทารักษาเองเลยมันทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำได้มันทำไปแล้วนะครับอืมคนที่18นั่นสิเนาะน่าจะไม่ได้ผมจะเขียนและออกหนังสือเมื่อไรผมเขียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอ เหลือแต่รอทางสำนักพิมพ์เขาพิมพ์ออกมานะครับคือตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมปัญหาอยู่ที่เขาแล้วเขาจะพิมพ์เมื่อไหร่มันก็เรื่องเขาแล้วนะทราฟฟิกที่ Atlanta มันไม่ค่อยชอบเท่าไรรถติดนะครับแล้วเมืองมันก็ใหญ่นะก็ต้องรอเดินไปที่นี่ก็เดินไม่ค่อยได้ด้วยถ้าเกิดว่าเดินมันก็ไกลกันมากเกินไปเนาะเราต้องมีรถนะครับแต่ถ้าเราจะเดินก็มันจะมีใกล้ๆโชคดีที่ว่าที่อะพาร์ตเมนต์เนี่ยข้างๆมันก็มีที่ที่เราสามารถไปได้เลยนะที่ซื้อของมันก็โชคดีหน่อยนะถ้าเกิดว่าต้องเดินไปไหนไกลๆมันก็ลำบากอยู่นะครับผมเขียนหนังสือภาษาไทยครับไลฟ์เมื่อวานยังฟังไม่จบไม่เป็นไรครับฟังใหม่อายุ70ปียังจำเป็นต้องตรวจความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกและเต้านมไหมถ้าเพิ่งจะตรวจมาใหม่ๆเลยเนี่ยก็ไม่ต้องแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยตรวจมาก่อนเลยหรือว่าภายใน4-5ปีนี้ไม่เคยมีตรวจเลยควรจะตรวจนะครับ ก็มันไม่ได้แปลว่าหญิง70ปีจะเป็นมะเร็งเต้านมกับมะเร็งปากมดลูกไม่ได้นะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับเอ่อสอบกลางภาคได้0ถอนไหมครับถอนครับได้0ถ้าได้0นี่แปลว่าเราไม่ได้ทำเลยหรือไม่ก็อืม
ไม่กาเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะต้องน่าต้องถอยออกมาทำใหม่ดีกว่าเนาะ Advil กินนานๆมีผลกับเยื่อหุ้มสมองจริงหรือเปล่าเอ่อเรียกว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้นดีกว่าปกติถ้าเรากินยากลุ่ม NSAID Advil ซึ่งก็คือมัน Ibuprofen เนี่ยมันจะสามารถทำให้เกิดโรคหนึ่งได้เรียกว่า Aseptic Meningitis นะครับก็คือเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะฮะวิธีการรักษาคือหยุดยาซะนะครับถ้าไม่หยุดยาก็ไม่หายแล้วมันก็ไม่มีทางรักษานะครับดังนั้นคนที่กินมานานๆมีโอกาสเป็นแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนมันต้องเป็นนะครับ ถ้ากินนานๆอ่ะปัญหาที่เจอก็คือโรคกระเพาะโรคไตโรคหัวใจแล้วก็พวกน้ำที่มันเยอะเกินในร่างกายมากกว่าปกตินะครับมันน่าจะเจอเยอะนะแต่ที่จะเจอน้อยก็คือ aseptic meningitis นี่แหละนะครับถ้ามีหมอรุ่นใหม่ๆมาฟังหมอเด็กๆมาฟังนะครับหรือน้องที่ยังเรียนไม่จบนะครับกรุณารู้ไว้ด้วยว่า NSAID สามารถทำให้เกิด aseptic meningitis ได้นะครับ บางทีเราไปแบบตรวจโน่นตรวจนี่ไม่เจออะไรถามประวัติด้วยเป็นใช้ NSAID มาหรือเปล่า NSAID มาปุ๊บก็จบเลยหยุดเดี๋ยวก็หายนะฮะผมใส่หินอะไรสีซันสโตนครับสีส้มๆนะอาการลงแรงหลังจากเหล้าผ่านช่วงโคม่าไปแล้วกลับไปดื่มจะเสี่ยงผลเสียยังไงมันก็จะดื่มมากกว่าเดิมครับดื่มมากกว่าเดิมแล้วก็จะมีความลำบากมากกว่าเดิมในการเลิกเนาะค่าตับ SGLT 50 คนพบพลาดไหมควรครับ ปกติคุณไม่ควรจะไปตรวจมาเฉยๆโดยที่ไม่มีเหตุผลในการตรวจนะดังนั้นควรจะต้องไปตรวจสิครับ Career ในการเลิกอพาร์ตเมนต์ยังไงข้อแรกนะคือมันต้องปลอดภัยก่อนเลยอันดับแรกของผมมาต่างเมืองนี้ต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วถ้าปลอดภัยแล้วก็ต้องดูรอบๆว่ามันเป็นบริเวณที่ดีไหมมีแหล่งช้อปปิ้งมีธนาคารมีย่านที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากนั้นก็มาดูตัวอพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์เนี่ยผมต้องการให้มันมีที่เป็น washer dryer อยู่ในห้องเราจะได้ซักล้างอะไรได้สะดวกนะครับไม่งั้นเราต้องไปใช้รวมกับคนอื่นเสียเวลาเรานะครับอันนี้อันที่1เลยแล้วก็ต้องมีฟิตเนสนะฮะเพราะว่าผมจะไม่สมัครฟิตเนสข้างนอกโดยเด็ดขาดเรื่องอะไรไปสมัครเสียตังค์ไกลด้วยนะครับผมไม่จำเป็นต้องการใช้แบบ professional gym ที่มันมีทุกอย่างผมก็มีของที่อยู่ในยิมก็เล่นพอแล้วนะฮะ สระว่ายน้ำนี่ไม่จำเป็นเลยเพราะผมไม่ค่อยว่ายน้ำที่อเมริกานะครับมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าว่ายที่ไทยนะงั้นก็ไม่ได้จำเป็นแต่มันก็มักจะมาคู่กันอยู่ดีนะฮะนั้นก็เลยได้เนาะนั่นแหละนี่ก็คือวิธีในการเลือกแล้วก็แน่นอนว่าเราต้องเอาหมามาได้ด้วยนะครับมีโอกาสจะเปลี่ยนจากเวตเป็นว่ายน้ำไหมน่าจะไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่าผมยังไม่ค่อยอยากว่ายน้ำที่นี่เนาะ ฉีดซีมามีผลข้างเคียงอะไรบ้างอายุ72ถ้าคุณไม่มีโรคไตก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยครับแต่ถ้ามีโรคไตระยะที่แบบ4ที่5อะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะครับอาจจะต้องเลือกสีรุ่นใหม่เพราะไม่ฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นเก่ามาอาจจะทำให้เกิดโรคหนังแข็งมีปัญหาได้นะครับกลูโคซามีนทานเพื่ออะไรอืมถ้าจะถามว่าทานเพื่ออะไรทานประจำอันตรายหรือไม่อย่างนั้นคุณต้องถามก่อนเลยว่าคุณควรจะต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมคุณต้องทานประจำอยู่เลยนะครับ คือโดยทั่วไปมันไม่ต้องทานนะครับไม่มีความจำเป็นจะต้องทานกลูโคซามีนเลยสักนิดเดียวนะครับฉะนั้นคนที่เขาทานกันเนี่ยเขาก็ทานเพราะว่าหวังว่าจะลดอาการข้อเข่าเสื่อมได้นะครับหวังว่านี่ไม่ได้แปลว่าทุกคนกินแล้วมันจะอาการข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นนะเพราะมันมีคนที่กินแล้วดีแล้วก็คนที่กินแล้วไม่ดีกินระยะยาวเป็นอะไรไหมถ้าคุณไม่เป็นโรคต้อหินก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดคุณเป็นโรคต้อหินกินเข้าไปบางคนก็เป็นอะไรขึ้นมานะครับดังนั้นคุณก็ต้องแน่ใจก่อนว่าไม่มีปัญหาเนาะ อายุ62หัวใจโตน้ำท่วมปอดออกกำลังกายโซน2ดีต่อหัวใจอย่างไรมันดีกว่าการที่คุณไม่ทำอะไรแล้วกันนะครับดังนั้นควรจะต้องออกกำลังกายเสมอนะใน TikTok มันเป็นถ่ายแนวยาวอะครับมันก็สามารถเห็นได้ทั้งอันนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังด้วยนะครับอืมอันนี้อะไรเนี่ยโซดาไฟใช้ยังไงให้ปลอดภัยใช้ตามฉลากเขาครับปลอดภัยที่สุดนะอย่าไปอุตริใช้อะไรแปลกๆนะครับถ้าใช้อะไรแปลก
ใช้ในพื้นที่ปิดแล้วมันมีควันมีอะไรขึ้นมานี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับหายใจแล้วมีอาการเจ็บบริเวณอกซ้ายเกิดจากอะไรไม่แน่ไม่นอนครับบางทีก็เกิดจากการที่กล้ามเนื้อในการหายใจเข้ามันมีการอักเสบหรือมันเป็นตะคริวหรืออะไรก็ได้นะครับหรือบางคนมีกรดไหลย้อนบางคนมีไส้เลื่อนกระบังลมบางคนก็เป็นหลังจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิดนะครับบางคนก็เป็นจากการที่มีเยื่อหุ้มปอดตรงนั้นมันขาดเลือดไปนะครับถ้ามันเป็นทุกวันตลอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นเดือนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องไปหาหมอแล้วนะครับแต่มันนานเป็นทีเป็นสักครั้ง2ครั้งเนี้ย ไม่ต้องสนใจอะไรมันไม่ใช่โรคอะไรที่เราต้องกังวลแล้วก็ไม่ใช่โรคหัวใจด้วยนะครับซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ใส่แล้วมีคนติว่าใส่แล้วดูไม่เข้าเดาว่าผมน่าจะตอบโต้แต่อยากทราบว่ามันทำให้ผมไม่มั่นใจหรือไม่ไม่ครับก็ถ้าผมใส่ก็แปลว่าผมมั่นใจในการที่ผมจะใส่นะครับส่วนใครมาติมาชมอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าชมก็ขอบคุณถ้าติก็ด่ากลับครับเนาะก็ง่ายๆไม่ได้มีปัญหานะคือผมมองว่าการแต่งตัวของคนหรือสไตล์ของคนเนี่ยถ้ามันอยู่ในที่ที่เหมาะสมเนาะเหมาะสมตามกาลเทศะเนี่ยโรซี่ไปทำอะไร ผมก็มองว่าเราไม่ควรจะไปด่าอะไรเขาไม่ควรจะไปติอะไรเลยนะครับยกเว้นว่าเฮ้ยใส่เสื้อแบบออกนอกกางเกงในสถานศึกษาอะไรเงี้ยอันอย่างงี้หรือว่าในห้องประชุมอะไรอย่างงี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันยังไงก็ต้องโดนตินะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันถูกกาลเทศะแล้วแค่ไม่ถูกใจเฉยๆอย่างเงี้ยคุณเงียบปากไว้ครับไม่ต้องไปเตือนไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้นว่าถ้าคุณเป็นคนในวงการแฟชั่นแล้วไอ้สิ่งที่คุณกำลังเห็นเนี่ยมันคือแฟชั่นของคนอื่นที่เขาเอามาประกวดมาประชันกัน แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยแฟชั่นของคุณเนี่ยอาจจะไม่เวิร์กนะต้องลองอีกแบบหนึ่งแล้วมันถึงจะปังอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นคุณติเขาได้นะครับอืมนั่นเลยตรงๆเลยนะครับพ่ออายุ76เป็นเบาหวานตอนนี้เป็นแผลที่เท้ามา3-4วันไปหาหมอแล้วอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมระวังที่ต้องอย่าให้แผลมันสกปรกต้องทำความสะอาดตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องอย่าให้มันไปเป็นแผลเพิ่มนะครับโดยการที่ระมัดระวังเรื่องการใส่รองเท้าอย่าไปเตะโดนอะไรนะครับ ถ้าอายุ76แล้วบางทีเนี่ยอืม reflex ต่างๆไม่ค่อยดีสะดุดก็นิดหนึ่งก็ล้มแล้วนะครับหรือบางทีมีของเล่นวางอยู่ที่พื้นไปเตะสะดุดล้มเป็นแผลไปเตะโดนมุมโน่นมุมนี่ก็เป็นแผลนะครับดังนั้นเนี่ยในเวลากลางวันนะครับห้องต้องพยายามเคลียร์ให้มันเรียบร้อยที่สุดไม่มีอะไรวางขวางทางไม่มีพื้นที่ต่างระดับถ้าจะมีก็ต้องทำให้มันชัดเจนถ้าจะพาไปเที่ยวไหนที่มันมีการ มีมีการวางของเกะกะมีความต่างระดับก็ต้องมีคนพาไปเสมอนะครับยกเว้นว่าพ่อเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วกระโดดไปมาเองได้นั้นก็ช่างเขานะครับเราสามารถทำได้เราให้แกไปเองได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้ก็อย่าเสี่ยงนะครับออกไปข้างนอกใส่รองเท้าหุ้มทั้งเท้าเสมอเพราะว่าคุณไม่รู้หรอกว่าจะไปเตะโดนอะไรบ้างแล้วก็พวกที่เป็นเบาหวานเนี่ยบางทีผิวหนังเขาค่อนข้างที่จะบางอยู่แล้วนะครับ ถ้าบางแล้วก็เลือดเลี้ยงไม่ดีประกอบกับเป็นเบาหวานควบคุมไม่ได้มันก็เป็นแผลได้ง่ายนะครับที่เหลือคือคุมเบาหวานให้ได้100%เปอร์เซ็นต์เต็มไม่ใช่99.99คุณต้องคุมให้ได้100%เต็มไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยน้ำตาล130ถือว่าเป็นอะไรไหมมันสูงครับคุณต้องคุมให้ได้ต่ำกว่า10080ถึง100เนี่ยถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิด105เป็นอะไรไหม105สูงกว่า100ไหมครับสูงกว่า125เป็นอะไรไหมหมอเขาบอกว่าดี หมอเขาบอกว่าดีแต่มันสูงกว่า100อะก็ไม่ดีแล้วครับนะคุณจะเอายังไงแล้วกันดังนั้นเรื่องของการคุมเข้มเรื่องเบาหวานเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายคุณคืออะไรถ้าเป้าหมายคุณต้องการคือคุมให้ดีที่สุดเพื่อให้ผลการรักษาที่ดีที่สุดเกิดขึ้นกับพ่อคุณนั้นอันเนี้ยก็ต้องสุดๆนะครับจะไปแบบนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะครับพ่ออยากกินทุเรียนนิดหนึ่งได้ไหมก็ก็ถ้ากินทุเรียนคุณก็จะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาถูกไหมครับ ดังนั้นก็คำตอบก็คือไม่ได้ถ้าเกิดว่าพ่อคุณต้องการที่จะดีขึ้นถูกไหมหรืออีกวิธีหนึ่งคืออยากจะกินทุเรียนทำยังไงไปเอาอินซูลินมาฉีดครับคำนวณตามยูนิตที่ฉีดก็ต้องคำนวณเป็นอีกเหมือนกันนะครับว่าพ่อคุณเนี่ยมีการตอบสนองต่ออินซูลินกับคาร์โบไฮเดรตแบบไหนบ้างบางคนกินคาร์โบไฮเดรตเท่านี้นะครับจำเป็นต้องฉีดอินซูลินเข้าไปเท่านี้อะไรอย่างบางคนกินคาร์โบไฮเดรต10 กรัมต้องฉีดอินซูลิน1 ยูอะไรเงี้ย บางคน12 กรัมฉีด1 ยูแล้วแต่ละคนมันไม่เท่ากันแล้วบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือ10 กรัมอะไรคือ5 กรัมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ลำบากนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีการศึกษาถ้าไม่มีการศึกษาก็ต้องทดลองเอาเช่นปกติมีน้ำตาลสูงเท่าไรฉีดเท่าไรเกิน150ฉีด2 ยูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ถ้ากินทุเรียนก็ต้องฉีดไปเลย2 ยูอะไรประมาณพวกเนี้ยนะครับก็ต้องสังเกตตัวเองนะครับฉะนั้นนี่คืออย่างน้อยๆก็ต้องเป็นวิธีในการดูแลตัวเองนะครับเอ่อ อยากให้ผมมาเปิดคลินิกที่ไทยไม่น่าจะเป็นไปได้ครับผมคงไม่เปิดคลินิกที่ไทยเปิดคลินิกเนี่ยมันมีข้อเสียเยอะเลยนะคือมันจะต้องใช้เวลาไปกับคลินิกตลอดเวลานะครับอยู่ยันเช้ายันเย็นเมื่อไหร่ที่เราไม่เปิดมันก็ไม่มีรายได้นะครับไปเที่ยวก็ลำบากปิดคลินิกนั้นก็ไม่ได้ก็ต้องหาเพื่อนเป็นพาร์ตเนอร์ทำด้วยกันนะแล้วผมก็คงไม่ทำแน่นอนนะครับถ้าทำก็คงจะแบบนานๆทำทีอะไรเงี้ยสักอาทิตย์ละวันหรือแบบเดือนละวันอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค แล้วก็คงไม่ได้รับตรวจทั่วไปนะครับคงจะเลือกเป็นเฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่งเพราะว่าถ้าตรวจทั่วไปเดี๋ยวจะเจอมาเลยคนไข้โอ้ปวดหัวมาปวดหลังปวดเอวปวดทุกอย่างเลยวันนี้ก็เครียดแล้วคือแบบมาเล่าปัญหาชีวิตให้ผมฟังทั้งเรื่องอันนั้นคือไม่ได้อยากทำนะครับมันมันก็จะเยอะเกินไปหน่อยนะครับกิน Ibuprofen ไป2 เม็ดแล้วก็ไม่เป็นไรครับกินแค่2 เม็ดเนาะ ติดทานโซเดียมมีคำแนะนำควรทำอย่างไรให้ลดการเสพติดอาหารเหล่านี้มันต้องค่อยๆลดนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะหน่อยเพื่อที่จะให้ลดความอยากนะครับไปกินอาหารที่มันเป็นอาหารจริงๆอะให้มันอิ่มอะบางทีถ้าเราอยากกินอะไรแล้วคุณแค่กินน้ำเข้าไปหรือบางทีเคี้ยวหมากฝรั่งก็จะสามารถลดความอยากในการไปกินอย่างอื่นได้นะครับ ญาติโทรมาบอกพ่อสามีที่เป็นมะเร็งปอดลุกลามเร็วมากบอกอยู่ได้แค่3 เดือนก็เป็นกำลังใจให้นะครับแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนี่แหละแล้วเราทำอะไรกับมันไม่ได้ด้วยนะครับความดันสูงเฉพาะตอนไปวัดที่โรงพยาบาลแต่ปกติตอนวัดที่บ้านต้องเช็กยังไงดีครับมีคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับเรื่องเนี้ยคือว่ามันชื่อว่า White Coat Hypertension และบางกรณีคุณต้องรักษาบางกรณีไม่ต้องนะครับแล้วก็หลายกรณีตอนเนี้ยไม่เป็นแต่ในอนาคตจะเป็นดังนั้นต้องมีการตรวจติดตามระยะยาวด้วยเพราะว่าบางคนบอกว่าเนี่ยก็วัดที่บ้านก็ปกติดีไปหาหมอมันคงตื่นเต้นมั้งมันเลยขึ้นแล้วก็เลิกสนใจไปนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ไปตรวจอีกเลยปรากฏว่ามาอีกทีหนึ่งเส้นเลือดสมองแตกไปแล้วนะครับ เพราะว่าในอนาคตมันกลายไปเป็นความดันสูงจริงๆได้ดังนั้นต้องไปฟังคลิปที่ผมทำไปแล้วนะครับเรื่องของ White Coat Hypertension หรือความดันสูงเวลาที่เราไปตรวจกับหมอนะครับคนที่เป็นน้ำหัวใจโตเกิดน้ำท่วมปอดคือทานน้ำเยอะเหรอครับไม่ใช่ทานน้ำเยอะครับทานเกลือเยอะเกินไปนะครับเกลือโซเดียมนะครับหรือพวกที่กินอ่ายาแก้ปวด NSAID ทั้งหลายแหล่ปวดยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดเนี่ยจะยิ่งกินแล้วยิ่งเป็นดังนั้นต้องห้ามไปหายาพวกนี้มากินเองโดยเด็ดขาดนะครับ คนที่มีโรคความดันที่คุมไม่ได้นะครับก็จะหัวใจวายน้ำท่วมได้นะครับพวกนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะโรซี่ไม่ไม่คุยไอมา3 สัปดาห์ไปตรวจแพทย์ว่าน่าจะเป็นกรดไหลย้อนเกี่ยวกันไหมครับเกี่ยวสิครับเกี่ยวอย่างมากเลยด้วยถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อนก็ทำให้ไอเรื้อรังได้นะครับอืมเป็นหอบหืดต้องใช้ Prednisolone 5 มิลลิกรัมให้ยังไงให้ปลอดภัยยาสเตียรอยด์ไม่มีคำว่าใช้แล้วปลอดภัยครับ ไม่มีคำว่าใช้แล้วปลอดภัยเลยสักอย่างนะมันมีแต่ใช้แล้วมีภัยนะครับแต่มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงภัยนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นหอบหืดที่คุมไม่ได้ก็ต้องใช้ Prednisolone ในช่วงสั้นๆยา Prednisolone เราจะไม่ให้ระยะยาวเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามเราจะต้องหาทางหยุดมันให้ได้นะครับโดยการใช้ยาตัวอื่นเข้าไปเสริมเพื่อที่จะหยุดยา Prednisolone ให้ได้นะครับดังนั้นใช้ยังไงให้ปลอดภัยมีคำตอบเดียวเลยก็คือจะต้องหยุดใช้ให้เร็วที่สุดครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโรคหอบหืดคุณต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาดูแลเราอยู่ว่าทำยังไงให้ของคุณมันดีขึ้นได้นะครับแต่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะหอบหืดเนี่ยวิธีในการแก้ไขคือต้องเข้าใจตัวกระตุ้นให้ครบทุกตัวแล้วต้องเลี่ยงมันให้หมดเลยเช่นคุณอ้วนต้องลดน้ำหนักลงมาให้ได้เดี๋ยวนี้ถ้าคุณมีโรคโรคอื่นร่วมด้วยเช่นหยุดหายใจในขณะหลับคุณต้องรักษาด้วย CPAP ให้มันหายซะเดี๋ยวนี้ถ้าคุณมีกรดไหลย้อนคุณต้องรักษาด้วยเช่นกันนะครับ ไอ้3อย่างเนี้ยเป็นตัวกระตุ้นหลักเลยคนไหนอดนอนคนไหนเครียดง่ายคนไหนกินข้าวไม่ตรงเวลาหอบหืดมันจะมาถ้าช่วงไหน PM 2.5เยอะคุณต้องใส่ N95 ออกจากบ้านคุณไม่สามารถเอาสะดวกเอาสบายแล้วใส่หน้ากากธรรมดาออกไปได้หรือว่าจะไม่ใส่หน้ากากออกไปนอกบ้านอันนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าปอดคุณไม่ปกติยิ่งคุณเจอฝุ่นนานเท่าไรเยอะเท่าไรโอกาสที่จะคุมหอบหืดได้เนี่ยมันก็น้อยลงไปเท่านั้นนะครับแล้วคุมได้
หมายความว่าอะไรถ้าเกิดคุณเจอสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ตลอดเวลาเนี่ยมันจะยิ่งคุมยากขึ้นเรื่อยๆนะหอบหืดยิ่งคุมยากเรื่อยๆต่อให้คุณไปเจอหมอเทวดาในอนาคตบอกโอ๊ยหมอเนี่ยหามาหลายหมอแล้วไม่เห็นคุมได้สักทีเลยเขาก็จะคุมคุณไม่ได้เพราะว่าเวลาเกิดการอักเสบในปอดอะมันไปไกลแล้วมันจะถอยกลับมาไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นอันนี้ต้องทำแล้วก็คนที่เป็นโรคหอบหืดต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอโดยเฉพาะคาร์ดีโอเพราะว่ามันจะทำให้ดีขึ้นนะครับแล้วมีโอกาสลด Prednisolone ได้เร็วนะครับ ออกกำลังกายอัตราการเต้นหัวใจระหว่างออก120ไม่อันตรายสามารถทำได้ใช่ไหมทำได้ครับตราบใดที่ไม่เหนื่อยจนเกินไปไม่มีปัญหาแอตแลนตาตอนนี้เป็นยังไงร้อนมากครับข่าวแม่ลูก3คนใช้โซดาไฟล้างห้องน้ำแล้วเสียชีวิตโซดาไฟทำให้เสียชีวิตได้ด้วยเหรอก็เสียชีวิตได้ครับแต่ผมไม่ได้ไปดูข่าวครับไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเสียชีวิตได้นะครับแต่น่าจะเป็นการสูดหายใจเข้าไปมากกว่าเพราะว่าการโดนโซดาไฟกับตัวเนี่ยมันก็แค่อย่างมากก็ไหม้นะครับไม่ได้ทำให้ตายนะครับต้องกินเข้าไปหรือไม่ก็สูดหายใจเข้าไปเยอะๆน่ะตายได้นะครับ การเรียนหมอที่ US มีอาจารย์ใหญ่ให้ฝึกเหมือนที่ไทยมีครับอนาคตจะมีโอกาสเปลี่ยนเป็นซิมูเลชันทั้งหมดเลยเปล่าครับไม่น่ามีครับที่นี่ก็ยังผ่าอาจารย์ใหญ่เหมือนปกติแต่ก็มีซิมูเลชันเหมือนกันเป็น 3D simulation ใส่แว่นพิเศษเหมือนเอไออะแล้วก็หมุนไปหมุนมาได้นะครับลูกสาวอายุ32คอเลสเตอรอล385ไตรกลีเซอไรด์85ไม่เคยปรึกษาแพทย์เรื่องการใช้ยาควรไปไหมครับควรอย่างยิ่งครับอันเนี้ยลูกสาวคุณน่าจะเป็นภาวะที่เป็นทางพันธุกรรมเลยนะครับที่ LDL 280แล้วถ้าเกิดไม่กินยาตอนนี้เนี่ยอ่าอีกไม่นานอ่ะโอกาสที่จะเสียชีวิตจากโรคหัวใจหลอดเลือดแล้วก็สมองอะสูงมากนะครับสูงมากๆด้วยโดยเฉพาะคนอายุน้อยดังนั้นแนะนำว่ารีบไปปรึกษาดีกว่าถ้าเป็นผมนะ ผมจะให้กินยาแล้วนะถ้าเป็นญาติผมอายุ32แล้วเป็นแบบนี้ผมไม่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยไปออกกำลังกายมาก่อนไปลดของมันก่อนลดโน่นลดนี่ก่อนผมจะไม่คุณต้องกินยาเดี๋ยวนี้แล้วเพราะถ้าคุณไม่กินยาคุณตายแน่เลยนะแล้วตายเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ด้วยแล้วไม่รู้ด้วยหลอดเลือดเราโดนพวก LDL เนี่ยจับไปแค่ไหนคือตอบไม่ได้เลยต้องจัดการตั้งแต่ตอนนี้นะครับแล้วพอกินยาไปสักพักหนึ่งเนี่ยจน LDL มันต่ำมากๆเช่นแบบได้100แล้วโอเค LDL 100แล้วใช่ไหม อย่างนั้นเราค่อยๆมาถอยยากันถอยนิดหนึ่งดูเป็นไงวัดไปสักเดือนหนึ่งถอยไปเดือนหนึ่งมันยังร้อยอยู่ถอยอีกยังร้อยอยู่เหมือนเดิมลองหยุดดิมันจะขึ้นไปไหมถ้าไม่ขึ้นโอเคคุณหยุดได้แล้วก็จะตรวจติดตามซ้ำให้แน่ใจว่ามันไม่สูงขึ้นระหว่างเนี้ยนอกเหนือจากการใช้ยาก็ปรับพฤติกรรมไปด้วยเพราะว่าถ้าคุณไม่ปรับพฤติกรรมเลยเนี่ยมันก็ยังจะทำให้ LDL เนี่ยสูงตลอดเวลาอยู่ดีต่อแม้แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของเราอยากจะหยุดยาแต่มันหยุดไม่ได้สักทีนะครับ Trazodone ใช้ยานอนหลับระยะยาวมีปัญหาไหมครับมีครับเป็น OSA ติดนอนหงายตลอดจะให้ฝึกนอนตะแคงได้อย่างไรได้บ้างครับมันไม่มีวิธีในการฝึกมันก็ต้องทำนาการนอนตะแคงไปเรื่อยๆครับไม่ฉะนั้นคุณก็ต้องใช้เครื่อง CPAP หรือว่าเครื่อง Mandibular Advancement ให้หมอฟันเขาทำให้ยื่นกรามออกมาก็อาจจะพอช่วยได้บ้างครับชุดชั้นในที่ผสม Turmalin จะดูดซับสารพิษจากร่างกายได้จริงหรือเปล่าไม่จริงนะครับ มันไม่มีอะไรที่เป็นพิษจากร่างกายที่จะต้องดูดไปนะครับนี่ไม่ใช่หนังจีนนะที่จะนอนบนเตียงหยกแล้วก็สลายพิษได้นะครับแหม่นะครับโทมารินก็ไม่ใช่เตียงหยกซะด้วยซ้ำไปโอ้นี่อาจจะไม่ใช่หนังจีนนะถ้าหนังจีนต้องชุดชั้นในเป็นหยกป่ะมีดูดพลังธาตุไฟอะดูดพลังหยางไงเวลาพระเอกเขาจะต้องฝึกกำลังภายในที่เป็นธาตุหยางอะ มันก็ต้องมีธาตุหยินมาเสริมซึ่งเตียงหยกหิมะอะมันจะเป็นเตียงหยกที่แบบเสริมสร้างพลังธาตุหยินทำให้สามารถฝึกได้โดยธาตุไฟไม่เข้าแทรกนะครับก็ถ้าเปรียบเหมือนธาตุไฟเข้าแทรกคงเป็นพิษมั้งนะครับดังนั้นกรณีนี้ก็คงจะเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนจีนแล้วก็ผสมกับคนชาติอะไรสักอย่างที่สนใจทัวร์มาลีนนะครับก็เลยเอานี่เลยชุดชั้นในผสมทัวร์มาลีนเพื่อดูดซับธาตุหยางออกจากร่างของท่านทำให้ท่านเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ อันนั้นก็เป็นไปได้นะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะลองไปถามไอเดียคนคิดดูก่อนนะครับแต่ไม่น่าจะได้ผลหรอกครับนะเบเนคอลลดคอเลสเตอรอลได้จริงไหมครับถ้าเบเนคอลผมไม่รู้ว่าเบเนคอลคืออะไรนะแต่ถ้าเบเนคอลไม่ใช่ยาสเตตินมันก็ลดคอเลสเตอรอลไม่ได้ครับถ้าเกิดคุณไปหาพวกเอ่อวิตามินสมุนไพรพวกเนี้ยไม่แนะนำในการลดคอเลสเตอรอลมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับอืมอันนี้อะไร กิน Carnivore Keto สามารถสร้างกล้ามได้เท่ากับการกินคาร์บด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าได้แต่ไม่มากนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไรนะครับแล้วกล้ามที่ได้มาของเขาก็จะเหี่ยวๆนะครับเพราะฉะนั้น Carnivore เนี่ยเขาจะไปกินคุณรู้จักไอ้นี้เปล่าTristan Lee คุณลองไปค้นดูน่าจะเขียน Trystin Lee Tristan Lee เนี่ยสมัยก่อนน่ะเขาเป็นคนที่เตี้ยๆเล็กตัวเล็กๆเลยแล้วเขากิน Carnivore Diet แบบเต็มๆเพื่อสร้างกล้ามสมัยก่อนเขากล้ามเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ lean เหลือแค่แบบเป็น fat เปอร์เซ็นต์เดียวตลอดปีอะหลายๆปีแล้วตอนหลังเขาไม่ทำแล้วเพราะว่ามันทำให้เครียดจนเกินไปแล้วก็ร่างกายเนี่ยมันรับไม่ได้เขาบอกเขาไม่มีความสุขเลยหลังจากนั้นเขาเลยกลับมากินเหมือนปกตินะครับกินคาร์บปกติทุกอย่างเพื่อทำให้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นแบบมหาศาลมากมายกล้ามดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ว่าการที่จะ lean ลงไปในช่วงก่อนแข่งก็การกิน Carnivore อะไรพวกนี้ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ อุ่นอาหารในไมโครเวฟบ่อยๆดีหรือเปล่าเสี่ยงต่อมะเร็งไหมถ้ามันเป็นอาหารชนิดเดิมอะอุ่นซ้ำแล้วซ้ำอีกอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันครับแต่ถ้ามันเป็นอาหารที่แบบอุ่นครั้งเดียวกินหมดแล้วก็ทิ้งแล้วก็มีอาหารอันใหม่ที่มาอุ่นแล้วก็กินอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำใช้ภาชนะที่มันเป็นเป็นตัวกระเบื้องที่เข้าไมโครเวฟได้จะดีที่สุดนะครับเป็นกระเบื้องหรือแก้วที่เข้าไมโครเวฟได้ไม่ต้องไปใช้พลาสติกเนาะได้ไอติมด้วยขอบคุณมากครับ น้ำมันหอมระเหยยี่ห้อ doTERRA ไม่รู้จักครับที่ขายในอเมริกาเขาเคลมเรื่องรักษาโรคได้มากมายไม่มีอะไรที่เคลมรักษาโรคได้มากมายครับไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เอามาขายแล้วรักษาโรคได้มากมายถ้าคุณเชื่อเนี่ยเรียกว่าโดนหลอกชัดเจนแล้วคุณควรจะมีวิจารณญาณได้แล้วในขณะนี้นะครับว่าของทุกอย่างที่โฆษณาว่าทำโน่นทำนี้ได้อะมันหลอกเราทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรสามารถรักษาโรคได้นอกจากยาที่เราใช้นี่แหละแล้วก็ที่เหลือคือการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมของเราการออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดกินอาหารในสมดุลไม่ไปใช้สิ่งเสพติดต่างๆไปเจอธรรมชาติสังสรรค์กับบุคคลที่ควรคบเนี่ยพวกเนี้ยคือสิ่งที่คุณทำได้แล้วมันได้ผลจริงๆแต่ถ้ามีคนโฆษณาว่าน้ำมันหอมระเหยวิตามินตัวนี้อาหารเสริมตัวนี้กินแล้วสามารถรักษาโรคโน่นโรคนี้ได้อันนี้คือหลอกเราทั้งรุ่นนะครับ และอย่างบางอย่างอันตรายด้วยซ้ำไปเช่นคลอรีนไดออกไซด์อย่างเงี้ยนะฮะไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้ยังมีคนเชื่ออีกนะแล้วเมื่อวานยังมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบโอ๊ยผมขาดรายได้อย่างงั้นอย่างงี้หรือเปล่าถึงแบบมารณรงค์แบบว่าอย่าให้ใช้คลอรีนไดออกไซด์คือแบบอยากจะใช้ก็ไปใช้กับพ่อคุณเถอะครับนะกรอกเข้าไปเลยนะมันคือน้ำยาล้างห้องน้ำเอาไว้ล้างท่อล้างส้วมอะไรพวกนี้อยากจะกินไปคนเดียวเลยนะครับคือเราไม่ได้อยากจะตายไปกับคุณอะเนาะแล้วถ้าเกิดคุณกินเข้าไปแล้วเป็นอะไรก็รักษากันเองแล้วกันเนาะไม่ต้องมาหาหมอก็ได้นะครับในเมื่อคุณบอกว่า หมอได้รายได้จากการที่คุณต้องไปรักษาคุณนะการที่คุณไปรักษากับหมอคุณก็รักษาตัวเองได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรานะสบายๆนะครับไตระยะ3ควรดูแลอย่างไรผมเคยทำคลิปไปแล้วครับโรคไตเรื้อรังควรจะดูแลอย่างไรให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับพุ่งห่วงยางยากจังใช่ครับมันต้องลดอาหารลงไปเยอะเลยนะครับท้องเสียอาเจียนมา1วันแยกโรคว่าเป็นความเครียดหรืออาหารเป็นพิษยังไงครับความเครียดเนี่ยมันไม่ควรจะท้องเสียแล้วก็อาเจียนตลอด1วันนะครับมันควรจะเป็นแค่ชั่วคราวแล้วมันไม่ควรท้องเสียแบบเยอะๆด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดมีปวดท้องด้วยท้องเสียอาเจียนด้วยนี่คงจะเป็นเรื่องของอาหารเสียมากกว่าเคสแม่ลูกใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเป็นกรดแล้วไปเจอกับด่างทำให้เป็นฟองขึ้นมามันก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับปกติมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือเวลาที่เราผสมน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยเรารู้กันตั้งแต่เด็กแล้วนะว่าถ้าอะไรที่มาผสมแล้วมันเป็นฟองฟูคุณไม่ควรจะอยู่ตรงบริเวณนั้นเพราะว่ามันอันตรายต่อชีวิตเนาะอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ไม่ควรทำนะครับ อาหารขึ้นชื่อของอเมริกาคืออะไรครับแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็สเต็กครับผมมีเน็ตใช้แล้วใช่ไหมครับใช่ครับนี่เป็นห้องเสริมที่เป็นออฟฟิศนะครับไขมันพอกตับดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อยได้หรือเปล่าอืมก็ขึ้นอยู่กับคุณเคร่งครัดกับการที่ไขมันพอกตับแค่ไหนถ้าเกิดคุณไม่ได้กังวลอะไรกับมันเลยเนี่ยดื่มนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเยอะขึ้นนิดหน่อยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญคือนิดหน่อยแอลกอฮอล์ของคุณคืออะไร นิดหน่อยคือจิบเดียวหรือเปล่าจิบปุ๊บวางทิ้งเลยหรือเปล่าอันนั้นคือนิดหน่อยถ้าอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีปัญหาแล้วคุณจะเป็นโรคอะไรคุณจิบแค่คำเดียวแล้วคุณโยนทิ้งไปเลย1ครั้ง1จิบต่อ1วันอันนี้ไม่มีปัญหานี่ถือว่าน้อยจริงนะครับแต่ถ้าน้อยจริงของคุณคือแบบเฮ้ยขอเบียร์สักขวดได้ไหมข
ขอไวน์สักแก้ว2แก้วได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ชักเริ่มเยอะแล้วนะครับย้อนกลับไปดูโรซี่มองค้อนเบาๆนี่ให้ดูนี่เลยมันนอนอยู่บนเตียงเสริมของผมเตียงตัวนี้มันเปิดคลายออกมามันก็จะสามารถนี่ให้ดูมานะครับไขมันพอกตับทั้งที่ไตรกลีเซอไรด์ต่ำน้ำหนักไม่มากมีคำแนะนำหรือเปล่าไม่มีอะไรที่ต้องแนะนำครับคือไม่ต้องทำอะไรนะถ้าไตรกลีเซอไรด์ปกติไม่เป็นเบาหวานไม่มีไขมันสูงน้ำหนักไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ผอมจนเกินไปนะก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าผอมมากเนี่ยอย่างเงี้ยบางคนไขมันพอกตับได้เหมือนกันเช่นแบบเหมือนเราจะกล้างเลยนะกล้ามเนื้อไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนี้พวกนี้เจอไขมันพอกตับเหมือนกันนะครับเราต้องกินเข้าไปนะซึ่งตรงข้ามกับคนที่อ้วนให้พวกถ้าอ้วนไขมันสูงอันนี้ต้องหยุดกินแต่ถ้าผอมมากเลยเนี่ยผอมกระหล่องเลยอันนี้ต้องกินเข้าไปเพราะไม่งั้นเนี่ยจะยิ่งเป็นนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูด้วยว่าคุณมีไวรัสตับอักเสบอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเป็นแล้วก็ไม่รู้นะครับบางคนเป็น Wilson disease นะครับคือมีปัญหาเรื่องของทองแดงในร่างกายก็จะเกิดแบบนั้นขึ้นมาได้นะครับบางคนมีโรคเทโลเมียร์ที่มีปัญหาก็จะเป็นแบบนั้นได้ก็ต้องไปดูนะครับลูกสาว7 เดือนเป็นโควิดไม่มีอาการอะไรไข้ต่ำๆต้องพาไปโรงพยาบาลไหมถ้าเกิดว่าลูกยังสามารถกินได้เล่นได้ร้องได้ปกติก็ไม่จำเป็นนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ซึมไม่ค่อยกินนอนเยอะไปโรงพยาบาลครับ จุดที่ปอดสามารถหายหรือลดลงได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับมันเป็นจุดอะไรครับถ้ามันเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นจุดที่เกิดจากการอักเสบชั่วคราวอันเนี้ยได้แต่ถ้าเป็นจุดที่มันกลายไปเป็นแคลเซียมไปแล้วอันเนี้ยไม่ได้นะครับดังนั้นต้องรู้ก่อนว่ามันคือจุดอะไรนะครับขอให้มีความสุขกับ New Chapter ที่ Atlanta ก็ขอบคุณมากเลยครับ MDCU 34เคยอยู่ใกล้ๆ30ปีก่อนก็ขอบคุณมากเลยครับ ของผมรุ่น56นะครับห่างกันเยอะแต่ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่รุ่น76มั้งเท่าที่ผมจำได้นะเยอะเหมือนกันนะครับผมหลงใหลใน Biology ไหมไม่ถึงขั้นหลงใหลครับแค่ชอบเฉยๆนะครับเพจหนึ่งบอกว่ายาหยอดตาทำ AKI ไม่น่าจะจริงนะฮะอันนั้นน่าจะเวอร์เกินไปนะครับคืออย่างน้อย systemic absorption มันคงจะต้องน้อยมากแล้วไม่มีใครหยอดเข้าไปทั้งขวดแน่นอนมันหยด2หยดอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ไตวายหรอกนะครับดังนั้นอันนี้ผมไม่เชื่อไว้ก่อนนะครับ ควันจากโซดาไฟทำให้เสียชีวิตเหรอครับใช่เลยครับคือถ้ามันเยอะแล้วเราหายใจเข้าไปเยอะเนี่ยอันนี้เสียชีวิตได้นะครับหรือถ้ามันไม่เยอะก็จะมีการระคายเคืองทางเดินหายใจได้นะฮะถ้าคนไหนเป็นหอบหืดก็ได้กำเริบขึ้นมาตอนนั้นแหละนะครับทราโซโดน50มิลลิกรัมกินทุกวันให้นอนกินหลับ1ปีเว้น1ปีมีปัญหาไหมมีครับยานอนหลับทุกอย่างมีปัญหาหมดเลยนะครับถ้าคุณยอมรับปัญหาโดยเฉพาะต่อสมองได้ต่อสมองความจำการตัดสินใจนะครับถ้าคุณยอมรับมันได้คุณกินไปเถอะไม่มีปัญหานะฮะถือว่ายอมรับปัญหาแล้วกันนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเป็นแบบนั้นคุณต้องหาทางหยุดมันให้ได้นะฮะผมมาแล้วที่ห้องแล้วครับใช่ครับนี่วันนี้เรามี diffuser Hinoki แล้วอันนี้คืออันที่ผมใช้ตัวนี้เลย สั่งมาจาก Amazon 2 ขวด7 เหรียญถูกดี7-8 เหรียญมั้งถูกดีเหมือนกันนะแล้วก็มีอันนี้อีลางดอกอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ชอบเอามาใช้แล้วข้างๆก็มีเต็มไปหมดเลยผมจะมีดิฟฟิวเซอร์ที่แบบนานๆใช้ทีหนึ่งก็จะเลือกกลิ่นให้มันตรงกับมูดตัวเองนะครับเหมือนน้ำหอมนี่แหละเนาะเคยไปทานร้านฮะไม่รู้จักเลย La Bilboquet บิโบเก้บิโบเกตไม่รู้จักเหมือนกันนะครับเป็นอาหารฝรั่งเศสกับเลอโคโลเนียเป็นอาหารเวียดนามตรงบัคเฮดวิลเลจอร่อยทั้งสองร้านเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปลองแล้วโคโลเนียเหรอเออเดี๋ยวผมเดินไปกินเลยก็ได้ตอนเที่ยงนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเที่ยงนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะครับสนใจจะไปทำงานที่โรงพยาบาลที่สิงคโปร์หรือเปล่าได้ข่าว
ก้าวหน้ามากๆและจะสนใจเรื่องวิจัยและทางการแพทย์มากด้วยเช่น NUS อืมไม่แน่ต้องดูก่อนนะครับยังไม่แน่วันนี้หยุดก็ยินดีด้วยครับคุณเปรมชนะนะครับกินโซปิเดียมทุกวันตัวนี้มีผลกับสมองแล้วก็ตระกูลเบนโซไหมครับมีแต่ก็มันจะเรียกว่าน้อยกว่าก็ไม่ได้ครับมันก็มีเหมือนกันนะ คือมันไม่มียานอนหลับอะไรที่ผมมองว่ามันปลอดภัยต่อสุขภาพการนอนสักตัวเดียวเลยนะจนปัจจุบันนี้ยังไม่มีเลยตัวที่แบบเป็นตัวใหม่ที่เขาเรียกว่าเอ้ยมันปลอดภัยขนาดหนักเลยเงี้ย Suvorexant หรือว่าตัวใหม่ๆ Lemborexant อะไรพวกเนี้ยก็ยังไม่ถือว่าปลอดภัยอยู่ดีนะครับยิ่งใหม่ยิ่งไม่แน่ใจเพราะว่าประสบการณ์การใช้มันยังน้อยนะครับโอเคตอนที่เราพัฒนายาพวกนั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็คำนึงถึงว่าเอ๊ะกลไกอะไรที่ทำให้มันไม่ปลอดภัยต่อสมอง เราก็เลี่ยงกลไกพวกนั้นดูแล้วก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาทีนี้พอสร้างตัวใหม่ขึ้นมาปัญหาก็คือแล้วคุณจะไปรู้ได้ยังไงเมื่อคุณยังไม่ได้ลองใช้มันระยะยาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอาจจะมีปัญหาก็ได้แต่ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องใช้เช่นว่าคุณปัญหาเยอะมากในชีวิตคุณก็ใช้ไปเถอะครับไม่มีปัญหาในระยะสั้นแน่นอนนะครับคุณใช้ไปเลยนะแต่ถ้าใช้ทุกวันเป็นระยะยาวๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับสารกันแดดที่ปลอดภัยมันมีอยู่ในคลิปผมแล้วนี่ครับเรื่องของครีมกันแดดนะลองไปฟังในคลิปนั้นดู เป็นพวก mineral base ซิงค์ออกไซด์กับไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับรายละเอียดอยู่ในคลิปนั้นเราไปฟังดูนะครับคิดว่าเก้าอี้ตัวนี้ย้ายมาจากบอสตันด้วยใช่ครับปกติเวลาว่างชอบทำอะไรชอบนั่งดูยูทูบนะครับชอบออกกำลังกายนะครับแล้วก็ดูหาอะไรสนุกๆดูไปเรื่อยๆนะครับเริ่มระแวงโรซี่มันไปฉี่ใส่พรมใช่มันมาตรงไหนที่เป็นพรมแล้วถ้าเราไม่อยู่เนี่ยเราจะระแวงโรซี่แต่นี่เขาอยู่แถวนี้นะครับเราก็ไม่ระแวงเพราะเราดูเขาได้นะดึงหัวเลย เมืองนี้ร้อนกว่าเดิมมีพัดลมไหมครับมีครับมีพัดลมแล้วก็ในห้องมีเป็นปรับอากาศได้แล้วก็ปรับให้มันอุณหภูมิสบายๆนะครับพี่ชายเป็นมะเร็งโพรงจมูกฉายแสงให้เคมีแล้วปากคอเจ็บกินอะไรไม่ได้หมอเจาะท้องให้ทานอาหารทางหน้าท้องแทนแต่เจาะไม่ได้กระเพาะเกร็งทำให้ทานอาหารลำบากมากมีวิธีอื่นนอกจากเจาะท้องไหมยังไม่มีนะครับคือถ้ามันปากอักเสบมากๆเนี่ยบางทีเราก็จำเป็นจะต้องให้ใช้ยาชาก่อนเพื่อที่จะลดการอักเสบ ลดการเจ็บในปากเพื่อที่จะให้กินอะไรได้แล้วก็ลองเลือกอาหารเหลวนะครับต่างๆเช่นพวกออร์แกนเอนชัวอะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะฮะที่มันมีสารอาหารครบๆหน่อยให้เขาดื่มอย่างนั้นเข้าไปก็ดีกว่านะครับแล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆอย่าให้มันคอแห้งเด็ดขาดเพราะว่าแบบนั้นจะยิ่งเจ็บนะครับ Total Income เท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้แบบไม่ลำบากในบอสตัน อยู่ได้แบบไม่ลำบากเลยอะสบายเลยไหมแบบไม่ลำบากนี่หมายความว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ยังไงแบบสบายๆไปเลยป่ะถ้าสบายๆไปเลยผมว่าต้องสักเดือนละ30,000 เหรียญเดือนละล้านบาทอะล้านกว่าบาทถึงจะอันนี้ถึงจะถือว่าสบายสบายแบบคุณไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยว่าจะกินอะไรดีวันนี้ต้องทำอาหารกินเองไหมคุณจะกินข้าวนอกบ้านทุกมื้อเลยก็ได้อย่างนั้นนะถือว่าผมถือว่าโอเคเพราะว่าบอสตันเนี่ยมันแพงมากแค่ค่าอพาร์ตเมนต์อย่างเดียวก็แสนกว่า200,000ละถ้าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ปลอดภัยแล้วดีนะ ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์แบบนักศึกษาอยู่อะไรเงี้ยถ้านักศึกษาอยู่โอเคมันถูกกว่านั้นแต่ถูกกว่านั้นยังไงก็แพงกว่าเมืองอื่นอยู่ดีนะฮะดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นวัยทำงานแล้วคุณต้องการอยู่ในที่ที่คุณอยากจะอยู่จริงๆนะครับไม่ใช่ที่ที่แบบไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยต้องเดือนละ30,000 เหรียญนะครับวิ่งแล้วแน่นอกแต่เป็นบางครั้งหยุดวิ่งแล้วหายเป็นโรคหัวใจไหมไม่น่าใช่ครับถ้าเป็นโรคหัวใจคุณต้องเป็นทุกครั้งนะครับ ออกจากคิวเพื่อไปหยิบของเพิ่ม1ชิ้นในเวลาไม่มากควรกลับมาที่เดิมหรือไปต่อแถวต่อแถวครับคุณออกจากคิวแล้วถือว่าคุณหลุดคิวแล้วครับไม่ควรกลับมาที่เดิมไอ้อย่างงี้ผมว่าถือว่าน่าเกลียดนะคือผมอะไม่เคยออกจากแถวถ้าผมจะออกจากแถวผมจะกลับไปต่อที่สุดท้ายเสมอนะครับเพราะว่าผมมองว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าเราแล้วออกไปแล้วอยู่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะ ยกเว้นคุณจะรู้จักกับเขาแล้วก็เขาบอกเฮ้ยฝากไว้ได้ไหมอะไรเงี้ยฝากไว้ก่อนได้ไหมอันเนี้ยจะพอได้หรือถ้าเกิดว่าคนข้างหน้าคุณออกไปแล้วเขาขออนุญาตคุณก่อนเฮ้ยขอโทษนะครับผมพอดีลืมหยิบอันนี้นิดหนึ่งขออนุญาตไปหยิบแป๊บหนึ่งแล้วผมขอมาแทรกใหม่นะ
อย่างเงี้ยผมโอเคให้แต่ถ้าเกิดออกไปเฉยๆไม่พูดอะไรแล้วกลับมาแซงมึงโดนแน่นอนนะครับโดนแน่นอนคือข้าพเจ้านี่ด่าแน่นอนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนรู้จักผมแบบถ้าเป็นฝรั่งบางคนเขาจะแบบมาแทรกใช่ไหมเขาจะบอก seriously เอาจริงเหรอกล้ามากเลยนะเงี้ยแต่ถ้าเป็นผมจะด่าว่า do you know that you have to go back in the line you're not supposed to come back here go to the back you already left the line so you no longer belong here เนี่ยผมก็จะพูดตรงๆเลยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนอะไรไงคือออกจากแถวแล้วบายบายแล้วนะฮะยกเว้นขอเราไว้ก่อนนั้นจะโอเคให้อยู่นะครับกินยานอนหลับตามแพทย์สั่งมีโรควิตกกังวลมีผลอะไรต่อสมองยานอนหลับทุกอย่างมีผลต่อการนอนหลับนะครับการนอนหลับของเราจะไม่ปกติอีกตลอดไปถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันหลับสบายดีก็ตามนะครับมันเป็นการนอนหลับที่เสียไปนะฮะ แล้วมันจะเสียช่วง REM หรือช่วงนอน REM แล้วแต่ชนิดนะครับแต่ว่ามันเสียแน่นอนนะครับแล้วก็คุณภาพการนอนหลับจะผิดปกติระยะยาวมีผลต่อสมองในด้านของความจำสมาธิแน่ๆนะครับอืมโลคาร์บและ LDL 190ควรทำอย่างไรครับกลับไปกินคาร์บเหมือนเดิมสิครับนะอันนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับแปลว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเริ่มมีปัญหาแล้วคุณไม่กินคาร์บก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็เสี่ยงต่อโรคหัวใจได้นะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดซึ่ง ผมจะบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นเหตุผลที่ Influencer สาย Keto บางคนเนาะเขาแย่นะครับ Influencer สาย Keto เขาจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกทำไปเถอะแล้วเดี๋ยว LDL มันสูงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าถือว่าไตรกลีเซอไรด์ของเรามันต่ำ HDL ของเรามันสูงแล้วก็เราไปตรวจแคลเซียมสกอร์ก็ไม่มีเห็นไหมมันปลอดภัยนะครับหรือบางทีก็บอกว่าLDL ที่มันสูงนี่มันเป็นตัวใหญ่ไม่ได้ตัวเล็กสักหน่อยมันไม่ได้มีปัญหาไม่ได้อันตรายหรอก แต่คือ Influencer พวกเนี้ยบังเอิญโชคร้ายหน่อยนะที่เขาศึกษามาไม่เพียงพอนะครับสมองน้อยๆของเขาเนี่ยอาจจะมีแค่เก็บความทรงจำเล็กๆน้อยๆสำหรับการที่พูดว่ากิน Keto แล้วมันปลอดภัยแต่ว่าโทษของการกินจนกระทั่งมันมีปัญหาแบบเนี้ยเขายังไม่รู้ไม่สามารถไปศึกษาได้ไม่ได้เรียนมาทางด้านการแพทย์แบบลึกๆจริงๆไม่ได้ติดตามงานวิจัยชั้นต่อไปของดร Ronald Krauss นะครับคือดูแค่งานวิจัยอันแรกแต่ไม่ได้ดูงานวิจัยถัดๆไป ไม่ได้ดูเลยว่าโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับมันเหมือนเป็นคนหนึ่งตัวเล็กๆสมองเล็กๆเนี่ยนะไปเอาข้อมูลมาอันหนึ่งแล้วโอ้ดีใจเหมือนข้าพเจ้าค้นพบความลับของโลกใบนี้ที่หมอก็ยังไม่รู้นะครับแล้วก็มาเป่าประกาศนะครับซึ่งผมมองว่าใครเชื่อเนี่ยถือว่าคุณก็เป็นเด็กมีชีวิตสมองน้อยคนที่2แล้วกันนะครับโชคดีที่พ่อแม่ผมไม่เชื่อนะเนี่ยญาติผมก็ไม่เชื่อสักคนไม่งั้นผมต้องหนักหัวหนักใจแน่ๆเลยทำยังไงให้พวกเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนใจได้นะ อืมแล้วทำไมมันถึงสูงไปฟังคลิปที่ผมเล่าไปผมเคยเอางานวิจัยมาอ่านให้ฟังแล้วนะครับเป็นของนิสิตแพทย์ Harvard Medical School นะครับเขาทำงานวิจัยกับตัวเองเลยซึ่งเขาเป็นคนที่กินคีโตอยู่แล้วแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับเขาทำแบบสุดโต่งเลยกินคีโตแล้วมีการวัดแบบทุกอย่างคุณลองมาฟังคลิปนั้นดูนะครับนั่นแหละก็สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ Fasted Cardio ลดไขมันได้ดีกว่า Calorie Deficit และ Weight Training ช่วง Fasted เสียกล้ามเนื้อไหมครับช่วง Fasted เสียกล้ามเนื้อแน่นอนนะครับมวลกล้ามเนื้อจะหายไปชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ Calorie Calorie Deficit ดีกว่าในการลดไขมันไม่ใช่ Fasted Cardio นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำคุณควรจะทำทั้งคู่ไม่ควรจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันดีกว่านะฮะคนที่กลัวแมมโมแกรมไม่กล้าไปทำเลยจะมีทางเลือกทางอื่นที่สามารถใช้ทัดเทียมกันในการตรวจเต้านมได้หรือไม่มีครับแต่มันแพงกว่ามากเลยนั่นก็คือการทำ MRI เต้านมนะครับคุณยอมจ่ายไหมล่ะเออประกันไม่จ่ายด้วยนะถ้าเกิดอยู่ๆคุณอยากจะไปทำ MRI เพราะว่ามันทำแมมโมแกรมได้นะครับสามารถทำ MRI ได้นะ เมื่องานปิดโอลิมปิกนักร้องยืนบนตัวกลุ่มนักกีฬาถ้าไม่ใช่นักกีฬายืนไม่ได้แน่เลยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับขอบคุณคุณทริปนะครับที่สนับสนุนมาครีมกันแดดทาเป็นระดับที่เท่าไหร่ขอชัดๆผมทาครีมกันแดดอันสุดท้ายครับปิดท้ายเลยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะไม่นะครับผู้หญิงเขาอาจจะทาอยู่ระดับกลางๆข้างบนก็จะเป็นแป้งทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเบาจาก60เป็น74ควรเปลี่ยนไปคัตติ้งบ้างไหมครับ
ก็แล้วแต่คุณพอใจกับกล้ามเนื้อของคุณแค่ไหนนะครับแล้วก็การ bulk เข้าไปเยอะๆเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรทางร่างกายที่ไปเจาะเลือดแล้วเจอไหมถ้ามีคุณควรจะต้อง slow down ลงมาบ้างนะครับอ้อแล้วมันอีกอย่างมันอ่านว่า bulk นะครับไม่ใช่ bulk นะครับผมเห็นเอ่อเห็นในไทยหลายๆคนจะเรียกว่าโอ๊ยตอนนี้เรา bulk อยู่ bulk อะไรไม่ใช่ bulk มันคือแมลงแล้วนะครับแมลง bulk นะครับแล้วก็ไม่ใช่ block นะมีคนอ่านว่า block เรากำลัง block อยู่มันคืออะไรเราไม่เข้าใจเลยมันคือ bulk นะครับอ่านให้ถูกๆหน่อยนะครับไม่งั้นเราไปต่างประเทศหรือว่าเรามีเพื่อนจากอเมริกาไปแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนสอนยกเวทหน่อยได้เลยเพื่อนเรามา block กันงงเลยฝรั่งอะเรามา bug กันเหรอเฮ้ย bug อะไรวะมันเป็นแมลง ladybug หรือเปล่าเป็นเต่าทองนะฮะ ไปหาหมออัลตราซาวด์แล้วหมอส่งตัวไปศัลยกรรมหมอเขียน rule out Triple A นั่นแหละที่ผมสงสัยนั่นก็คือกำลังสงสัยว่ามีเส้นเลือดโป่งพองในท้องหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องจัดการรีบผ่าตัดเลยนะครับอาการจิตตกอธิบายจากวิทยาศาสตร์ได้ยังไงครับคิดมากครับจิตตกพวกเนี้ยคนบางคนเป็นเพราะว่าสารเคมีในสมองมันไม่สมดุลกันแล้วมีแนวโน้มที่จะมองโลกในแง่ลบอยู่แล้วมันก็เลยคิดเป็นแบบนั้นนะครับแต่คนไหนที่ไม่ได้มีปัญหาจริงๆก็คือความเครียดของเราจริงๆ ความเครียดของเราในการที่จะมีการรู้สึกจิตตกได้เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยประสบการณ์ก่อนถ้าคุณเกิดมาใหม่ๆเนี่ยคุณไม่มีประสบการณ์อะไรอยู่ในสมองเลยคุณจะเครียดไม่ได้นะครับจะเครียดไม่ได้มันต้องมีประสบการณ์อะไรสักอย่างว่าถ้าเช่นเครียดเรื่องสอบจิตตกเรื่องสอบคุณจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าสอบตกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอาใช่ไหมถ้าสอบตกแล้วมันไม่ดียังไงมันถึงจะเครียดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้เลยว่าเอ้ยอะไรคือการสอบวะ เกิดมาไม่เคยได้ยินการสอบคืออะไรไม่รู้คุณก็จะไม่เครียดครับจิตคุณก็จะไม่ตกเนาะกินไข่แดงวันละ10 ลูกรวมไข่แดงทำไมไปตรวจแล้วร่างกายเป็นปกติแปลกไหมครับไม่แปลกครับบางคนก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็เหมือนกับบางคนน่ะทำไมบางคนเกิดมาหน้าตามันสวยจังแปลกไหมครับไม่เห็นแปลกเลยแต่ทำไมบางคนเกิดมาหน้าตาน่าเกลียดจังแปลกไหมก็ไม่แปลกอย่างนั้นแหละนะครับเออหรือถ้าถามทำไมบางคนสูบบุหรี่มาทั้งชีวิตไม่เป็นอะไรเลยแปลกไหมก็ยังไม่แปลกอยู่ดี หรือถ้าเกิดคนไหนสูบบุหรี่มาทั้งชีวิตเหมือนคนอื่นไปเลียนแบบเขาแล้วก็ตายเลยเพราะว่าเป็นมะเร็งปอดแปลกไหมก็ไม่แปลกอยู่ดีทุกๆอย่างในโลกเนี้ยไม่มีอะไรที่มันแปลกนะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถเข้าใจทุกๆอย่างได้แล้วก็คนเราเนี่ยถูกสร้างมาไม่เหมือนกันนะครับคนคนหนึ่งจะให้ไปเหมือนคนอีกคนหนึ่งไม่ได้ยกเว้นว่าจะเป็นฝาแฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียวกันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเกิดจากคนละพ่อคนละแม่อย่างเงี้ยแน่นอนร่างกายเราก็ต้องไม่เหมือนกัน อย่างผมกินเยอะผมก็อาจจะไม่อ้วนก็ได้แต่คุณกินเยอะคุณก็อาจจะอ้วนก็ได้ถูกไหมหรือว่าผมวิ่งได้เร็วๆคุณอาจจะวิ่งได้เร็วกว่าก็ได้ทั้งที่ฝึกเท่ากันดังนั้นร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วไม่มีอะไรแปลกนะครับพอเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบมันจะแพร่เชื้อได้ไหมครับได้ครับสูง149หนัก42 LDL 139ขอคำแนะนำไปออกกำลังกายนะครับยังไม่ต้องกินยายกเว้นว่าถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานหรือมีโรคหัวใจแล้วคุณต้องกินยาเดี๋ยวนี้นะครับมันถือว่าสูงเกินไป ถามว่าเมื่อไหร่ต้องกินยาไปฟังคลิปเรื่องสอนอ่านผลไขมันครับผมบอกไว้อยู่ทุกกรณีแล้วว่าทำยังไงต้องเมื่อไหร่นะครับ Pre-workout ที่ชงดื่มก่อนออกกำลังกายมีผลทำให้แรงยกเวทมีแรงยกเวทจริงไหมครับจริงครับเบต้ากลูแคนจะเป็นอาหารเสริมด้วยครับเห็นราคาแพงมากมันเป็นอาหารเสริมที่คนคิดว่ามันจะเอามาเพิ่มเสริมต้านภูมิต้านทานนะครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นครับถ้าเป็นผมจะไม่กินนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินได้ครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะสามารถกินได้ เครื่องดื่มเบนคอของถามเมื่อกี้น่าจะมีส่วนผสม Plastanol Plastanol เนี่ยไม่ได้ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลได้มากขนาดนั้นมันลดได้บ้างแต่ไม่แน่ไม่นอนนะครับไม่แน่ไม่นอนคือผมจะแยกเป็น2 กรณีที่เจอบ่อยกับกรณีที่เจอไม่บ่อยนะครับกรณีที่เจอบ่อยคือถ้า Plastanol ใช้ในการที่ลดคอเลสเตอรอลเนี่ยมันสามารถทำได้ถ้าคนคนนั้นเป็นคนปกติที่มีคอเลสเตอรอลสูงและไม่มีการกลายพันธุ์ ทางระดับพันธุกรรมนะครับเพราะว่ามันจะไปแย่งในการจับกับคอเลสเตอรอลจากอาหารแล้วก็ลดการดูดซึมเข้าไปนะครับแค่นั้นเลยนะแต่ข้อแรกก็คือเวลาที่เราไปซื้ออาหารเสริมเนื่องจากมันไม่มีการควบคุมปริมาณใดๆทั้งสิ้นคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าในนั้นมันมี plant stanol เท่าไหร่นะครับแล้วเม็ดหนึ่งกับอีกเม็ดหนึ่งมันจะเท่ากันหรือไม่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วมันลดได้เท่าไหร่เขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันขนาดที่กิน
มันจะลดได้แค่ไหนไม่มีใครรู้นะครับงั้นคุณก็ต้องไปเดากับความไม่รู้นะแล้วก็ต้องไปมีการตรวจซ้ำถ้าหลังจากกินไปสักเดือนหนึ่งคุณก็ไปตรวจซ้ำว่าตกลงคอเลสเตอรอลคุณมันลดเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่าถ้ามันไม่ลดนี่คุณก็ได้รู้ว่ามันไม่ลดถ้ามันลดก็ดีก็กินต่อไปถ้ามันลดไม่มากก็อาจจะต้องเพิ่มขนาดหรือไม่ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปกินยาแทนนะครับอีกกรณีหนึ่งที่เจอได้ก็คือโรคที่เรียกว่า hyper อ่า Stanolemia นะครับมันเป็นโรคที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดพวกสเตอรอลเนี่ยเกินในร่างกายเราเรียกว่า phytosterolemia นะครับพวกนี้เนี่ยยิ่งกิน plant stanol เข้าไปนะครับหรือพวกพืชที่มีไขมันเช่นถั่วหรืออะโวคาโดเนี่ยมันจะทำให้ไขมัน LDL สูงมหาศาลในร่างกายจากการที่มันดูดซึมไอ้พวก plant stanol เข้าไปในร่างกายถ้าเกิดคุณเป็นคนโชคร้ายแบบนั้นก็ซวยละแต่ยังโชคดีหน่อยที่ว่าโรคเนี้ยเรามักจะวินิจฉัยได้ตั้งแต่ในเด็กนะครับหัวใจโตผิดปกติทำยังไงให้มันเล็กลงมันไม่สามารถทำให้มันเล็กลงได้ครับหัวใจโตแล้วมันก็จะโตอย่างนั้นนะฮะดังนั้นที่คุณควรจะต้องทำก็คือยาความดันถูกต้องแล้วครับกินให้คุมความดันให้มัน100%นะฮะแล้วออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกวันนะครับโดยเฉพาะคาร์ดีโอให้สม่ำเสมอนะครับไม่ต้องเน้นเวทเทรนนิงต้องเน้นคาร์ดีโอเป็นหลักนะครับนอนให้พออย่าเครียดถ้าเครียดต้องรีบสลับความเครียดให้รวดเร็วนะครับไม่ฉะนั้นมันจะยิ่งเป็นนะครับ อันนี้เป็นกรณีหัวใจโตที่เกิดจากความดันสูงเป็นเวลานานผนังหัวใจจะหนาแต่มันจะมีหัวใจโตอีกประเภทหนึ่งที่ผนังหัวใจมันจะบางซึ่งกรณีของคุณไม่ใช่นะครับถ้าผนังหัวใจบางเนี่ยบางคนหายได้เพราะมันเกิดจากการที่มีการอักเสบบางอย่างหรือบางคนมีการจากเหล้าจากเชื้อไวรัสจากอะไรพวกนี้สักอย่างบางคนดีขึ้นได้แต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะดีขึ้นนะครับอืม ผมเคยมีอารมณ์แบบเกลียดใครมากไหมโอ๊ยประจำนะครับผมก็เกลียดคนนั้นคนนี้ไปทั่วนะครับแต่ว่าความเกลียดต้องอย่าให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับจัดการมันให้เร็วเลยครับไม่งั้นมันจะเครียดเกินไม่ดีนะครับไม่ดีต่อร่างกายชอบเจ็บปลายลิ้นแล้วแสบตาบ่อยๆอันนี้ใช่อาการของลิ้นไหม้หรือเปล่าอาจจะต้องไปดูนะครับคือต้องไปให้หมอที่ดูโรคทางช่องปากตรวจก่อนว่าตกลงแล้วมันเป็นโรค Burning Mouth Syndrome หรือเปล่านะครับ หรือมันมีโรคที่ทำให้น้ำลายไม่ค่อยมีนะครับเช่น Sjögren มันก็จะไม่มีน้ำตาไม่มีน้ำลายนะครับหรือมีก็มีน้อยมันก็เลยทำให้มีอาการแบบนั้นอันนี้ก็ต้องไปตรวจก่อนนะครับทานน้อยมีเวลาที่มีสารอาหารเยอะสุดอะไรที่มีสารอาหารเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นอาหารที่เขาเอามาเป็นอาหารเหลวให้ผู้ป่วยกินเช่นพวก Ensure อะไรพวกเนี้ย Ensure Orgain พวกเนี้ยนะครับอยู่อเมริกาไม่ค่อยทันไลฟ์สดแต่วันนี้อยู่ที่ไทยได้ฟังเป็นครั้งแรกนั่นเลยครับเนาะ พี่ทิพย์ขอตัวไปนอนก่อนก็ราตรีสวัสดิ์นะครับนอนให้สนุกนะฮะวันนี้ใส่เสื้อสีส้มดีเลยครับโอ้วันนี้คำถามก็ยาวเยอะเหมือนกันนิดกระเด้งไปอย่างรวดเร็วทานยาพร้อมอาหารที่ถูกต้องคือทานยังไงก็หลังจากที่เรากินอาหารไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเรากินเข้าไปนะครับนั่นคือพร้อมอาหารหรือคุณจะกินหลังอาหารทันทีเลยก็ได้เพื่อความง่ายนะครับเอ่อ ปกติความดัน110และกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกสมองระหว่างผ่าตัดความดันจะลดลงเยอะและเป็นอันตรายไหมก็เป็นอันตรายได้ครับแต่ว่าหมอที่เขาดมยาเขาก็จะดูเราอยู่แล้วนะครับให้มันไม่ต่ำจนเกินไปเป็นไมเกรนหนักกินยาไม่หายควรทำยังไงให้ดีขึ้นไปฉีดยาไม่ควรจะฉีดยาแล้วไม่ควรจะกินยาครับวิธีการรักษาไมเกรนที่ดีมันจะต้องใช้ยาป้องกันไม่ใช่กินยาแก้ปวดนะครับเพราะว่าบางคนใช้ยาแก้ปวดมาก แทนที่มันจะหายมันจะยิ่งเป็นครับเราจะเรียกว่า medication induced headache นะครับซึ่งเจอบ่อยในไมเกรนนะครับแล้วก็บางคนพอเป็นไมเกรนก็กิน Calpurgott กินยาแก้ปวดสารพัดชนิดเลยกินแล้วมันดีขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ปวดใหม่กินใหม่กินปวดใหม่กินใหม่ไอ้อย่างเงี้ยวิธีแก้ไขคือต้องหยุดกินเดี๋ยวนี้เลยนะครับบางคนก็จะมาเถียงว่าจะหยุดได้เหรอหยุดแล้วมันก็ปวดสิมันต้องหยุดให้ได้ครับไม่ฉะนั้นคุณจะยิ่งปวดเรื้อรัง medication induced headache เนี่ยคือ
ถ้าไม่หยุดยาไม่มีทางหายบอกเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณพูดประวัติว่ากินยาไม่หายทำยังไงดีไปฉีดที่โรงพยาบาลถี่มากขึ้นถ้าอย่างนั้นมันแปลว่าคุณใช้ยามากจนเกินไปแล้วครับต้องเปลี่ยนวิธีการรักษาเป็นใช้ยาในการป้องกันไมเกรนนะครับยาป้องกันต้องไปปรึกษาคุณหมอทางด้านของไมเกรนโดยเฉพาะนะครับเช่นอะมิทริปไทลีนนะฮะหรือกินโทพิราเมดอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมียาป้องกันไมเกรนโพรพาโนลอลอะไรพวกเนี้ยก็ต้องไปใช้ยาพวกนั้นนะครับแล้วก็ปรับขนาดยาขึ้นไปให้เรื่อยๆจนกระทั่งสามารถควบคุมอาการไมเกรนได้นะครับไม่ใช่ไปกินยาแก้ปวดทุกครั้งที่คุณเป็นไมเกรนอย่างนั้นแปลว่าคุณกินถี่จนเกินไปแล้วนะฮะชงชามาไว้กินระหว่างไลฟ์มีฮะออกกำลังกายมีกลไกกระตุ้นภูมิคุ้มกันอย่างไรเพิ่งทราบว่าหลอดเลือดมีหัวใจการไหลเวียนต่อมเหลืองที่เป็นอยู่ของระบบภูมิคุ้มกันจะแอคทีฟได้ต้องมีการเคลื่อนไหวก็ส่วนหนึ่งเป็นแบบนั้นแหละครับทำไมมันกดไหลย้อนแล้วเวลากรดมันขึ้นมามันแสบหลังศีรษะด้านขวาอืมอันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีความผิดปกติทางด้านของการรับรู้เส้นประสาทซะมากกว่านะครับเพราะบางคนเจ็บคอก็คันหูได้เหมือนกันประหลาดไหมมันมีความเกี่ยวเนื่องกันเหมือนกันในบางคนนะครับ ดื่มชาจะเป็นนิ่วจริงหรือเปล่า ถ้าดื่มเยอะมากๆมีโอกาสได้นะครับหมายความว่าคุณดื่มเป็นเหยือกเลยอะวันนี้เราดื่มชากี่เหยือกดีสัก10-20เหยือกดีไหมอย่างเงี้ยได้เป็นแน่นอนนะครับเจี๊ยบจะทาครีมกันแดดสุดท้ายก่อนแต่งหน้าอ๋ออันแล้วแต่เลยเนาะ หาเรื่องรองช้ำไม่เจอรองช้ำเนี่ยไม่ได้ทำนะครับแล้วผมเคยตอบไปหลายครั้งนี่ถ้าผมตอบเรื่องรองช้ำนี่น่าจะตอบเป็นรอบที่10-20ครั้งแล้วทุกครั้งที่ไลฟ์เนี่ยก็จะมีคนมาถามอะไรเรื่องรองช้ำเสมอนะครับดังนั้นผมขอมอบหน้าที่นี้ให้คุณชัญญานะครับต่อไปถ้าเกิดมีคนมาถามผมเรื่องรองช้ำผมจะตอบให้คุณฟังแล้วคุณไปตอบให้คนอื่นฟังนะครับอะทุกคนเราประกาศนะครับคุณชัญญาวีระพงษ์สุชาตินะครับจะเป็นคนตอบเรื่องรองช้ำให้ทุกคนฟังต่างนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ วิธีในการรักษารองช้ำนะครับข้อแรกก็คือคุณไปเอาขวดมาขวดหนึ่งนะขวดน้ำขวดใหญ่ๆเลยนะฮะเติมน้ำให้เต็มเอาไปแช่ในช่องแข็งให้มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนั่นแหละครับเอาเท้าข้างที่เป็นเหยียบแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาบนนั้นมันจะทำให้อาการดีขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือหารองเท้าที่มันนิ่มๆอย่าไปเอาพื้นแข็งๆส้นสูงนะครับส้นเตี้ยส้นอะไรที่มันแข็งๆเนี่ยอย่าใส่ก็ใส่รองเท้าผ้าใบที่มันนิ่มๆนะครับ มันจะลดอาการตอนเช้าตื่นมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งลงจากเตียงแล้วเอาพื้นมาเจอเท้าเราเพราะว่ามันจะยิ่งเจ็บให้นวดคลายเส้นที่เท้าก่อนดัดเท้าสักพักหนึ่งแล้วค่อยลงเหยียบพื้นนะครับมิฉะนั้นจะมีอาการเจ็บได้นะครับแค่นี้เลยถ้าไม่หายก็ต้องไปหาหมอให้เขาฉีดสเตียรอยด์เข้าไปตรงบริเวณที่เราเจ็บนั่นแหละครับถึงจะดีขึ้นนะอันนี้ผมจำชื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับคุณชัญญาวีระพงษ์สุชาติ ต่อไปถ้าเกิดมีใครถามเรื่องรองช้ำคุณชัญญานี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรองช้ำแทนผมแล้วนะครับเขาจะสามารถมาตอบคำถามแทนคุณได้ดังนั้นพวกเขาอย่าลืมนะครับถ้าใครถามคุณชัญญานะครับผมตอบเกินรอบที่10ไปแล้วนะฮะนั้นจะไม่ตอบซ้ำแล้ววาฟารินเส้นเลือดขอดมานานปวดกระดูกสันหลังกินไบโพรเฟน5นาทีใจสั่นคล้ายจะตายเพราะอันนี้ต้องอยากกินนะครับนะเวียนหัวมือสั่นใจสั่นเจ็บแป๊บขึ้นมาวันละ5-10ครั้งมีความเสี่ยงใดชัดเจนไหมครับไม่มีครับ ส่องกล้องลำไส้เจอติ่งตัดแล้วตรวจเจอตัวอ่อนมะเร็งต้องตรวจอีกทีเมื่อไหร่หมอเขาจะเป็นคนบอกเองครับว่าจะตรวจอีกทีเมื่อไหร่บางคน6เดือนบางคน3เดือนบางคนปีหนึ่ง3ปีดังนั้นต้องแล้วแต่คุณหมอที่เขาตรวจนะครับแม่ติด Hep B จากการทำงานตอนตั้งท้องเป็นแต่กำเนิดเป็นพาหะหรือเปล่าครับเป็นครับกรณีนักศึกษาแพทย์ทุจริตยังไม่ได้ดูเลยครับต้องไปดูก่อนนะครับแต่ว่าไม่ว่านักศึกษาอะไรที่ทุจริตมันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ เป็นเส้นเลือดดำตีบออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ใช้ชีวิตยากกว่าเดิมเส้นเลือดดำตีบเส้นเลือดดำตรงไหนครับเพราะว่าแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษนะคือไม่ว่าคุณจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่ที่ผมแนะนำก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนหลับพักผ่อนเพียงพอกินน้ำให้เพียงพอเลยอย่างน้อยก็2ลิตรต่อวันนะครับอ่าอาหาร
ารให้สมดุลอย่าไปเครียดอะไรนะครับคือพื้นฐานหมดทุกอย่างคุณต้องทำก่อนเนาะเพราะว่าหลายๆคนไม่ได้ทำพื้นฐานแล้วแบบเฮ้ยอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ดีอะไรเงี้ยจะไปมีอาหารพิเศษอะไรไหมไม่มีนะครับแนะนำหนังสือ Weight Diet Management ดีๆไหมไม่มีครับผมไม่เคยใช้เลยนะครับดังนั้นไม่สามารถตอบได้เนาะน้ำตาลในทุเรียนถือว่าอันตรายไหมครับมันก็คือน้ำตาลดีๆนี่แหละครับก็มีปัญหาเหมือนปกตินี่แหละนะครับพูดถึงเราเมื่อกี้ดื่มเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งแล้วอาหารนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนั่นสิเนาะ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทั้ง2ทางด้วยนะครับสะอึกกลางคืนทำให้สะดุ้งตื่นทุกคืนเนื่องจากอะไรพวกนี้เขาเป็นจากกรดไหลย้อนเป็นหลักเลยนะครับต้องทำ Right Heart Cath แล้วฉีดถังทึบเรื่องสีเป็นอะไรมากเลยครับตอนนี้อยู่ Stage 3A ก็เป็นได้ครับแต่ว่ามันต้องทำครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำมันก็ไม่ได้นะครับถ้ามันจำเป็นต้องทำมันก็ต้องทำนะครับแล้วก็ไปรับความเสี่ยงเองนะฮะกรณีนี้คือต้องดื่มน้ำให้เยอะที่สุดนะครับดื่มน้ำเยอะๆเลยนะฮะมันก็จะสามารถช่วยได้นะครับ วิเคราะห์เคสน้ำยาเต่าน้ำยาล้างห้องน้ำโซดาไฟไหมอืมเดี๋ยวดูก่อนนะครับยังไม่แน่ไม่นอนนะครับเวย์วันละสกู๊ปโหลดไตไหมครับไม่โหลดอะไรครับอาการปวดบ่าอ้อแต่ยกเว้นนะสกู๊ปคุณกับสกู๊ปผมมันอาจจะไม่เท่ากันนะสกู๊ปผมเนี่ยอันเท่านี้นะครับเล็กๆเนี่ยแต่ถ้าสกู๊ปคุณมันขนาดนี้เตรียมตัวโหลดไตแน่นอนนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณกินไปสกู๊ปคุณคือแบบสกู๊ปช้าง1หม้อตายแน่นอนนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ ปวดบ่าแล้วชาพูดติดขัดไม่คล่องตรวจ MRI MRA แล้วก็ไม่พบความผิดปกติอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเลือดสมองไหมไม่เกี่ยวแล้วครับถ้า MRA ไม่เจอแล้วไม่เกี่ยวแล้วครับดังนั้นคุณต้องไปปรึกษาหมอโรคประสาทที่เขาดูแลคนดูนะครับว่าเขาสงสัยเป็นโรคอะไรนะครับตัวผอมกินเยอะไม่ค่อยได้เล่นเวตอย่างเดียวทุกวันตัวใหญ่ขึ้นไหมครับไม่ครับถ้าคุณเล่นเวตอย่างเดียวไม่กินมันตัวไม่ใหญ่อยู่แล้วครับนะทาครีมกันแดดตอนอยู่ที่ห้องไหมผมทาเฉพาะหน้าครับตัวไม่ทานะครับ คางสั้นไม่ดียังไงทำให้กรนได้ง่ายแล้วก็หยุดหายใจในขณะหลับได้ง่ายครับมีระเบียงด้านนอกไหมครับมีครับอยู่แอตแลนติกอยู่แอตแลนตาครับคือประเทศอเมริกานะครับสถานที่บำบัดเลิกเหล้าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันลองติดต่อไปทางคุณหมอแมวน้ำในช่องหมอแมวน้ำดูนะครับหมอแมวน้ำเล่าเรื่องลองติดต่อไปดูนะครับเขาเป็นจิตแพทย์น่าจะทราบมากกว่าผมเนาะมีเน็ตแล้วใช่นะครับ2028จะไปดูโอลิมปิกไหมไม่ไปแน่นอนครับผมอยู่บ้านนี่แหละดีแล้ว คอเลสเตอรอลมีประโยชน์ในการซ่อมแซมร่างกายทำไมคนชอบพยายามลดคอเลสเตอรอลเพราะว่าคอเลสเตอรอลที่มันสูงเกินไปจะมีอันตรายต่อร่างกายนะครับถ้าต่ำเกินไปก็มีปัญหาเหมือนกันนะดังนั้นคนชอบพยายามลดคอเลสเตอรอลเพราะว่าคอเลสเตอรอลของเขามันสูงจนเกินไปนะครับของไหนที่ถ้าเกิดคุณบอกว่ามันดีแล้วคุณปล่อยให้มันสูงมากๆเนี่ยคุณตายแน่นอนเพราะว่ามันอันตรายต่อหลอดเลือดนะครับแต่ถ้าเกิดมันต่ำจนเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีแน่นอนเพราะว่าสมองเราต้องใช้คอเลสเตอรอลนะครับ ถ้าไม่มีคอเลสเตอรอลสมองก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะดังนั้นคุณปานภานะครับต้องเข้าใจว่าโลกของเราเนี่ยของทุกอย่างมันต้องมีปริมาณที่เหมาะสมต้องมีทางสายกลางมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าของอย่างหนึ่งดีแล้วเราจัดการให้มันมีเยอะๆอันนี้ก็จะกลายเป็นของไม่ดีได้นะครับตอนไม่ทำงานตื่นกี่โมงก็7โมงครับคริสตินเลียอายุ21สูง160แต่กล้ามใหญ่มากใช่นะครับนั่นแหละตอนนี้เขากินเยอะแล้ว เพราะว่าอะไรบางคนสามารถมองเห็นเส้นเลือดปูดชัดเจนโดยเฉพาะคนออกกำลังกายเพราะว่ากล้ามเนื้อมันดันเส้นเลือดออกมานะครับโดยเฉพาะผู้ชายจะเห็นง่ายกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็ต้องลีนพอสมควรด้วยนะฮะเบมิพารินกับน็อกซาพารินผมไม่เคยใช้เบมิพารินดังนั้นไม่สามารถตอบได้ครับไอ้น็อกซาพารินก็เป็นยาที่เขาฉีดใต้ผิวหนังวันละครั้งถึง2ครั้งแล้วแต่ว่าเป็นโรคอะไรนะครับ2ตัวเนี้ยถ้าให้เดาๆก็อาจจะเป็นกลุ่มคล้ายๆกันมั้งครับ แต่ผมไม่เคยใช้เบนมิพารินดังนั้นไม่สามารถตอบได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับคุณหมอเขาแนะนำว่าใช้ตัวไหนถ้าสำหรับผมนะตัวเก่าๆมันก็ได้ผลดีอยู่แล้วเราจะไปใช้ตัวใหม่ที่มันราคาแพงกว่าเพื่ออะไรยกเว้นว่าถ้าตัวใหม่มันมีข้อดีกว่าแบบชัดเจนมากๆเมื่อเหมาะสมกับราคาดังนั้นเราถึงค่อยตัวใหม่นะครับอาหารแบบไหนที่กินแล้วเพิ่มประสิทธิภาพสมองแบบเห็นผลชัดสุดไม่มีครับไม่มีเลย
อาหารประเภทไหนควรกินตอนอ่านหนังสือนานๆน้ำครับไฮเปอร์ไทรอยด์ทำ IF ได้หรือเปล่าทำได้ครับอย่าทำเยอะแล้วกันเอาให้พอประมาณนะครับกินวิตามิน B คอมเพล็กซ์กับยากาบาเพนตินต่อกันเป็นปีได้หรือเปล่าก็ได้ครับแต่มีผลข้างเคียงนะครับกาบาเพนตินระยะยาวมีผลข้างเคียงต่อสมองนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นหยุดกินแล้วมีปัญหาก็จำเป็นต้องกินนะครับ ย้ายเมืองหาเพื่อนใหม่หรือยังผมไม่ได้อยากจะหาเพื่อนใหม่ครับขี้เกียจนะปกติผมไปเมืองไหนก็ไม่ได้หาเพื่อนนะครับผมชอบอยู่ของผมคนเดียวนี่แหละนะครับแต่ถ้าเจอเพื่อนโดยบังเอิญเราก็เป็นเพื่อนได้นะครับโดยเฉพาะเวลาไปร้านอาหารไทยเราเจอคนไทยเราก็สวัสดีครับนะไม่ทาครีมกันแดดเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังจริงหรือเปล่าจริงครับ Toxic productivity คือวันหยุดบางวันตื่นสายแล้วรู้สึกไม่อยากทำอะไรแปลกไหมครับก็ไม่ได้แปลกนะมันหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะตื่นขึ้นมานะครับเพื่อทำอะไรอย่างสักอย่างผมรู้สึกว่าถ้าผมตื่นเช้าแล้วทำอะไรไปสักอย่างเนี่ยมันจะทำให้เวลาของผมดูมีคุณค่ามากขึ้นนะครับอืมอันนี้อะไรเนาะตัดม้ามแรกๆใส่แมสแพ้อากาศแพ้ฝุ่นอันนี้อาการปกติไหมมันไม่เกี่ยวกับตัดม้ามครับแต่มันต้องใส่แมสเพราะว่าป้องกันการติดเชื้อนะครับแล้วก็ตัดม้ามก็ต้องได้ยาป้องกันการติดเชื้อบางอย่างนะครับเช่นเชื้อ Pneumococcus นะครับเชื้อ Neisseria นะพวกเนี้ย2ตัวนี้เป็นหลักแล้วก็เชื้อ H influenza 3ตัวนี้มีวัคซีนให้ฉีดได้นะครับ Healy Device เป็นอุปกรณ์วิเคราะห์โรครักษาในตัวอันนี้โกหกแน่นอนผมบอกเลยเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับของส่วนใหญ่มาจากเยอรมันนะไม่มีอะไรจริงสักอย่างนะครับไม่ต้องไปเชื่อนะมันไม่มีเครื่องอะไรที่ทำแบบนั้นได้หรอกยกเว้นว่าเครื่องนั้นก็จะมาขอหาตังค์จากคุณนะครับถ้าคุณอยากทำบุญคุณไปใช้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากทำบุญก็อย่าไปใช้นะครับรูมาตอยด์สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ค่าไตขึ้นมา26ควรหยุดกินเวย์ไหมครับค่าไตนี่คือค่าอะไรครับที่26นะถ้าเป็น BUN ก็ไม่มีความจำเป็นนะครับหลังเลิกบุหรี่10วันร่างกายอ่อนแอเป็นเรื่องปกติไหมบางคนจะรู้สึกไม่กระฉับกระเฉงเป็นปกติเพราะว่านิโคตินที่อยู่ในบุหรี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกระฉับกระเฉงนะครับมันอารมณ์ดีนะครับดังนั้นเราเลิกไปก็ไม่ได้มีปัญหามันก็ต้องเจอแบบนั้นทุกคนนะครับแต่ว่าเลิกไปแล้วดีแล้วนะครับ ทานเวย์ไม่ออกกำลังกายมีผลเสียไหมครับก็มันก็จะไม่ได้เอาไปใช้ครับมันก็จะทำให้เราเสียตังค์โดยฟรีๆโดยไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับถ้าทำร้าย Hard Cat แรงดันเลือดสูงบริเวณรักษายากไหมครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นอะไรนะครับถ้าเป็น primary pulmonary hypertension ที่ประเทศไทยยังรักษาไม่ได้นะครับก็ที่เมืองไทยผมเคยตอบคนคนหนึ่งแล้วถ้าเราเป็นความดันเลือดสูงในปอดที่เกิดเพราะว่าเส้นเลือดปอดมันผิดปกติไม่ได้เกิดเพราะสาเหตุอื่นอันเนี้ยทำใจได้แล้วครับต้องทำใจเลยเพราะว่ายารักษาที่ประเทศไทยมันไม่มีตัวที่ดีที่สุดในโลกนี้แล้วมันจะไม่มีอีกตลอดไประยะเวลานานเลยด้วยซ้ำไปนะครับ คือยาที่มีในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีแต่ยาที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าถามผมนะแล้วก็ไม่สามารถลดอาการได้คนส่วนใหญ่จะเสียชีวิตถ้าไม่ได้รับการปลูกถ่ายปอดแต่การปลูกถ่ายปอดในโลกนี้ก็ไม่ได้ทำง่ายๆแล้วประเทศไทยก็มีทำแค่แบบ1เคสใน2-3ปีเองดังนั้นความเชี่ยวชาญก็จะไม่เท่ากับต่างประเทศแล้วที่สำคัญคือปลูกถ่ายปอดก็มีความเสี่ยงของมันอายุก็จะสั้นลงกับคนปกติด้วยเหมือนกันดังนั้นมันมีแบบของลำบากทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะครับดังนั้นต้องเป็นกำลังใจให้นะถ้าเป็นโรคนี้ขึ้นมาจริง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาจริงๆแล้วอยากมารักษาที่ต่างประเทศถ้ามาได้มีเงินถึงเนี่ยแนะนำว่าให้มานะครับแต่มาแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณเป็นจริงๆแล้วเป็นอาการเยอะรักษาที่ประเทศไทยแล้วมันยังไม่ดีขึ้นคุณต้องเตรียมเลยย้ายสัมมโนครัวมาอยู่ที่อเมริกาเพราะว่ายาที่เราใช้เนี่ยจะต้องหยดเข้าเส้นเลือดตลอดเวลา24ชั่วโมงตลอดชีวิตนะครับแล้วถ้าเครื่องมันเสียแล้วคุณอยู่บนเครื่องบินหรือคุณอยู่ประเทศไทยตายแน่นอนมันตายภายในเวลาเป็นนาทีเลยด้วยซ้ำไปไม่ใช่เวลาเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันเป็นนาทีนะครับดังนั้นคุณต้องอยู่ที่อเมริกาเท่านั้นเวลาเครื่องมันเสียปุ๊บคุณวิ่งเข้าโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วเขาแก้ไขทันทีแต่ถ้าเกิดมันดันไปเสียบนเครื่องบินนั้นก็ไม่มีใครช่วยได้ละถ้าไปเสียที่ประเทศไทยอันนี้ก็ไม่มีใครช่วยได้ต่อให้คุณไปโรงพยาบาลจุฬารามาศิริราชพระมงกุฎโรงพยาบาลใหญ่ๆบำรุงราษฎร์
กรุงเทพก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับมันได้เพราะว่าเครื่องนี้ที่ประเทศไทยมันไม่มีนะครับนี่พูดตรงๆเลยนะให้เตรียมตัวไว้ก่อนแขนหักผ่าตัดแล้วกี่เดือนถึงยกเวทดัมเบลวิดพื้นได้ครับถ้าเอาให้ชัวร์ก็ประมาณ2เดือนถึง3เดือนครับแต่ยกเว้นนะถ้าเกิดว่าคนไหนมีกระดูกพรุนด้วยก็อาจจะต้อง6เดือนขึ้นไปนะครับคอเลสเตอรอล30ไตรกลีเซอไรด์85 HDL 52 LDL 60ลดยาทอร์เวสตินจาก40เป็น20ได้ไหมครับได้ครับยกเว้นถ้าเกิดว่าคุณมีโรคหัวใจกับโรคเบาหวานอยู่ลดไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีก็ลดได้ครับตรวจสุขภาพประจำปีตรวจฉี่เอ็กซเรย์ปอดแนะนำตรวจเพิ่มอะไรไหมครับตรวจเลือดทั่วไปครับตรวจเบาหวานไทรอยด์ความเข้มข้นของเลือดพวกCBC นะครับค่าไตค่าตับอะไรพวกนี้ควรจะตรวจคัดกรองโรคเอดส์ HIV นะครับไวรัสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C พวกนี้นะฮะก็ควรจะต้องตรวจนะฮะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือขึ้นกับอายุเท่าไหร่ด้วยตรวจคัดกรองมะเร็งนะเช่นมะเร็งต่างๆนะครับตามอายุนะโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ถ้าอายุเกิน50ขึ้นไปควรจะต้องตรวจแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไกด์ไลน์มันเปลี่ยนแล้วอายุเกิน45ก็ควรต้องตรวจแล้วนะฮะน้ำหนักตัวน้อยเกี่ยวกับการทานธาตุเหล็กไหมไม่เกี่ยวครับถ้าเสริมธาตุเหล็กก็คือคนที่เขาขาดธาตุเหล็กก็ควรจะกินเนาะชอบวิธีช็อตคัทโรซี่ก็นอนเป็นตัวบุ้งนะฮะ Sleep Healing Music ที่ความถี่อย่างไหนดีไม่มีตัวไหนช่วยได้ครับถ้าเกิดคุณฟังแล้วมันสบายดีนอนหลับได้ก็ใช้ตัวนั้นนะครับมันไม่มีตัวไหนที่ดีกว่าตัวไหนในปัจจุบันนี้นะครับต้องไปประชุมต่างประเทศที่หาซื้อยายากเตรียมยาอะไรไปกระเป๋ายังไงบ้างผมเคยทำคลิปไปแล้วครับว่าไปต่างประเทศให้เอายาอะไรไปบ้างนะครับมีในนั้นหมดทุกยาเลยไปดูเลยนะครับบอกไว้ทุกชนิดนะครับดังนั้นก็ไปนะฮะพกเวย์ผงอย่างไรไม่ให้คนสงสัยก็เอาไปทั้งกระปุกนะครับ เวลาผมไปต่างประเทศผมจะไม่พกเวย์ไปกินไม่กินเวย์2-3อาทิตย์กล้ามไม่หายหรอกครับนะถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปต่างประเทศสักแบบเฮ้ยไปเดือนหนึ่งนะครับคุณไม่ต้องเอาเวย์ไปก็ได้นะครับถ้าไปแค่แบบอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องเอาไปหรอกครับนะแฟน28ไปตรวจร่างกายแล้วหมอเป็นพาทาลัสซีเมียคุณทำยังไงครับต้องระวังอะไรไหมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับมันจะมีปัญหาตอนที่คุณจะมีลูกนี่แหละก็ต้องตรวจคุณด้วยดูว่าคุณเป็นพาหะหรือเปล่าหรือคุณมีแฝงอะไรอยู่ไหมเพราะว่าถ้า2 คนที่เป็นพาหะแล้วมาแต่งงานมีลูกออกมาเนี่ยบางทีลูกเป็นทาลัสซีเมียเต็มขั้นดังนั้นหมอเขาต้องบอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสจะเป็นแบบนี้ได้ก็ต้องตรวจละเอียดนะครับลำโพงดังๆทุ่มๆในงานคอนเสิร์ตในผับเป็นอันตรายต่อคนที่เป็นปัญหากล้ามเนื้อหัวใจขนาดไหนก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับบางคนอาจจะบอกว่ามันไปกระตุ้นหัวใจมากขนาดนั้นคือส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอะนะครับยกเว้นมันจะเป็นช็อคเวฟมายิงที่หัวใจโดยตรงอะหัวใจหยุดเต้นได้เหมือนกันแต่ถ้าเสียงขนาดพวกนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไรนะน้ำหอมที่ผมชอบช่วงนี้คืออะไรอืมยังไม่มีตัวไหนที่ผมใช้บ่อยๆในช่วงนี้เนาะเออยังไม่มีนะครับตอนนี้ผมเอาอันนี้มาใช้ก่อน Hinoki คือตัวมันเองก็เป็นน้ำมันหอมระเหยแล้วก็มาหยดตามตัวมันก็หอมแล้วนะครับอันนี้ก็ชอบอยู่นะงานวิจัยเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อทั้งวิธีและอาหารอื่นๆอันนั้นต้องไปค้นใน pubmed.gov แล้วครับคุณเอสคุณสามารถไปค้นได้ด้วยตัวเองนะครับอืมผมไม่สามารถชี้ให้ฟังได้ว่ามีงานวิจัยอะไรตัวไหนอะไรออกมาบ้างนะครับแต่มันเยอะแล้วผมก็ไม่ได้ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้ววิธีในการดูแลรักษาตัวเองมันก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากเดิมวิธีในการออกกำลังกายยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเราก็รู้อยู่แล้วนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรแปลกๆนะครับกินยา Dimenhydramine หรือ Dimenhydrinate กินทุกวันได้หรือเปล่าก็ได้ครับแต่จะกินทำไมนะครับคือมันต้องไปหาเหตุผลที่ทำให้คุณเวียนหัวดีกว่านะครับแก้ที่เหตุผลเพราะบางทีถ้าเกิดเหตุผลนั้นคือสิ่งที่มันอันตรายมากแล้วเราไม่ได้แก้ไขอันนี้ก็แย่ได้นะครับวิตามิน B รวมกินทุกวันได้ไหมได้ครับติดโควิดประมาณช่วงเดือน5ตอนนั้นเอ็กซเรย์ปอดแล้วปกติตอนนี้8เดือนตรวจสุขภาพประจำปีควรเอ็กซเรย์ปอดไหมไม่จำเป็นครับอืมดอกกระดังงา
อิหร่านนะครับอาหารที่ผมเพิ่งทานเมื่อ3-5มื้อที่ผ่านมาได้ไหมครับเอาไปเป็นกรณีศึกษาปรับเปลี่ยนปฏิทินของตัวเองบ้างเมื่อวานตอนเย็นกินเอ่อไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันคล้ายๆแบบอาหารเวียดนามที่มันเอาก๋วยเตี๋ยวมาห่ออะไรสักอย่างห่อผักห่อหมูห่ออะไรเงี้ยบั่นหอยมั้งกินนั้นแล้วก็ตอนเช้ากินโปรตีนเมื่อวานกินแค่นี้เลยแล้วก็ช็อกโกแลตอีกแท่งหนึ่งแล้วก็มีชาใบเตยอันนี้ที่กินคือชากุหลาบนะครับมื้อก่อนหน้านั้นกินวันก่อนหน้านั้นกินเนื้อย่างเกาหลีเนื้อย่างหมูย่างเกาหลีแล้วก็ตอนเช้ากินโปรตีนเหมือนกันก็กินแค่นั้นวันก่อนหน้านั้นกินอ่าอาหารของอเมริกาอาหารใต้นะครับอาหารใต้ของอเมริกาไม่ใช่เหมือนแบบอาหารใต้ประเทศไทยที่มันเผ็ดๆนะไม่แบบแกงเหลืองอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะที่นี่อาหารใต้ก็จะเป็นตัวที่ไม่เผ็ดนะครับชื่อว่า shrimps and grits grits นี่ภาษาไทยไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับมันเป็นเหมือนเม็ดข้าวเล็กๆละเอียดๆอ่ะแล้วอร่อยดีนะครับ shrimp and grits ถ้าเกิดใครไม่เคยกินแนะนำมาลองกินดูครับที่ภาคใต้ของอเมริกาโคตรอร่อยอ่ะคือแบบย้ายไปบอสตันมันไม่มีให้กินอ่ะแล้วพอลงมาได้กินมื้อแรกนี่สุดยอดมากเดี๋ยววันนี้อาจจะเดินไปกินอีกก็ได้นะคือผมไม่มีการกำหนดวิธีการกินของตัวเองนะกินตามใจเลยนะครับกินตามใจปากเลยแต่ว่ามีความสมดุลคือถ้าเกิดว่าช่วงไหนผมกินแคลอรี่เยอะมื้อต่อไปก็จะกินแคลอรี่น้อยถ้าช่วงไหนกินไขมันเยอะกินเนื้อเยอะเกินไปวันต่อไปก็จะกินไอ้พวกนี้ลดลงนะครับวันไหนไม่กินผักเลยวันต่อไปก็ต้องกินผักเพิ่มขึ้นนะครับล็อกซี่ทำอะไรล็อกซี่ไปข้างนอกเหรอไปข้างนอกมันตื่นแล้วนะไปข้างนอกแต่ตรงนี้เราก็มีโรซี่อีกตัวหนึ่งนี่หมุนมาก็เจอเหมือนเดิมนะ เวทคาร์ดิโอควบคุมอาหารตามที่อาจารย์ไลฟ์เรื่องลดน้ำหนักเมื่อ7กรกฎาคมผ่านมาเดือนนี้น้ำหนักลดมีมาคงที่เหลือแต่รอบเอวสะดือพยายามลุยเลยครับปวดหัวเมื่อ5วันที่แล้วทานยาพาราไปเรื่อยตอนนี้เริ่มจามมีน้ำมูกใสมีคนตรวจภูมิแพ้เลยไซนัสไม่ติดโควิดผมว่าควรจะไปตรวจอย่างอื่นมากกว่านะเพราะว่าถ้ามันมีอย่างนี้ด้วยบางทีก็เป็นเชื้อไวรัสชนิดอื่นได้นะครับหวัดทั่วไปก็เป็นได้นะครับจริงๆไม่ต้องตรวจอะไรทั้งสิ้นนะฮะถ้าอาการน้อยเราก็ปล่อยไว้เฉยมันก็จะหายเองนะครับ เราอาจจะต้องลองไปถ้าอาการเยอะก็ลองปรึกษาคุณหมอเขาดูนะครับว่าเขาสงสัยว่าเป็นอะไรพวกนี้ซักประวัติก็รู้แล้วแหละไม่ต้องตรวจอะไรเยอะนะฮะอีหลังกลิ่นเย็นสบายดีใช่ครับเปลี่ยนที่อยู่ใหม่นอนหลับสบายครับนอนหลับสบายดีครับเพื่อบริจาคร่างกายกับโรงพยาบาลจุฬาตอนหลังสะโพกหักใส่ข้อสะโพกเทียมเป็นเบาหวานมะเร็งลำไส้เสียชีวิตโรงพยาบาลแล้วไหมครับรับครับทำไมย้ายมาแอตแลนตาไปฟังไลฟ์ก่อนหน้านี้เลยครับคือก็เล่าไปหลายรอบแล้วเนาะเราลองไปฟังดูนะครับ เซอร์คาดินปลอดภัยไหมเซอร์คาดินคือเมลาโทนินปลอดภัยครับไม่มีปัญหาเฮปาไตติสบีตัวเราไปต้องการหัตถการสัมผัสผิวหนังคนไข้ไม่ใส่ถุงมืออันตรายไหมไม่อันตรายครับมันติดทางเลือดเท่านั้นนะครับดิฟฟิวเซอร์กลิ่นแสบจมูกนี่มีผลเสียอะไรไหมครับมีครับมันไม่ควรแสบจมูกครับถ้าแสบจมูกแปลว่ามันต้องมีอะไรประหลาดแน่นอนนะครับสาเหตุอะไรทำให้ค่าครีเอตินินเพิ่มขึ้นก็ถ้าเกิดกล้ามเนื้อคุณมีเยอะเกินไปก็ครีเอตินินเพิ่มขึ้นกินยาบางตัวที่ไปแย่งการขับครีเอตินินออกมาจากร่างกายก็จะทำให้ครีเอตินินเพิ่มขึ้นเช่นยาแบคทริมเป็นต้นนะครับถ้าเกิดว่าค่ามีโรคไตก็จะมีปัญหาทำให้ครีเอตินินเพิ่มขึ้นได้กล้ามเนื้อสลายก็ทำให้ครีเอตินินเพิ่มขึ้นได้นะครับนี่แหละเหตุผลที่ครีเอตินินเพิ่มนะครับ มีวินัยและความพยายามได้สักครึ่งหนึ่งของผมคือแรงบันดาลใจของผมก็ลุยเลยครับคือวินัยเนี่ยมันต้องมาจากสิ่งที่เราเห็นก่อนว่าเราอยากได้อะไรในชีวิตนะครับถ้าเราเห็นปุ๊บแล้วเราอยากได้ตามนั้นเราก็จะสามารถทำได้โดยที่เรามีวินัยนะครับถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรมันก็จะไม่ค่อยอยากมีวินัยอะไรขึ้นมานะครับเป็นพาร์กินสันทีหมอให้กินโดปามีนฮะ
มันไม่มีโดปามีนนะครับมันไม่มียาชื่อโดปามีนนะครับครึ่งเม็ดแล้วบอกให้กินตลอดใช่ไหมครับต้องกินตลอดครับอืมมันน่าจะชื่อเลโวโดปานะยาเลโวโดปาอะไรพวกเนี้ยนะโดปามีนมันกินไม่ได้ครับมันต้องเป็นเลโวโดปาแล้วต้องกินไปตลอดด้วยครับถูกต้องผมทำ IF ไหมอืจะถือว่าทำก็ได้นะเพราะว่าหลังมื้อเย็นจนถึงมื้อเช้าผมก็ไม่กินอะไรกินแค่น้ำนะครับก็อาจจะถือว่าทำนะครับ ลมพิษเรื้อรังนาน6เดือนแล้วควรรักษาอย่างไรกินยาแก้แพ้ทุกวันเลยอันเนี้ยควรจะไปปรึกษาคุณหมอทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยาละเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้ยาตัวอื่นที่นอกเหนือจากยากินนะครับเช่นอาจจะต้องเป็นยาฉีดที่เอามาฉีดเองที่บ้านชื่อว่า Dupixent นะครับ Dupilumab นะครับตัวนี้เป็นยาที่โหดจัดมากใช้ในคนที่เป็นลมพิษเรื้อรังได้สุดยอดมากเลยมันเป็นยาแต่มันเหมือนอินซูลินคุณต้องมาฉีดเองที่บ้านนะครับทุกวันนะ กินกาแฟเพนตินหยุดกินแล้วนอนไม่หลับควรกินต่อไหมครับไม่ควรครับกาแฟเพนตินมันเป็นยาที่ทำให้นอนหลับได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็มีผลต่อสมองนะครับถ้าถามผมก็จะว่าระยะยาวคุณต้องหาทางหลับให้ได้ด้วยตัวเองซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วสำหรับคนนอนไม่หลับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับแอลซิทินนานๆเหมือนครีตินินได้เลยไหมครับได้ครับความดันค่อนข้างต่ำจุดเกิดกับความดันสูงเกิดจากอะไรได้บ้างตื่นเต้นนะครับเจ็บป่วยเครียดไม่ได้นอนพวกนี้เป็นหลักเลยนะครับ คนที่เป็นคนนอนเจ้าหญิงนิทราฮอร์โมนในร่างกายยังทำงานปกติไหมจะมีประจำเดือนไหมมีได้ครับแต่ไม่ได้ทุกคนนะฮะแล้วบางคนก็ไม่ปกติเหมือนกันเป็น VSD-SP ตั้งแต่กำเนิดแปลว่าอะไรเนี่ย S/P นี่คือ status post นะครับมันต้อง status post อะไรสักอย่าง VSD คือ ventricular septum defect ก็คือเป็นผนังกั้นห้องหัวใจห้องล่างเนี่ยมันมีรูทะลุกันนะครับ status post แปลว่าหลังจากอะไรปกติมันควรจะต้องมีคำว่า VSD status post repair คือเป็นโรคนี้แต่ทำการรักษาไปเรียบร้อยแล้วด้วยการไปผ่าซ่อมมันไปปิดมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่มีคำว่า status post แล้วก็ว่างๆโล่งๆตั้งแต่กำเนิดมันไม่มีความหมายครับนั่นแสดงว่าอาจจะเขียนไม่ครบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเคยเป็น GBS ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้หรือเปล่าเป็น GBS จากอะไรถ้าเป็น GBS ไม่มีสาเหตุสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับแต่ถ้ามีสาเหตุคือเป็นหลังจากฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อันนี้ไม่ควรฉีดครับคิดอย่างไรกับการผ่าตัดเสริมส่วนสูงครับก็เฉยๆครับถ้าเป็นผมก็คงจะไม่ทำนะครับ ความเสี่ยงมันเยอะกว่าถ้าถามผมนะแต่ถ้าเกิดคนไหนคิดว่าคุ้มค่าที่จะแลกมาก็อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลเนาะคิสแคทอินฟินแลนด์ก็สวัสดีจากฟินแลนด์จากอเมริกาด้วยครับฟินแลนด์นี่รู้สึกมี2-3คนนะเท่าที่ผมเห็นนะฮะคุณสมบัติคนที่จะเป็นหมอที่ดีควรจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ก็ต้องเป็นคนที่ชอบอาชีพหมอนะครับเป็นคนที่ชอบแล้วมันก็จะศึกษาความรู้ตลอดเวลาสามารถมองคนได้เข้าไปถึงข้างในจริงๆเข้าใจคนคนหนึ่งทั้งร่างกายจิตใจสังคมสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยการมองแป๊บเดียวก็ต้องเข้าใจแล้วต้องเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนนะครับในการวินิจฉัยต่างๆนะครับ ต้องสามารถทำใจได้นะครับอย่าเป็นคนที่ล้มและจมกับสิ่งที่ทำผิดพลาดนะครับถ้าคุณล้มและจมกับสิ่งที่ทำผิดพลาดอนาคตมันก็จะไม่ดีนะก็จะทำให้การรักษาคนไข้เนี่ยมันด้อยประสิทธิภาพไปด้วยนะครับดังนั้นหมอจะต้องเป็นคนที่แบบเนี้ยเพราะว่าเราต้องเห็นความตายอยู่เรื่อยๆเราต้องเป็นคนที่ทำผิดพลาดเราต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองต้องกล้ายอมรับความผิดพลาดแล้วต้องกล้าที่จะก้าวต่อไปให้ได้ด้วยนะครับ เหมือนกับถ้าเราแข่งกีฬาเนี่ยแต้มที่ผ่านมาเราทำพลาดไปแล้วเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าแต้มที่ถัดไปที่เราก็ต้องจะไปลุยกับมันหรอกนะครับถ้าเรามัวไปเสียใจกับแต้มที่ผ่านมาแต้มถัดไปคุณก็ไม่มีสมาธิจะไปเล่นคุณก็แพ้เขาอยู่ดีดังนั้นเนี่ยหมอเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ลุยนะครับแต้มถัดไปจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอคนไข้คนถัดไปจะต้องเป็นคนที่ทำให้เราต้องทำให้ดีกว่าเดิมที่ดีกว่าคนไข้ที่ผ่านมาให้ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนจรรยาบรรณมันต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายความว่าจรรยาบรรณเนี่ยคือทุกอย่างที่ทำกับคนไข้โอเคแต่หมอมีชีวิตส่วนตัวหมอคือคนทั่วไปถ้านอกเหนือจากการงานแล้วเขาจะไปทำอะไรเนี่ยผมถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะ
าสมมุติถ้านอกเหนือจากการงานเขาอาจจะอยากจะแต่งตัวแบบประหลาดๆอย่างกับผมสีเพี้ยนๆอะไรเงี้ยตามสบายเลยนะเป็นเรื่องของเขานะครับอยากจะไปเที่ยวสถานบันเทิงเรื่องของเขาอะมันไม่เกี่ยวอะไรกับการทำงานของเขาอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาถึงโรงพยาบาลแล้วเมามาไอ้อย่างงี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเออจะทำอะไรทำเลยที่มันนอกเหนือจากตัวงานของเขานะครับอย่างเช่นแบบไปเที่ยวแล้วแบบไปเจอคนไข้ก็แล้วไงก็มาเที่ยวเหมือนกัน หมอก็เที่ยวได้นะมันไม่ได้แบบห้ามมาอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะนั้นเราต้องแยกให้ชัดเจนว่างานในสายอาชีพควรจะต้องเป็นยังไงแล้วนอกเหนือจากอาชีพของตัวเองก็ต้องทำอะไรได้เหมือนคนทั่วไปนะครับสอนรถที่ฉีดในห้องน้ำเขาก็ฉีดในห้องน้ำอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าเขาก็มันก็ต้องระวังเขาเหมือนกันเนาะตอบคำถามในคลิปเก่าอยู่ไหมครับผมตอบคำถามในทุกคลิปนั่นแหละครับที่มีคนถามตรงกับคลิปนะถ้าถามไม่ค่อยตรงกับคลิปเนี่ยผมก็จะชักเริ่มหงุดหงิดแล้วอาจจะลบทิ้งเลยก็ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยถามคำถามเดิมแต่ซ้ำมาทุกคลิปเลยคลิปนี้ถามอย่างเงี้ยแล้วก็เอาก๊อบปี้อย่างเงี้ยไปเพสต์ไว้ในคำถามในคลิปอื่นๆผมก็จะเตือนบอกว่าคุณกรุณาอย่าทำแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันน่ารำคาญนะน่ารำคาญ เขาอาจจะอยากให้ผมเห็นคือผมเห็นทุกข้อความอยู่แล้วละครับถ้าเกิดว่ามาโพสต์ถามในไม่ว่าจะคลิปเก่าขนาดไหนผมก็จะเห็นแล้วก็สามารถตอบได้นะครับแต่ก็อย่าถามซ้ำแล้วกันนะโซฟาเอามาด้วยหรือเปล่าเอามาด้วยครับมาเรียนครั้งแรกทำไมถึงเลือกเรียนสมัครที่ Emory เอ่อผมสมัครไปหลายที่ครับแต่ว่าหลังจากที่ไปสัมภาษณ์มาดูหลายๆที่แล้วชอบที่นี่ก็เลยเอาที่นี่อะครับแอตแลนตาเมื่อ40ปีก่อนสนุกมากดีเลยครับสามารถข้ามไปทำคลิปเกี่ยวกับถามในคลิปที่เกี่ยวข้องได้ลิ้นไม่ค่อยรับรู้เสียงโรคอะไรรุนแรงไหม ก็มีทั้งเสี่ยงและไม่เสี่ยงครับต้องไปตรวจก่อนว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนะครับฐานะไม่ดีคิดว่าจะไปเรียน Harvard ได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับ Harvard ค่าเล่าเรียนแพงมากนะครับถ้าคุณฐานะไม่ดีคุณมาเรียนไม่ได้แน่นอนยกเว้นว่าคุณจะได้ทุนนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณจะขอทุนคุณก็ต้องเจ๋งจริงในการมาขอทุนก็อาจจะขอมาจากประเทศไทยก็ได้นะครับหรือถ้ายากกว่านั้นอีกคือมาขอทุนของมหาวิทยาลัย Harvard เองซึ่งคนเขาก็จะแย่งกันนะครับ แล้วแน่นอนว่าคนที่มาที่ Harvard ได้เนี่ย qualification แรกคือต้องเก่งก่อน ถ้าคุณไม่เก่งคุณไม่ต้องมาละถ้าเกิดว่าคะแนนคุณไม่ได้สูงระดับท็อปของชั้นเรียนคุณไม่ต้องมาเลยครับมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าที่นี่ทุกคนท็อปหมดนะครับคะแนนสูงหมด4ตลอดเวลาหมดทุกคนนะครับมันไม่ได้เหมือนกับมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยที่แบบจะมาคัดเกรดได้3.6 3.9 2กว่าอะไรเงี้ยนี่ไม่ทุกคนเท่ากันหมดแล้วมันสูงเหมือนกันหมดดังนั้นข้อแรกถ้าเกิดคุณไม่คะแนนสูงคุณไม่ต้องพยายามเลยครับมันเข้า Harvard ไม่ได้แน่นอนบอกเลยตรงๆเลยนะฮะเรื่องเงินก็เหมือนกันถ้าคุณไม่มีเงินคุณต้องมีทุนคุณต้องขอทุนให้ได้สักที่หนึ่งถ้าเกิดคุณจะมาขอทุนจากมหาวิทยาลัย Harvard เนี่ยยากยิ่งกว่าการเข้าไปซะอีกนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาได้มันก็เก่งมหาศาลอยู่แล้วมันยังแย่งเอาทุนพวกนี้คุณต้องไปสู้กับคนที่เก่งระดับชาติทุกคนเพื่อเอาทุนที่มันมีไม่กี่ทุนนะครับอันนั้นก็มันก็ได้เหมือนกันแต่มันยากมากนะครับ อย่างเช่นถ้าผมไปสอบเข้า Harvard เนี่ยผมว่าผมไม่ได้นะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเอาสมองตอนเนี้ยย้อนไปเป็นสมัยที่ผมเรียนผมว่าผมเข้าได้นะครับแต่ด้วยสมองตอนนั้นน่ะไม่น่าเข้าได้นะApartment นักศึกษาเดือนละเท่าไรก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะมีราคาถูกขนาดนั้นเหมือนกันแต่ถ้า Boston เนี่ยส่วนใหญ่1,000กว่าขึ้นไปแล้ว1,000กว่า2,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 65ปีมึนหัวทรงตัวไม่ดีบางทีเดินเซเป็นมา4เดือนแล้วคนตรวจเลือดตรวจปัสสาวะใหม่ๆสมอง4ช่องไม่พบสาเหตุไม่เจออะไรเลยถ้าไม่เจออะไรเลยเนี่ยอันเนี้ยต้องไปหาหมอสมองแล้วถามเขาเลยว่าเป็นอะไรนะครับถ้าหาหมอสมองธรรมดาแล้วไม่หายไปหาระดับอาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะครับหรือมิฉะนั้นก็ต้องตามอาจารย์แพทย์ไปตามโรงพยาบาลเอกชนที่เขาตรวจนะครับเวลาที่เราหาอะไรไม่เจอเนี่ยต้องไปตรวจกับหมอระดับเทพแบบนี้นี่แหละนะครับ กินต้มเลือดหมูอวัยวะส่วนไหนของหมูที่ควรหลีกเลี่ยงเพราะอาจจะเป็นแหล่งสารพิษไม่มีอะไรครับถ้าเกิดว่าคุณทำให้มันสุกคุณกินได้หมดทุกอย่างแล้วล่ะครับปอดติดเชื้อมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากเชื้อมันเข้าไปในทางเดินหายใจของเราตรงๆนะครับเมลาโทนินกินยาวๆได้ไหมครับได้ครับเคยทำคลิปไปแล้วนะครับอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วด้วยนะครับรู้สึกอย่างไรกับ Docker Groovy
ก็รู้สึกว่ามันเป็นความคิดของเขาก็ถูกต้องเหมือนกันนะบางทีก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับโรสลินยาต้านเศร้าทานแล้วเหงื่อออกเยอะผิดปกติไหมครับบางคนก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับคนต่อแถวก็ seriously ด้วยครับนั่นสิเนาะเวลาชมคลิปผมด่าหรือตักเตือนผู้คนมักจะทำให้หัวเราะเสียงดังนี่อันนี้คุณประหลาดหรือเปล่าปกติด่าแล้วมันควรจะต้องสงบเสงี่ยมเปล่านี่ด่าแล้วชอบนี่ต้องเป็นแบบพวก Masochist ชอบความทรมานชอบโดนด่าแปลกดีเหมือนกันนะไม่เข้าใจประหลาดดีสมาชิกของเราก็มีคนประหลาดๆเหมือนกันเนาะ ตรวจร่างกายที่อเมริกาฟรีหรือเปล่าก็ตรวจก็ฟรีได้ครับแต่ผมชอบไปตรวจที่ไทยมากกว่านะครับใช้เก้าอี้รุ่นไหนไม่รู้เหมือนกันครับก็ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะถ้าผมเล่นเกม RPG Final Fantasy Ragnarok เลือกเล่นอาชีพอะไรเป็นอาชีพหลักชอบสไตล์การเล่นแบบไหนนะครับผมไม่เล่นน่ะสิครับผมไม่เล่นเลยมันมีอาชีพอะไรให้เลือกบ้างครับคุณเรียวตะต้องลองบอกอาชีพมาก่อนนะว่ามีอาชีพอะไรอ่า ถ้าสไตล์การเล่นของผมถ้าผมจะเป็นตัวอะไรสักอย่างในนั้นเหรอผมอยากจะเป็นตัวที่มันใช้ได้ทั้งอาวุธแล้วก็เวทมนต์นะอืมมีไหมอ่ะหรือถ้าเกิดFinal Fantasy ก็ตัวที่มันได้ทั้งเวทมนต์และอาวุธอะไรเงี้ยน่าจะเจ๋งดีคุณพานีบอกว่าทุกปีต้องตรวจติดตามซีซันแนลตามแพทย์นัดโดยต้องไปตรวจแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เบรสมาก่อนตอนนี้เราจะเป็นต้องทำกับหมอคนเดิมทุกครั้งหรือไม่จำเป็นครับแต่ต้องเอาผลเดิมไปเทียบด้วยนะครับ กินฮิโนกิไซเปรสช่วยเรื่องอะไรฮิโนกิเนี่ยผมเคยทำคลิปเรื่องของไฟตอนไซไปแล้วนะครับเรื่องของการอาบป่านะครับที่มันช่วยในแง่ของการที่ทำให้เราหลับสบายสมาธิมันดีขึ้นนะครับภูมิคุ้มกันเราจะดีขึ้นกลุ่ม NK เซลล์ของเราจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นลองดูแล้วกันนะครับลาดกระบังฝนตกอเมริกาฝนไม่ตกครับเพปไทด์237กับเพปไทด์ GHK สามารถทำให้เป็นซีรัมได้หรือเปล่าแปลว่าอะไร คือทำให้มันเป็นซีรัมเอามาทาหน้าอย่างเงี้ยเหรอนี่ผมไม่ค่อยเข้าใจคำถามไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าจะทำแปลว่าอะไรแล้วลองถามมาใหม่ดูนะครับของคุณ Chicken Lover นะครับแบ่งเวลายังไงใช่888หรือเปล่านอนเรียนพักไม่แบ่งอย่างนั้นครับผมไม่เคยแบ่งอะไรเป็นพิเศษนะครับกรณี TikTok เห็น Hinoki เลยไปซื้อมา100 บาทดีเลยครับบักแบบนี้ใช่ไหมครับประมาณนั้นใช้กันแดดลงกลางๆบางคนก็เป็นแบบนั้น คำว่า dead กับ receipt คนก็ชอบพูดผิดอืมใช่ใช่ dead เนี่ยมันไม่ต้องออกเสียงตัว b นะครับคำว่า dead receipt ก็ไม่มีตัว p มันมี deceit อีกคำหนึ่ง deceit นะครับก็มีตัวที่มันไม่ต้องออกเสียงประหลาดเยอะแยะนะครับในภาษาอังกฤษมันก็ประหลาดทานอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงท้องจะอืดมาเป็นเพราะอะไร ไม่ทราบเหมือนกันครับอาจจะเป็นเพราะอาหารที่เรากินมันมีลมเยอะเกินไปก็ได้ครับบางทีเราเคี้ยวไม่ละเอียดก็เป็นบางทีเรามีกรดไหลย้อนมันก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับถ้ามันเป็นบางครั้งก็ไม่มีอะไรนะครับขึ้นอยู่กับบางครั้งคุณไปทำอะไรมาบ้างนะครับจะรู้ได้ยังไงว่ายาที่เรากินไม่ใช่ placebo เดี๋ยวนี้ไม่มียา placebo ครับดังนั้นรู้เสมอครับว่ามันไม่มีนะครับแต่ placebo effect คือบางคนแบบกินวิตามินโอ้โหรู้สึกแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าคนเขาบอกว่ากินตัวนี้ดีขึ้นอันนี้คือโรคจิตแล้ว placebo แน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางทำให้เป็นแบบนั้นได้นะครับ ฉีดสเต็มเซลล์เข้าที่เข่าสามารถรักษาข้อเข่าเสื่อมได้จริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับตรวจสุขภาพพบว่าค่า CA19 สูงนิดหน่อยเครียดมากเลยครับนั่นสิครับผมก็บอกว่าไม่ควรจะไปตรวจค่าพวกนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเราตรวจไปทำไมนะอ่าถ้าเราตรวจเราก็ต้องไปตรวจต่อแล้วครับก็ต้องไปดูซิว่าค่าพวกต้องไปทำ MRI ช่องท้องว่ามันเจออะไรหรือเปล่านะครับถ้าไหนตรวจมาแล้วก็ต้องไปทำให้สุดแล้วครับข่าวเสื่อมแต่ยังไม่มีอาการปวดมากหรือบวมตรวจค่ายูริกได้7.6เป็นเกาต์ไหมครับไม่เป็นครับ เพราะว่าเข่าไม่เกี่ยวอะไรกับเกาต์ถ้าเกาต์มันจะปวดที่อื่นก่อนนะครับกระเพาะอักเสบควรกินอะไรนมทานได้ไหมครับได้ครับพีซีโอเอสทานโปรตีนจากถั่วเหลืองได้ไหมครับได้ครับเคยเจอหมอเด็กติดเหล้าแต่แกเก่งมาก
ก็ได้ครับไม่เป็นไรคือถ้าติดเหล้าแล้วก็งานการไม่เสียอะไรก็สามารถทำได้เพื่อนผมก็กินกันเยอะแยะนะครับถ้าเกิดว่ามานัดเจอกันบางทีไวน์หมดโน่น20ขวดอะ Parkinson TM กิน Levodopa ใช่ Levodopa ต้องกินตลอดไปครับมันไม่ใช่ยารักษาแต่มันเป็นยาบรรเทาอาการนะครับปลูกผมมา2 เดือนแล้วรู้สึกผมร่วงเกือบหมดมีอะไรผมกังวลมากเลยกลัวไม่ขึ้นอันนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอเขานะอ้อเวลาคนปลูกผมมาเนี่ยปลูกผมคุณต้องใช้ยาต่อนะ Finasteride ยา Minoxidil ต้องใช้ต่อนะครับไม่ใช่หยุดนะมันมีคนเข้าใจว่าปลูกผมเสร็จแล้วไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยมันคือถาวรจบไม่จบครับเพราะว่าผมพวกนั้นเดี๋ยวมันก็ร่วงอีกนะฮะถ้าเกิดคุณไม่ใช้ยาพวกนี้นะครับ เวลาต้องแจ้งข่าวร้ายเครียดไหมครับส่วนใหญ่ไม่เครียดครับชินแล้วตอนนี้นะคิดว่าการบริจาคร่างกายจำเป็นไหมครับผมก็ยังว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่บริจาคร่างกายเนี่ยคนอื่นก็จะมีปัญหานะครับได้คิดลองดูถ้าไม่บริจาคร่างกายหมอก็ไม่ได้เรียนหมอไม่ได้เรียนก็ต้องมาเรียนตอนไหนลองหัดผ่ากับคนจริงๆเลยดีไหมเออนะเช่นคุณเป็นไส้ติ่งแล้วหมอบอกว่าผมไม่เคยเห็นไส้ติ่งมาก่อนเลยเคยเห็นแต่ใน virtual reality นะครับเคยดูแต่ในหนังสือเดี๋ยวผมจะผ่าคุณเป็นเคสแรกก็ให้เพื่อนๆผมมาช่วยกันผ่าได้ไหมคุณจะรู้สึกยังไงใช่ไหมหรือว่าคนต้องการปลูกถ่ายอวัยวะแล้วมีใครบริจาคร่างกายเลยอย่างเงี้ยก็ตายแหงไม่มีอวัยวะบริจาคนะครับฉะนั้นถ้าถามผมก็คือควรจะต้องบริจาคอยู่นะครับ ทานวิตามินไหมผมเคยตอบไปแล้วครับนั้นวันนี้ขี้เกียจตอบแล้วผ่านดีกว่าเนาะทานนมผงต่อเนื่องตามปกติของวัยมีเสียไหมครับไม่มีครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะทานได้ยาแก้แพ้เม็ดเดียวไม่หายกิน2 เม็ดนานๆไปเป็นอะไรไหมครับเป็นครับทำไอเอฟแล้วลมในกระเพาะเยอะมีวิธีแก้ไหมครับเลือกกินอาหารที่มันลมไม่เยอะนะครับลองไปหาชื่ออาหารกลุ่มที่เรียกว่า FODMAPs นะครับ FODMAP นะครับอาหารกลุ่มนี้เป็นอาหารที่ควรเลี่ยงเพราะว่ามันทำให้มีลมในกระเพาะเยอะนะครับอืม เห็นด้วยกับการรักษาโดยการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะในเคสที่ลดเองไม่ได้มีข้อเสียอะไรไหมครับหลังผ่ามีครับคือหลังจากที่ผ่าตัดลดกระเพาะแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาอ้วนใหม่เหมือนเดิมหลังจากผ่านไปเป็นปีหนึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะลดน้ำหนักลงมาได้ภายในปีแรกแล้วหลังจากนั้นมันจะรีบาวขึ้นมาเหมือนใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันจะทำให้มีการดูดซึมอาหารบางอย่างผิดปกติไปด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับกินอะโวคาโดทุกวันทำให้น้ำหนักขึ้นไหมครับขึ้นได้ครับ ต้องการเพิ่ม HDL มันไม่เพิ่มหรอกครับด้วยการกินอะโวคาโดนะฮะผู้ป่วยโรคไตที่ไม่ได้รับการล้างไตควรแนะนำอย่างไรบ้างไปฟังคลิปเรื่องของค่าไตที่มันสูงขึ้นแล้วไตเสื่อมต้องทำตัวยังไงผมมีแนะนำไว้ในนั้นอยู่แล้วนะครับทฤษฎีคู่ขนานไม่ให้เจอตัวเราในอีกมิติ Marvel ยังคุยกันได้เลยก็ในหนังนะครับมันคุยกันได้อยู่แล้วนะครับหมอนิยมพูดไหมครับ10 10 bucks แทน$10นิยมครับที่อเมริกาเนี่ยเราจะใช้คำว่า bucks แทนหน่วยเงินเช่น how much is that 10 bucks 20 bucks นะครับแต่ถ้ามันเรามักจะใช้ในการเรียกของที่ราคาไม่แพงนะถ้าแพงเราจะไม่เรียกแบบเป็น bucks นะเช่นแบบมันก็มีเหมือนกันนะ500 bucks เออคือ500เหรียญอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ถ้ามันแพงมากๆเรามักจะเรียกเป็นทางการเป็น dollars มากกว่านะครับ เช่นสมมุติว่าเราซื้อบ้านราคาล้านเหรียญเนี่ย yeah how much 1 million bucks เราจะเรียก$1 millionนะครับแล้วก็เวลาที่เราเขียนภาษาเขียนเนี่ยถ้าเรามีตัวย่อมันจะมีตัวย่อตัวเป็นดอลลาร์ตัว S แล้วก็มีขีด2ขีดข้างบนใช่ไหมฮะอ่าตัวเนี้ยเราเขียนนำหน้าตัวเลขนะครับเช่นดอลลาร์ไซน์แล้วก็100คือ$100แต่เราไม่เขียน100แล้วตามด้วยตัว S นะครับอ่า ถ้าตัวย่อต้องเขียนไว้ข้างหน้า มันจะไม่เหมือนเงินบาท100 บาทนี่เขียนข้างหลังมันจะไม่เขียนว่าบาทแล้วก็100นะฮะถ้าตรงกันข้ามกันเวลาแกเขียนภาษาอังกฤษก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับถ้าจะใช้พวกตัวย่อหรือสัญลักษณ์นะฮะแต่ถ้าเกิดเขียนเต็มๆว่า US dollars นะครับเขียนข้างหลังเช่น100 US dollars เขียนเต็มๆนะครับ
คนแซงคิวควรจะต้องโดนใช่ผมว่างั้นแหละนะแพทย์ผิวหนังที่ออกอากาศช่อง TLC รายการดร Pimple Popper คนไข้ขึ้นเขียงผ่าตัดในชุดใส่ชุดมาไม่ต้องถอดรองเท้าอนุญาตให้ญาติคนไข้อยู่ในห้องผ่าตัดได้มีการติดเชื้อหรือเปล่าครับพวกนี้ผ่าตัดเล็กไม่มีปัญหาอะไรครับตรวจ MRI nasopharynx นี่คือตรวจอะไรเกี่ยวกับสมองโดยตรงหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันเป็นการตรวจในโพรงจมูกแล้วก็หลังจมูกของเรานี่แหละครับขอบคุณคุณอ้ำคุงนะครับที่สนับสนุนมานะครับวันนี้ทุกคนก็เก็บกดเหมือนเมื่อวานเลยคำถามมันมหาศาลมากมายนะ Liver Plus บำรุงตับจะซื้อมากินดีหรือไม่แก้ตับแข็ง ไม่ต้องซื้อครับเปลืองตังค์เวลาคุณเป็นตับแข็งไปแล้วนะไม่มีอะไรแก้ได้ครับในโลกนี้ยังไม่ได้ไปดูปลาวาฬนะครับยังต้องทำโน่นทำนี่อยู่นะครับคุณอัลฟากรีนไม่ได้เป็นสมาชิกติดตามผมมานานแล้วขอบคุณมากครับไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกก็ได้ครับเราติดตามกันก็พอแล้วนะครับทำไมคนส่วนมากไม่ดูแลช่องปากเลยนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามคนส่วนพวกนั้นดูนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ชอบนะถ้าเกิดว่าตัวเองปากเหม็นอย่างเงี้ยมันเหมือนคุณเดินมาแล้วแบบเนาะถ้าคนไหนปากเหม็นเราก็ไอ้คนนี้เนี่ยมันอึทั้งตูดหรือมันอึทั้งปากวะเหม็นจังเลยใช่ไหมเราก็ไม่ชอบนะเราก็ไม่อยากเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนะจากนิวซีแลนด์คุณสิรินก็สวัสดีด้วยนะครับน้องเมียกับกระต่ายเสื้อที่ผมดูว่าจูงมือไปเที่ยวหรือเปล่าเขานี่เขาเรียนแบบบรูซลีครับใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนบรูซลีนะถือนันชักด้วยนี่เตรียมตีหัวเลยนะครับ อาเจียนแต่เป็นลมมา4-5วันแล้วน่าจะเป็นอะไรครับกรดไหลย้อนไหมครับไม่น่าใช่ครับกรดไหลย้อนไม่ควรจะอาเจียนมา4-5วันนะคุณอาจจะเป็นโรคพวกอาหารเป็นพิษอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับสงสัยวิกฤตบำบัดที่อาจารย์จบมาใช่การทำงานเกี่ยวข้อง ER ไม่ใช่ครับเป็นการทำงานใน ICU นะครับถามว่าผู้ป่วยที่โดนยิงที่หัวเข้าใจว่าโอกาสรอดต่ำมากแต่ได้ยินว่าถึงมือหมอไวเท่าไหร่ก็ยิ่งรอดง่ายลักษณะแบบนี้ถูกต้องครับถ้าถึงมือหมอโอกาสรอดก็จะมีมากกว่าไม่ถึงมือหมอทุกทีนะฮะ มีพสพคืออะไรไม่รู้จักเพศสัมพันธ์มั้ง male female ใส่คอนดอมแต่ตอนถอด secretion มาโดน tips มีโอกาสติด HIV ถ้าหากเป็น female เป็นมากน้อยแค่ไหนน้อยครับคือต้องรีบไปล้างเลยนะฮะโซดาไฟกับน้ำยาล้างห้องน้ำนี่แม่ลูกเสียชีวิตก็คงเป็นพวกก๊าซที่เราดมเข้าไปนั่นแหละนะครับอัลฟูโซซินลดต่อมลูกหมากโตได้หรือเปล่าลดได้ครับ จัดเวลาตื่นนอนเวลาออกกำลังกายยังไงบ้างอืก็ตื่นให้เช้าที่สุดเท่าที่เราอยากจะตื่นนะครับแล้วก็ออกกำลังกายตอนไหนก็ได้ที่เราอยากจะออกนะครับนี่คือสไตล์ผมนะฮะสงสัยว่าทำไมมนุษย์เกิดมาแล้วต้องมีไส้ติ่งนั้นเป็นอวัยวะที่มีแต่โทษไม่มีประโยชน์เลยผมเคยทำคลิปไปแล้วครับเรื่องนี้นะฮะในมันจะมีตอนหนึ่งซึ่งมีคนผ่าไส้ติ่งแล้วเสียชีวิตนะครับแล้วผมก็คือเคยพูดแทรกไปว่าไส้ติ่งมันเอาไว้ทำลายไส้ติ่งมันมีประโยชน์ในการ repopulate พวกอ่า เนี่ยพวกกัดไมโครไบโอมพวกนี้พวกเชื้อโรคตัวดีที่มันอยู่ในลำไส้ของเรานะมันเป็นที่เป็นเหมือนบ้านของมันนะกินของหวานแล้วแก่เลยจริงไหมครับมีโอกาสได้ครับสมรรถภาพตอนผมอายุ20-30กับตอนนี้ต่างกันยังไงบ้างตอนนี้ฟื้นตัวช้ากว่าสมัยก่อนเยอะครับสนิเกอร์ดีมากนุ่มไม่ค่อยมีก็ดีแล้วครับถ้าใส่สนิเกอร์นะครับ prescription ภาษาอังกฤษจากผมในไทยสามารถซื้อยาที่อเมริกาได้ไหมไม่ได้ครับต้องเป็นคนที่จบที่อเมริกาเท่านั้นนะครับถึงจะได้ลูซิดดรีมทำได้จริงไหมครับฟังคลิปผมเลยครับผมทำลูซิดดรีมได้แล้วผมสอนด้วยในคลิปนั้นว่าทำยังไงนะครับอยากจะทำได้ไปทำในคลิปนั้นนะครับแต่บอกไว้ก่อนมันไม่ได้ง่ายนะครับบางคนทำได้โดยธรรมชาติบางคนต้องฝึกบางคนฝึกแป๊บเดียวก็เป็นบางคนก็ฝึกไปโน่นปี2 ปีถึงจะเริ่มทำได้ก็มีนะครับ อยู่ๆภาพตัดจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบไหมครับมีโอกาสได้ครับแต่ภาพตัดก็ไม่รู้แปลว่าตัดอะไรเหมือนกันถ้าตัดเฉพาะตรงตาก็เป็นโรคตานะครับถ้าแบบหมดสติไปเลยอันนี้ก็มีโอกาสเป็นโรคสมองได้หรือว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับเคยลองกินกาแฟก่อนออกกำลังกาย1 แก้วอ่าไม่รู้สึกว่าออกแรงได้กระฉับเฉงมากขึ้นแต่อย่างใดไม่ต่างจากที่ไม่กินเพราะว่าเดิมเราดื่มกาแฟอยู่แล้วหรือปริมาณไม่เหมาะสมน่าจะมันเราดื่มชินอยู่แล้วนะครับลองแบบนี้สิอ่า
บางคนไม่ได้ผลนะแต่บางคนทำแบบนี้แล้วได้ผลคุณลูกช้างลองกินคาร์โบไฮเดรตสักนิดหนึ่งอะไรก็ได้นะครับข้าวโอ๊ตก็ได้กล้วยก็ได้นะครับแล้วกินกาแฟแล้วเกลือนิดหนึ่งนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียวนะครับแค่นั้นเลยถ้าไม่กินเกลือก็เอาอะไรก็ได้ที่มันเค็มๆกินเข้าไปก่อนออกกำลังกายบางคนกินแล้วแรงเยอะขึ้นบางคนกินแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณไม่ต้องทำถ้ามีอะไรเกิดขึ้นได้ concoction เอาไปใช้นะครับอันนี้อะไรเนี่ยมีคนจากฟินแลนด์อีกแล้วนะครับคุณวีหรือคุณหวายนะครับฟินแลนด์นี่คนไทยก็อยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูท่าทางแล้วหลายคนแล้วเหมือนกันนะสวัสดีด้วยนะครับไบโพล่ามีสิทธิ์หยุดยาได้ไหมครับมีครับแต่หยุดได้เมื่อไหร่แล้วแต่คนนะครับผมทานวิตามินดีตัวไหนวิตามินดี3ครับซิงค์ทานานามีอันตรายหรือเปล่ามีผลต่อค่าตับสูงไหมไม่มีผลต่อค่าตับสูงครับกินได้ครับ LDL 180กิน Fish Oil ลดลงมา140คนกิน Fish Oil ต่อหรือเปล่านี่แปลกดีปกติมันควรจะทำให้สูงนะครับแต่ถ้ามันลดลงมากินต่อได้ครับไม่มีปัญหานะตอนเด็กเคยแต่ผ่ากบนั่นดิผมบริจาคร่างกายที่ไหนที่อเมริกาครับป้าพี่น้องบริจาคร่างกายให้ถึงโรงพยาบาลศิริราชเรียบร้อยแล้วเยี่ยมเลยครับหนังหุ้มไปว่าเพศยาวมากเวลารูดเพื่อทำความสะอาดรู้สึกเจ็บการกลิบจำเป็นมากไหมครับถามว่าจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นนะแต่ถามว่าแนะนำไหมแนะนำครับเพราะว่ามันจะทำให้การดูแลเนี่ยมันดีความสะอาดก็จะเยอะขึ้นกับคนที่ไม่ได้กลิบนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคนที่ทำความสะอาดไม่ค่อยดีเนี่ยมันมีโอกาสเป็นมะเร็งในนั้นได้นะครับถ้าเป็นมะเร็งก็ตัดสถานเดียวนะเป็นขันทีในคนจีนเลยนะครับกรดฮอร์โมนที่ใช้ในการสร้างกล้ามอันตรายไหมครับอันตรายครับ IV drip ที่ช่วยเรื่องตับหรือวิตามินอื่นมีประโยชน์ไหมครับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่จำเป็นต้องให้ทำนะฮะมันไม่ได้ช่วยนะครับบอกว่าหมอจะจำคนไข้ที่เสียชีวิตในมือคนแรกได้ไปตลอดจริงไหมครับสำหรับผมไม่จริงครับผมจำไม่ได้แล้วว่าใครเสียชีวิตคนแรกในมือของผมนะฮะมีภาวะอนีเมียต้องทำอย่างไรให้ค่าฮีโมโกลบินขึ้นครับต้องทราบผลของอนีเมียว่ามันเกิดจากอะไรก่อนนะครับถ้าคุณทราบคุณถึงจะทำให้ดีขึ้นได้นะครับเช่นขาดธาตุเหล็กกินธาตุเหล็กถ้าเกิดมีโรคเรื้อรังรักษาโรคเรื้อรังถ้าเป็นทาลัสซีเมียทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับอันนี้เป็นต้นถ้าเป็นเม็ดเลือดแดงแตกต้องหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงแตกแล้วไปแก้ที่เหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าอนีเมียทุกอย่างรักษาเหมือนกันหมดไม่ถูกต้องนะครับถั่วเหลืองตัดต่อ GMO เพื่อได้ผลผลิตมากขึ้นผู้หญิงทานแล้วมีผลเสียกับฮอร์โมนไหมครับไม่มีครับทานได้นะฮะ เป็นตะคริวที่น่องตอนกลางคืนไทยเกิดจากอะไรได้ครับเกิดจากการทานน้ำไม่พอขาดเกลือแร่ขาดแมกนีเซียมหรือไม่ออกกำลังกายเลยไม่ยืดกล้ามเนื้อนะครับใช้กล้ามเนื้อเป็นเวลานานพวกนี้เป็นได้หมดนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับอยากจะแก้ไขก็ต้องไปฟังคลิปนั้นดูนะครับเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกินซิงค์เพิ่มได้มากไหมครับไม่ค่อยได้หรอกครับนะวิธีการทำ ICD ICD นี่คืออะไร implantable cardioversion defibrillator อะไรพวกนี้ป่ะ ถ้าอย่างนั้นคือต้องผ่าตรงนี้แล้วก็ใส่สายเข้าไปในหัวใจนะครับนั่นคือ ICD แต่ถ้า ICD ของคุณคือ intercostal drainage พวกนี้ก็คือไปหาไปหาคลิปดูก็ได้มันก็ต้องเจาะรูเข้าไปทางข้างปอดแล้วก็ใส่สายเข้าไประบายลมระบายเลือดระบายพวกน้ำหรือหนองเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับถ้าคุณเป็นหมอถามอาจารย์ดูก็ได้นะครับหรือไปหาวิดีโอดูก็ได้มีสอนเยอะแยะนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่หมอถามหมอคนที่จะใส่เลยครับเขาจะอธิบายคุณได้นะครับchronic headache ครับเป็นโควิดไม่เคยเจอครับแต่ว่าถ้ามี chronic headache หลังจากโควิด19สิ่งที่ต้องตรวจอันแรกก็คือไปตรวจการนอนหลับเลยครับเพราะว่าบางคนหยุดหายใจในขณะหลับทำให้ปวดหัวเรื้อรังนะครับอืม I don't think I can help you ถ้า chronic headache เจอมาทุกคนแล้วไปตรวจการนอนหลับด้วยทำ sleep study ด้วยนะครับว่าไปเจอแบบไหนแต่ที่แน่ต้องถามก่อนว่าแล้วปวดหัวมันเป็นแบบไหนนะปวดหัวแบบลักษณะแบบไหนถ้าเกิดสามารถบรรยายการปวดหัวให้มันชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยจะสามารถพอบอกได้ว่าเป็นจากอะไรแต่ถ้าเกิดว่าปวดหัวแต่บอกอะไรไม่ได้เลยนอกเหนือจากนั้นก็มันช่วยอะไรไม่ได้เช่นต้องบอกว่าปวดบริเวณไหนร้าวไปตรงไหนลักษณะการปวดเป็นอย่างไรช่วงไหนที่หายปวดบ้างนะครับปวดครั้งหนึ่งนานเท่าไหร่ถ้ามันไม่หายเลยมันจะมีช่วงปวดแรงกับปวดเบา
นะครับแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนช่วงไหนปวดแรงมันปวดนานเท่าไหร่ปวดเบาเนี่ยปวดนานเท่าไหร่นะครับช่วงหลับแล้วมันมีตื่นมาปวดหัวไหมมีอาการข้างเคียงเช่นอ่อนแรงตามัวไม่ชัดคลื่นไส้อาเจียนมีหรือเปล่านะครับใช้ยาอะไรอยู่หรือเปล่ายาคุมกำเนิดกินอยู่ไหมนะครับพวกนี้ทำให้ปวดหัวได้ทั้งนั้นเลยยาแก้ปวดกินตัวไหนไหมถ้าเกิดกินมันก็จะปวดได้นะครับหยุดหายใจขณะหลับมีหรือเปล่าถ้ามีก็ปวดหัวได้เหมือนกันอย่างเงี้ยก็ต้องหาให้หมดเลยนะครับ เป็นรปภเพื่อนร่วมงานเป็นวัณโรคปอดทำงานคู่กันไอทั้งวันถ้าติดเชื้อจะถึงตายไหมครับถ้าไปรักษาไม่ตายครับแต่ถ้าไม่รักษามีโอกาสได้นะครับอันนี้ควรต้องรีบไปตรวจด้วยนะว่าเราเป็นหรือยังนะครับอายุ40อัปควรตรวจคอเลสเตอรอลทุกปีไหมครับควรครับคนไข้อาเจียนขณะใส่เครื่องช่วยหายใจอันตรายแบบอันตรายครับมันลงปอดได้ครับข่าวเกี่ยวกับโซดาไฟผมยังไม่ได้ไปอ่านนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลกใจแล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วมันเกิดฟองควันเยอะๆแล้วหายใจเข้าไปก็ตายได้เหมือนกันนะ ทำยังไงจะเลิกทานขนมน้อยลงบ้างเป็นคนชอบทานขนมมากๆผมก็ชอบทานนะครับแต่มันก็ต้องหักห้ามทุกอย่างครับทุกอย่างอยู่ที่ใจครับใจคุณแน่หรือเปล่านะถ้าใจเราแบบใจเสาะเหมือนนกน้อยก็อาจจะยากหน่อยนะครับพวกนั้นก็คือต้องลองไปทำอย่างอื่นเช่นคุณกินขนมคุณกินน้ำก็เยอะๆเลยบางทีมันลดความอยากได้เคี้ยวหมากฝรั่งอะไรยังพอช่วยได้นะกินอาหารอะไรที่ทำให้มันอิ่มยาวๆเลยเช่นพวกเนื้อพวก อ่าไขมันดีพวกเนี้ยก็จะช่วยลดพวกความอยากได้บ้างนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องนอนให้พอเพราะถ้าเกิดคุณนอนไม่พอเมื่อไหร่แล้วก็วันนั้นแหละคุณได้กินจุบกินจิบกินขนมกินสุดยอดมากเลยนะฮะหลายคนก็ลืมคิดตรงนี้ว่าเฮ้ยนอนไม่พอมันทำให้เราหิวมากขึ้นด้วยเฮ้ยนะร่างกายอ่อนแอหลังเลิกบุหรี่10วันอันนี้ตอบไปแล้วทาง TikTok นี่ครับนะ ไซนัสอักเสบแล้วเชื้อโรคเข้าหูมันคืออะไรก็ที่โพรงไซนัสมันจะมีช่องที่ต่อกับหูอะครับมันก็สามารถไปตามนั้นได้นะครับกินเบียร์วันละ2ขวดอันตรายหรือไม่ครับอันตรายครับเยอะเกินไปแล้วครับนะไลฟ์ทุกวันไหมตอนนี้อาจจะทุกวันอยู่นะครับอ่านหนังสือยังไงครับพรุ่งนี้มีสอบตั้งแต่เช้ายันเย็นให้เข้าใจว่าไม่รู้อาจารย์จะออกอะไรเหมือนกันอันนี้น่าจะยากแล้วอันนี้ต้องไปดูอ่านตามข้อสอบเก่าเลยนะครับอ่านตามข้อสอบเก่าหลายๆอย่างนะ แล้วผมเคยมีวิธีในการอ่านหนังสือยังไงให้มันรวดเร็วไปฟังในคลิปนั้นดูนะครับแต่ว่าตอนนี้มันดึกเกินไปแล้วผมมองว่าไม่น่าจะทันอะไรขนาดนั้นถ้าคุณจะอ่านก็ทบทวนเฉพาะข้อสอบเก่าแล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลต์ก็พอนะครับเพราะจะทบทวนทุกอย่างมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับไมเกรนเกิดจากการนอนเยอะเกินได้ไหมครับได้ครับคอเลสเตอรอล LDL สูงกำลังปรับไลฟ์สไตล์อยู่ควรตรวจซ้ำอีกกี่เดือนถ้ามันสูงมากเช่นแบบ190เลยเดือนเดียวควรจะต้องตรวจแล้วครับถ้าเป็นผมจะตรวจที่ประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งให้แน่ใจก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันได้ผลจริงหรือเปล่าถ้ามันได้ผลจริงมันควรจะต้องเริ่มลดลงมาแล้วถ้ามันไม่เริ่มลดลงมาเลยแปลว่าไอ้สิ่งที่เราทำไม่ได้ผลเลยนะครับมาอยู่เมืองนี้คนเดียวเหงาไหมครับไม่ได้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวหน่อยนะไม่เคยเหงานะครับจริงๆต่อให้ผมอยู่คนเดียวผมก็ไม่เหงาอยู่ดีนะครับ ท้องโตกลัวเป็นโรคตับเจาะเลือดแล้วหมอว่าค่าตับปกติความเสี่ยงจะเป็นโรคตับไหมครับถ้าหมอบอกว่าปกติคือปกติครับถามเขาไปเลยครับว่าท้องโตเนี่ยมันโตเพราะอะไรมันโตเพราะโรคตับโตเพราะมีน้ำโตเพราะมะเร็งหรือโตเพราะอ้วนนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันตรวจได้มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วจริงๆไม่ต้องเจาะเลือดก็ได้ตรวจที่ท้องเฉยๆไม่เจาะเลือดทำไมนะตรวจตรงท้องเราเห็นอยู่ชัดๆนะว่าเป็นตับไม่เป็นตับนะมีปัญหาหรือเปล่าก็บอกได้นะครับ ก่อนผ่าเนื้องอกในมดลูกควรกินอะไรมากขึ้นเป็นพิเศษไม่มีอะไรครับทานอะไรน้อยลงไม่มีเหมือนกันครับงดออกกำลังกายไม่ควรงดครับออกได้ปกตินะครับหมดไฟในการอ่านหนังสือรู้สึกไม่อยากทำอะไรไม่อยากเจอใครอยากนั่งเฉยๆช่วงอ่านหนังสือหนักๆเป็นบ้างหรือเปล่าครับไม่เคยเป็นเลยครับในช่วงที่อ่านหนังสือหนักๆผมจะแก้ไขโดยการมีการพักเป็นช่วงๆบางทีเราก็พักบิดไปบิดมาไปออกกำลังกายนะครับช่วงไหนที่ผมสมาธิหายไปแล้วเนี่ยวิดพื้นครับวิดพื้นเบอร์ปีเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ อายุ57เคยเป็นสุขใสวัยรุ่นควรฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัสด์ไหมครับควรครับเมืองที่ไปอยู่มีป่าใหญ่ผจญภัยมีนะครับออกกำลังกายช่วยลดการเกิดเบาหวานถ้ายังกินหวานอยู่ก็ช่วยลดได้ดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายนะครับกินอาหารเสริมอะมิโนแอซิด18ชนิดจากซอยโปรตีนดีไหมครับไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ถ้าอยากกินก็ได้นะครับมะเร็งลำไส้เป็นกันบ่อยเหรอครับเป็นบ่อยนะครับแนวทางป้องกันมีไหมครับมีแต่มันไม่ได้ผล100%หรอกครับคือออกกำลังกายทุกวันทานอาหารให้มันสมดุลอย่าให้ท้องผูกเป็นอันขาดถ้าท้องผูกก็ต้องกินอะไรก็ได้ที่ทำให้ท้องมันไม่ผูกนะครับอ่า
ความเครียดก็ต้องลดลงไปนอนหลับให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอาหารที่มันมีปัญหาก็อย่าไปกินมันมากนะครับคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอาหารอะไรไม่ดีไม่ควรกินนะครับก็อย่าไปกินมันแล้วกันนะแล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ด้วยนะครับการใช้เซโบไลซินกับผู้ป่วยเส้นเลือดสมองแตกว่าเป็นอย่างไร มันก็มีคนเอามาใช้เพื่อหวังว่าจะช่วยทำให้โอกาสในการฟื้นตัวมันดีขึ้นแต่มันไม่เสมอไปหรอกครับบางคนก็ได้ผลบางคนไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับที่อเมริกาไม่ใช้กันนะครับดังนั้นก็อยากจะลองใช้ก็ได้นะครับแต่ไม่การันตีผลอะไรนะครับโรซี่พันธุ์อะไรโรซี่เป็น Cavalier King Charles Spaniel นะครับนิสัยยังไงก็อืมขี้เล่นนะครับชอบเล่นกับคนไปทั่วนะครับเวลาเจอคนที่ไม่รู้จักใหม่ๆก็ชอบขอเข้าไปเล่นด้วยเจอหมาตัวใหม่ก็อยากจะเข้าไปเล่นด้วยนะครับชอบอาหารนะครับถ้าเรามีอาหารบอกอะไรมันก็ทำนะครับแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมเคยสอนมันแล้วมันไม่ยอมทำก็คือพูดบอกโรซี่พูดอะไรหน่อยเงียบเอาอาหารมาล่อมันก็เงียบอยู่ดีมันก็ยังคงปกปิดความลับที่ว่ามันพูดได้เนาะมันไม่ยอมบอกให้เรารู้นะครับไข่ไก่ควรกินไหมวันละกี่ฟองวันละฟองเดียวครับ ตื่นขึ้นมาตาบวมทุกวันเป็นโรคอะไรครับไม่แน่ไม่นอนบางคนเป็นภูมิแพ้บางคนเป็นโรคไตนะครับบางคนก็มีน้ำเกินในร่างกายดังนั้นต้องไปตรวจนะครับเป็นโรคไตทานแมกนีเซียมได้ไหมครับถ้าคุณหมออนุญาตให้ทานได้ก็ทานได้ครับถ้าหมอไม่อนุญาตให้ทานไม่ควรทานครับเพราะว่าแมกนีเซียมจะเกินในร่างกายได้ครับใช้ CPAP แล้วปวดคอเกิดจากอะไรเกิดจากการที่คุณอยู่ท่าเดิมนานๆนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับ CPAP นะครับ ปกติกล้ามเนื้อสามารถเผาผลาญแคลอรีมากน้อยยังไงได้บ้างครับก็ถ้ากล้ามใหญ่ก็เผาผลาญเยอะกล้ามน้อยก็เผาผลาญน้อยนะครับไม่ได้แปลกอะไรหลังจากบูดบ่อยๆก็ดีแล้วครับมันช่วยในแง่ของการเอาพวกสิ่งสกปรกออกไปนะครับขอบคุณคุณลินนะครับส่งดอกกุหลาบมาให้นะครับแม่อายุ77เป็นเบาหวานบางครั้งเวียนหัวมากน้ำหนักลดเสี่ยงเป็นมะเร็งไหมครับอาการพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมะเร็งครับต้องไปหาเหตุผลว่ามันสงสัยว่าอะไรนะครับแต่ว่าถ้าอายุ77แล้วไม่เคยตรวจคัดกรองมะเร็งก็ควรจะไปตรวจดูนะครับโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้นะครับมีอยากย่าในตาเพิ่มขึ้นวุ้นในตาเสื่อมมีวิทยาช่วยลดลงหรือไม่ไม่สามารถช่วยลดลงได้ครับวุ้นในตาเสื่อมแล้วเสื่อมเลยครับเราลดมันไม่ได้ครับผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วถ้าอยากเข้าใจในสิ่งที่อธิบายไปก็ลองไปฟังคลิปเรื่องของวุ้นตาเสื่อมดูนะครับแมกนีเซียมในตัวไหนเหมาะกับคนเป็นตะคริวได้ทุกตัวครับ ไม่กินไม่พูดไม่กลืนน้ำลายขอบคุณคิมทันวันนี้แม่จากไปแล้วทำใจได้เร็วขึ้นมากก็เป็นกำลังใจให้นะครับอืมทุกอย่างมันก็ต้องมีเกิดมันก็ต้องมีหายไปนะครับจริงๆการที่สิ่งหนึ่งหายไปจุดจบของสิ่งหนึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่งก็ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสวัสดีจากนิวยอร์กสวัสดีจากแอตแลนตานะครับ Q10 ลดไขมันในเลือดได้จริงไหมครับนี่โดนหลอกนะครับ Q10 ลดไขมันในเลือดไม่ได้ครับผมจะกลับมาอยู่เมืองไทยไหมกลับไปเที่ยวครับแต่ไม่อยู่ครับนะนี่เลยเอ่อถ้าไม่ออกกำลังกายกี่เดือนกล้ามหายครับเดือนเดียวครับ KSPE ใช้ปริมดิบเหมือนที่ไทยไหมครับใช้ครับวิดพื้นวันละ10ครั้ง1 ปีมีโอกาสกล้ามขึ้นไหมครับไม่น่านะครับ10ครั้งมันน้อยเกินไปนะฮะที่อเมริกามีนักทัศนมาตรมันคืออะไรไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนมันคือ optometrist หรือเปล่าถ้า optometrist ก็เยอะครับงานวิจัยเกี่ยวกับกระชายดำในการชะลอวัยไหมครับไม่มีครับมันไม่สามารถชะลอวัยได้ครับ ไส้กรอกอันตรายต่อผู้ป่วยมะเร็งจริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับคนเป็นมะเร็งคุณจะกินอะไรก็ได้ครับถ้าคุณจะป้องกันการเกิดมะเร็งคุณต้องป้องกันตั้งแต่ก่อนเป็นมะเร็งแล้วไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งแล้วไปโอ้โฮลดโน่นลดนี่มันไม่ได้ผลอะไรแล้วครับถ้าคุณเป็นมะเร็งไปแล้วกินไปเถอะครับมันไม่ได้ทำให้มะเร็งโตขึ้นแต่อย่างใดนะครับโปรตีนที่เป็นผงชงน้ำมันชงน้ำมีผลต่อไตไหมครับไม่ได้มีผลนะถ้าเกิดคุณกินไม่เยอะนะครับ Diverticulosis ต้องดูแลรักษาตัวอย่างไรบ้างต้องอย่าให้ท้องผูกครับกินน้ำวันละ2-3ลิตรกินผักพวกไฟเบอร์พวกนี้เยอะๆถ้าเมื่อไหร่ท้องผูกกินยาถ่ายอย่าให้มันผูกนะครับแล้วไม่ต้องไปกลัวยาถ่ายด้วยคนที่ควรจะกลัวคือกลัวการไม่ถ่ายนะครับป้าอายุ70แข็งแรงตามวัยทานยาลดไขมันอย่างเดียวกลางวันมักจะง่วงและหลับได้โดยง่ายแต่กลางคืนจะตาสว่างบางคืนจะนอนยากมีคำแนะนำไว้ต้องหากิจกรรมทำระหว่างวันให้เยอะที่สุดเพราะไม่ฉะนั้นถ้าคุณนอนกลางวันแล้วกลางคืนมันก็ไม่ง่วงไม่แปลกอะไรนะครับ ฮิโนกิเอาประโยชน์บนหมอนเนอะดีแล้วพี่ชายอายุ70เป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายเป็นที่ปอดและขานี่เจ็บปวดมากลิ้นแข็งเริ่มพูดไม่ชัดเป็นคำๆอันนี้ก็ต้อง
เป็นกำลังใจให้นะครับมันลำบากอันนี้จะต้องใช้ยาแก้ปวดมอร์ฟีนนะฮะเพื่อที่จะลดอาการพวกนี้นะฮะออกเวทเทรนนิ่งแล้วเจ็บแปลบที่อกซ้ายปกติผิดปกติไหมครับผิดปกติครับแต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ได้อันตรายอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นกล้ามเนื้อที่มันอักเสบเท่านั้นเองกินช็อกโกแลตบูดี้บาร์ที่เดียวหมดแท่งเลยหมดแท่งเลยครับปกติกินช็อกโกแลตก็ต้องหมดแท่งนะเราไม่เหลือไว้นะฮะถ้าเราเหลือไว้เกิดมันมีคนมากินหรือว่าทำของเราตกเสียดายตายเลยนะฮะ ปัจจุบันคิดว่าเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางที่ประเทศไทยอะไรที่มองว่าเรียนแล้วจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศได้มากๆแพทย์เฉพาะทางที่คุณอยากเรียนครับถ้าเกิดคุณอยากเรียนคุณจะได้ประโยชน์มากแล้วมันจะสามารถทำให้เราต้องการทำงานเพื่อให้ได้ประโยชน์ในทางด้านการแพทย์มากแต่ถ้าเราไม่อยากเรียนอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับอายุ67เป็นโรคไตระยะ2เอ่อเรื่องหัวใจรั่วไขมันพอกตับระยะ2ไทรอยด์ทานยาตลอดไปติดตาม5ปีแล้วก็ดีแล้วครับอ่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษนะคือทำพื้นฐานอย่างที่ผมสอนไปนะครับดีแล้วออกกำลังกายประจำทานน้ำเพียงพออาหารให้สมดุลนะครับอย่าไปทานเค็มเยอะในกรณีแบบนี้นะฮะนอนหลับพักผ่อนเพียงพออย่าไปเครียดอะไรนะครับไปเจอธรรมชาติบ้างสังสรรค์กับคนที่ควรสังสรรค์นะคนที่ไม่ควรสังสรรค์อย่าไปยุ่งนะฮะ สารเสพติดแน่นอนก็อย่าไปใช้นะครับกลุ่มทำแค่นี้เลยแค่นี้ง่ายตรงๆเลยไม่มีอะไรเป็นพิเศษพิสดารนะครับพาโรซี่ไปหาสัตวแพทย์บ่อยไหมก็ไม่ได้บ่อยครับหาไปตามที่ควรจะหานะฮะคนที่เป็น depression เคยเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องทานยาลาทูด้าไม่รู้จักตัวนี้เหมือนกันต้องบอกชื่อจริงมันมานะครับถึงจะตอบได้นะดูแลตัวเองอย่างไรมีโอกาสหายขาดไหมครับ depression เคยมีโอกาสหายขาดมีได้ครับดูแลตัวเองยังไงออกกำลังกายให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับถ้าคุณออกกำลังกายเยอะบางทีแบบไม่ต้องใช้ยามันก็หายนะครับอืม โรซี่ไปข้างนอกน่าจะไปนอนนะครับเปลี่ยนที่นอนนะพ่อติดเชื้อในกระแสเลือดอยู่ ICU ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจฝึกช่วยหายใจด้วยตัวเองทราบว่าถ้าพ่อหายไม่ดีขึ้นภายในกี่วันหมอถึงจะตัดสินใจเจาะคอ14วันครับแล้วเรื่องเจาะคอเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับทั้งบอกว่าถ้าหมอบอกเขาควรจะเจาะคอคุณจะควรจะตัดสินใจยังไงดีนะครับแล้วเจาะคอออกได้เมื่อไหร่นะครับเอาออกได้ไหมทำยังไงให้เอาออกได้นะครับมีคลิปพวกนี้ไว้หมดแล้วคุณลองไปฟังดูนะครับหันหัวเตียงไปทางทิศไหนครับหันไปทางทิศเหนือเฉียงนิดนึงนะครับ เหนือหรือเปล่าเนี่ยเอ่อใช่ที่เหนือหรือเปล่าเตียงของเราน่าจะเหนือแหละทางเหนือแหละผู้ป่วยอายุ70มีไอลึกๆกลางคืนมีบางครั้งในตอนกลางวันไปเอ็กซเรย์ปอดมาแล้วเคลียร์สาเหตุเกิดจากอะไรได้สำลักครับถ้าอายุเยอะเนี่ยสงสัยสำลักไว้ก่อนเลยสำลักหรือไม่ก็พวกกรดไหลย้อนแล้วสำลักตอนกลางคืนเนี่ยเป็นหลักนะครับแล้วพวกนี้จะปอดติดเชื้อง่ายมากเลยนะเพราะสำลักของที่อยู่ในนี้ปุ๊บลงปอดปุ๊บติดเชื้อเลยไปเลยนะครับ ไม่มีวิธีแก้นะครับต้องให้หลังจากกินอาหารเสร็จต้องเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวเสร็จปุ๊บแล้วไปเดินย่อยอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงอะห้ามนั่งอยู่กับที่ห้ามนอนเลยนะครับเรื่องซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยบอกให้ทำแบบเนี้ยมันไม่ยอมทำนะครับมันจะดื้อโอ๊ยไม่เอาเหนื่อยแล้วเมื่อยแล้วไม่ขอเดินได้ไหมมันไม่ได้นะครับนะต้องให้อย่ามีอาหารอย่าให้มีน้ำอยู่ในท้องในตอนเวลาที่เรานอนลงไปนะครับแล้วก็ต้องนอนหัวสูงเนี่ยเอาอะไรมารองไว้ข้างหลังเป็นหมอนลุ่มลิ่มอย่างเงี้ยให้นอนสอดลิ่มไว้ตั้งแต่ตรงบริเวณเอวจนถึงหัวให้นอนสูงๆขึ้นมาเลยนะครับถึงจะพอช่วยได้แล้วก็ต้องไปเจอนักกายภาพบำบัดเรื่องการกลืนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปแล้วมีไอเนี่ยอันนี้ยิ่งใช่เลยนะครับต้องแก้ไขนะครับปริญญาเอกสาขาเคมีรู้สึกหมดไฟในการทำวิจัยเหรือแค่ปีสุดท้ายตีพิมพ์งานวิจัย2เรื่องวิจัยที่เหลือน้อยมากหมดไฟจะทำยังไงดีสร้าง passion ในการเรียนให้สำเร็จผมว่าตอนนี้นะคุณหยุดไปเที่ยวซะก่อนขอไปเที่ยวเลย3วันอาทิตย์หนึ่งนะช่างแม่งอะงานวิจัยโยนไว้ที่บ้านอะแล้วคุณไปเที่ยวก่อนเชื่อผมนี่คือภาวะเบิร์นเอาท์หรือภาวะหมดไฟนะครับมันคือภาวะสิ้นยินดีหรือหมดไฟเบิร์นเอาท์ทั้งหลายคุณแปลว่าคุณทำงานมากเกินไปแล้วหยุดซะหยุดแล้วก็ไปบุ๊กตัวเองว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนคุณอยู่ประเทศอะไรผมไม่รู้เหมือนกันอยู่ไทยอยู่อเมริกาอยู่ออสเตรเลียอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งไปเที่ยวกับธรรมชาติเอาตัวเองไปอยู่แถวนั้นทำอะไรก็ได้ให้มันแบบสบายใจนะไปอยู่กับธรรมชาติไปวิ่งเทรลไปอ่านการ์ตูนโดเรมอนไปกินทาโกยากิอร่อยๆกินปลาเผากินหมูปิ้งไทยก็ได้ส้มตำปูปลาร้าอยากชอบอะไรเอาไปเลยนะครับให้มันสบายๆแล้วก็ไม่ต้องคิดเรื่องงานระหว่างนั้นถ้างานมันผุดขึ้นมาในหัวโยนทิ้งซะ
ถ้าเกิดไอเดียผุดขึ้นมาในหัวคุณจดมันลงไว้บางทีไอเดียดีๆในการทำวิจัยมันจะโผล่มาตอนที่คุณไม่อยากจะคิดอะไรกับมันก็ได้จดไว้เฉยๆเลยนะแค่นี้แหละแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับโซเชียลมันมากนะครับถ้าโซเชียลเจออะไรลบๆโยนทิ้งไปจากหัวข้าพเจ้ามาพักผ่อนไม่ได้มาเครียดนะครับทำอย่างนี้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งเชื่อผมแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะฮะเซเลโบไซซินสกัดจากสมองหมูคืออะไรมันคือของที่จะเอามาใช้ในการหวังว่าจะรักษาคนที่มีการบาดเจ็บทางสมองไม่ว่าจะเป็นการกระทบกระแทกทางสมองการเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบในสมองเพื่อหวังว่ามันจะดีขึ้นแต่ไม่ได้จำเป็นว่ามันจะต้องดีขึ้นครับฮินิกิช่วยอะไรบ้างครับเพิ่งตีตอบไปแล้วนะครับแล้วก็ทำคลิปไปแล้วลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับมะเร็งจิสรักษาหายไหมครับสามารถรักษาหายได้ครับแต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าต้องหายได้ตลอดไปบางคนก็ไม่หายเหมือนกันนะครับ GIST มันคือมะเร็งที่มีตัวย่อนะครับ GIST ย่อมาจาก gastrointestinal stromal cell tumor นะครับเป็นมะเร็งที่อยู่ที่กระเพาะนะครับแล้วก็พวกนี้มันเป็นต้นกำเนิดมาจากเซลล์อันหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ในการกำหนดการบีบตัวของกระเพาะนะครับหรือที่เราเรียกว่า gastric pacemaker cell ซึ่งเรียกว่า interstitial cell of Cajal นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมียาเคมีบำบัดชนิดกินตัวหนึ่งชื่อว่า imatinib นะตัวนี้สามารถที่จะแก้ไขมะเร็งพวกนี้โดยเฉพาะระยะแพร่กระจายได้นะครับมันผ่าตัดก็หายนะแต่ถ้าผ่าแล้วมันยังเป็นอยู่ก็กิน imatinib เนี่ยไปตลอดมันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับน้องชายตรวจเจอว่าเป็นฮาชิโมโตะดูแลตัวเองอย่างไรครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับทำเหมือนที่เมื่อกี้ผมสอนพื้นฐานไปแล้วก็กินยาตามที่หมอเขาแนะนำจบเลยนะฮะควอรันทีนหลังจากโควิด19เหมือนเดิมครับควอรันทีน10วันนะครับ5วันแรกเนี่ยถ้าจะออกจากการกักตัวได้ครับไม่มีปัญหาแต่คุณต้องใส่หน้ากากให้ครบ10วันเท่านั้นเองนะครับ กินยานอนหลับ20ปีทุกวันมีโอกาสหยุดยาได้ไหมครับมีได้ครับมันอยู่ที่ใจนะครับเวลาคุณหยุดเนี่ยต้องค่อยๆลดแล้วเวลาเราลดยามันจะนอนไม่หลับเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาคุณต้องฝืนให้ได้ไม่ฉะนั้นคุณจะเป็นทาสของยานอนหลับตลอดชีวิตนะครับแล้วก็จะมีโอกาสสมองเสื่อมไปได้นะครับวิธีในการลดก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับส่วนวิธีที่ทำให้การนอนหลับมันดีขึ้นไปฟังคลิปเรื่องของการนอนไม่หลับสอนไปแล้วนะครับโรคประจำวันคลินิกมีความสำคัญอยู่ไหมครับมีครับ ที่ตอนนี้ที่ผมอยู่อากาศร้อนไหมครับร้อนครับที่ไทยตลกมากโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีเสนอให้บริษัทพนักงานตรวจตาบอดสีทุกปีถามคนตรวจพี่แล้วมันไม่บอดสีปีนี้มันจะมีโอกาสบอดสีเหรอตรวจแล้วมองเห็นผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะครับเล่าเรื่องเตียงนอนเอไอให้ฟังหน่อยครับผมไม่มีเตียงนอนเอไอดังนั้นไม่สามารถเล่าได้นะครับอ่านั่งนานๆเดินนานๆแล้วขาบวมแก้ยังไงครับไปเล่นกล้ามที่ขาครับแล้วก็ลดการกินเค็มดูนะครับมันจะช่วยได้ อายุ35ค่าเกรด1.2ถึง1.3แต่ค่า BMI ปกติมีวิธีให้รู้แน่ๆได้กี่วิธีไปตรวจค่า Cystatin C ครับผมเคยสอนไปแล้วนะครับเรื่องของ BUN creatinine และก็ Cystatin มันคืออะไรต่างกันยังไงไปฟังคลิปนั้นดูนะครับลูกชายอายุ21ลูกสาว19กินแคลเซียมเม็ดเสริมยังมีโอกาสสูงขึ้นได้หรือเปล่าลูกสาวไม่น่าจะสูงขึ้นได้แล้วครับลูกชายยังสูงขึ้นได้ครับมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์รักษาไงดีพ่ออายุ85แล้วติดเชื้อบ่อยหมอไม่ได้ให้ยาเคมีแล้วไม่ได้แล้วครับคือมันได้แค่ยาเคมีเท่านั้นเองนะครับ ถ้า85แล้วมันก็ได้แค่นั้นเลยนะครับเคมีบำบัดมันก็ได้แค่นั้นมากไปกว่านั้นก็ทำไม่ได้แล้วนะครับอืมก็ต้องคือบางอย่างเราต้องพยายามทำใจไว้ด้วยอะเพราะว่าต่อให้คุณอยากจะรักษายังไงเจอหมอที่ดียังไงอะมันก็ได้แค่นั้นแล้วบางทีร่างกายของคนไข้รับการรักษาไม่ไหวนะครับต่อให้แบบเฮ้ยนี่ยาดีที่สุดในโลกใช้แล้วหายแน่ๆแต่ผลข้างเคียงคือคุณตายแน่ๆคุณรับไม่ไหวแน่ๆทรมานแน่ๆอันนี้ก็แปลว่าเราไม่ควรรักษานะครับอันเนี้ยควรจะต้องคุยกับคุณหมอเลยนะครับ ว่ามีวิธีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าถ้าหมอเขาบอกว่าไม่มีแล้วอันนั้นคุณต้องเปลี่ยนเป้าหมายการรักษาจากการรักษาให้หายมาเป็นการรักษาเพื่อที่จะให้คุณพ่อของคุณมีช่วงชีวิตสุดท้ายที่มีความสุขสูงที่สุดมากที่สุดคุณพ่ออยากจะทำอะไรทำนะครับอยากจะกินอะไรกินไม่ต้องกลัวว่าของที่กินเข้าไปมันจะมีปัญหาอะไรไหมมันจะไม่ดีมันจะเป็นของที่ไม่ดีต่อสุขภาพอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณควรจะห่วงความสุขของคนไข้มากที่สุดนะครับ บางทีนะผมจะบอกให้คุณทราบไว้หลายๆครั้งเนี่ยที่ญาติพยายามเต็มที่เพื่อจะรักษาคนไข้แต่ในใจของคนไข้ลึกๆจริงๆอะฉันอยากจะพอแล้วฉันเหนื่อยแล้วเหนื่อยมามากแล้วขอหยุดได้ไหมแต่ที่ฉันยังไม่หยุดเนี่ยเพราะว่าฉันไม่อยากจะให้ลูกเสียใจไม่อยากจะให้ครอบครัวเสียใจอยากจะให้ครอบครัวเนี่ย
ยังมีกำลังใจที่ยังมีฉันอยู่เป็นร่มโพล่มใสอยู่ได้เขาทำเพื่อลูกจนวันสุดท้ายที่เขาไปทั้งที่จริงๆเขาไม่ไหวแล้วนะแต่เขาทำเพื่อคุณนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณลองคิดมุมนี้บ้างว่าถ้าเป็นคุณเป็นอย่างนั้นซะจริงๆเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบไหนนะครับผมเจอคนไข้แบบนี้มาหลายคนแล้วที่ผมรู้เพราะว่าผมไปนั่งคุยกับเขานะครับโดยปกติอย่างผมตอนเป็นตอนที่ผมทำงานเนี่ยผมตรวจคนไข้โรคปูไทปอมจะมีคนที่เป็นมะเร็งอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ญาติมันทำนู่นทำนี่เต็มที่แล้วผมก็เคยแบบพอผมดูคนไข้เสร็จทุกคนไม่มีอะไรว่างๆตอนบ่ายผมก็ไปนั่งคุยกับเขาบอกว่าเออวันนี้เรามาคุยเล่นๆนะคุยไปคุยมาจริงๆเราก็เข้าใจแล้วเขาไม่ได้อยากจะเป็นภาระใครแล้วเขาอยากจะพอแค่เนี้ยนะครับแล้วเราก็เอาญาติมาคุยบางทีญาติไม่รู้เลยซ้ำไปว่าคนไข้เขาอยากเป็นแบบนี้นะฮะนั่นแหละเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะน้ำแร่ทำให้เลือดเป็นด่างใช่ไหมครับไม่ใช่ครับซักผ้าเสร็จใส่หูฟังตลอดง่วงบ่ายก็นอนดีแล้วครับซึ่งยินดีกับซึมเศร้าต่างกันเกี่ยวกันยังไงถ้าคุณซึมเศร้าคุณจะมีโอกาสเป็นภาวะซึ่งยินดีได้ซึ่งยินดีไม่จำเป็นต้องซึมเศร้าครับซึ่งยินดีบางทีทำงานมากจนเกินไปก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันครับซึมเศร้ามันเป็นโรคที่ต้องรักษาไม่รักษาเนี่ยมันไม่ค่อยหายยกเว้นว่าคุณเป็นนักกีฬาออกกำลังกายบ่อยๆพวกนี้ซึมเศร้ามันหายเองได้นะโรคอื่นมีโอกาสหายขาดไหมครับมีถ้าคุณไม่ไปเจอตัวกระตุ้นได้ตลอดชีวิตอันนี้หายขาดเลยนะครับอืมกำลังจะนอนหายใจไม่อิ่มลุกความดัน166ตอนนี้เลยก็ไปหาหมอเลยครับนะแนะนำอาหารบำรุงสมองไม่มีครับไม่มีตัวไหนที่บำรุงสมองได้ไม่จำเป็นต้องกินอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ คือของที่เรากินเข้าไปว่าหวังว่าเราจะฉลาดขึ้นหรือสมาธิดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะอ่าที่ยังพอมีงานวิจัยบ้างก็มี Creatine ที่ใช้เล่นกล้ามนี่แหละมันช่วยบำรุงสมองได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณกินปุ๊บคุณจะฉลาดเลยนะไม่เป็นแบบนั้นนะครับอาการเส้นเลือดดำอุดตันเป็นยังไงไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าปวดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วถ้าไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าไปตรวจครับนะไปตรวจก่อนเลยนะครับเวลาที่เราไม่รู้อะไรเนี่ยเราต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขารู้เนี่ยเขาดูนะครับ แล้วอาการปวดมันก็เป็นหนึ่งในอาการของเส้นเลือดดำอุดตันที่ขาได้โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเพิ่งผ่าตัดอะไรสักอย่างมาใหม่ๆนะครับมีข่าวมาคนบันเทิงไปผ่าตัดความสูงปัจจุบันเป็นมะเร็งเกี่ยวกันไหมครับไม่เกี่ยวครับนะครับความจำดีมากก็มันมีวิธีการฝึกนะครับบุ้งน้อยจะได้กลิ่นของหมาตัวอื่นเลยมาฉี่ตรงนั้นนี่ไม่น่าใช่นะครับสนใจเลเซอร์ยิงหนวดตัวเองราคาเครื่องละเท่าไรผมก็จำไม่ได้นะครับ ผมก็จำราคาไม่ได้ มันเป็นเลเซอร์ IPL อะครับ ลองไปหาในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ประเทศไทยกับที่นี่มันจะราคาเท่าไรนะครับเดี๋ยวผมลองค้นดูว่าราคามันประมาณเท่าไรที่นี่โอ้มีหลายราคาจังเลย มีตั้งแต่129เหรียญจนกระทั่งแบบ400เหรียญเลยก็มีนะครับแต่ถ้าอันที่โอเคหน่อยก็น่าจะประมาณ200-300เหรียญก็แบบแพงหน่อยก็หลักหมื่นนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับผ่าตัดมดลูกแล้วชอบปวดหลังปวดเข่าข้อศอกเป็นอาการของโรคฮอร์โมนไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันนะครับยกเว้นว่าคุณผ่าเอารังไข่ออกไปด้วยเนี่ยเกี่ยวกันนะครับไม่อยากเรียนหมอแล้วอยากมีแฟนเป็นหมอแทนก็คุณก็จะต้องทำตัวให้หมอเขาชอบคุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำตัวให้หมอเขาไม่ชอบคุณก็ไม่มีได้นะครับนะตรวจสุขภาพแล้วหมอหัวใจโตนะครับอันตรายมากหรือเปล่าถ้าโตเล็กน้อยก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากแต่ว่าถ้ามีโรคอะไรที่ทำให้มันโตแล้วคุณไม่รักษาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอันตรายมากนะครับ โรซี่เป็น Cavalier ใช่ครับสมองตอนนั้นตอนนี้ผมคิดว่าโหดมากตอนนี้โตขึ้นนิดหนึ่งแล้วนะครับทุกปีต้องนี่ทานอาหารเย็นควรทานอาหารกี่โมงถึงกี่ทุ่มมันไม่มีคำว่าควรนะครับแต่ว่าควรจะเว้นช่วงระยะเวลาระหว่างอาหารเย็นกับก่อนนอนเนี่ยสัก3ชั่วโมงนะครับ
ผมก็ตอบคำถามทุกคำถามเลยครับคุณฉลามนะครับจะสอบเข้าหมอเลยลุยเลยครับเป็นไฮโปไทรอยด์ตรวจครั้งสุดท้ายค่าเลือดปกติหมอยังให้ทานยาต่อไปเพราะอะไรครับมันก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเป้าหมายของการกินยาคือก่อนการกินให้ฮอร์โมนมันปกติครับถ้าเกิดคุณกินน้อยเกินไปฮอร์โมนจะต่ำถ้าเกิดคุณกินเยอะเกินไปฮอร์โมนจะเกินถ้าเกิดคุณไม่กินเลยคุณจะไม่มีฮอร์โมนเลยนะครับดังนั้นคนที่เป็นไฮโปไทรอยด์มันต้องกินยาไปตลอดถูกแล้วครับนะ มีตัวใช้เวทมนต์อาวุธแต่ไม่สุดสักทางครับผมจะชอบตัวที่ไม่สุดสักทางครับใช้เวทมนต์ได้ก็ใช้อาวุธได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสุดสักทางหนึ่งมันจะแบบไม่ได้ชอบผมชอบเป็นเป็ดอะเป็ดหลายๆทางนี่แหละเจ๋งดีนะครับมีไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์สักวันเดี๋ยวน่าจะมีนะครับเดี๋ยวลองดูอาจจะวันศุกร์ก็ได้นะครับใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรใช้ Apple นะครับกินน้ำตาลทำให้แก่จริงไหมครับมีส่วนนะครับแต่ว่าไม่ต้องเลิกกินหรอกครับผมก็กินเนี่ยผมกินก็น้ำตาลเราก็กินตามปกติไม่ได้กินเยอะกินพอประมาณนะฮะถ้าเทียบห้องพื้นที่เดิมกับห้องที่นี่ถือว่าเป็น2เท่าบอสตันไหมครับไม่2เท่านะก็เกือบเหมือนกันนะครับอายุ81บางช่วงบ่ายนี้ยังรู้สึกเพลียพอทานน้ำหวานก็รู้สึกดีขึ้นน่าจะเป็นอาการของโรคไหมครับไม่น่าจะเป็นอาการของโรคอะไรหรอกครับนะ น่าจะขาดพลังงานเนี่ยเรากินอาหารพลังงานเข้าไปก็อาจจะช่วยเราได้นะครับโรคไหลตายเกิดจากอะไรเกิดจากความผิดปกติทางอ่าการนำไฟฟ้าในหัวใจเป็นหลักนะครับออกกำลังกายนานขนาดไหนหอบหืดถึงดีขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นสักเดือนหนึ่งอะแต่ต้องออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอสม่ำเสมอแล้วตอนออกกำลังกายต้องไม่ใช่แบบไปวิ่งที่มันมี PM 2.5มากนะอย่างเช่นแบบวันนี้ PM 2.5เยอะแล้วก็ AQI แบบ100แล้วคุณไปวิ่งสวนลุมแล้วก็สูดเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันครับก็หอบหืดกำเริบนะ กินยาซึมเศร้าหลายปีมีลูกได้ไหมครับมีได้ครับแต่ต้องไปคุยกับหมอเขาก่อนว่ายาตัวไหนที่คุณต้องหยุดไปนะครับยา Minox มีผลอะไรไหมถ้าใช้ระยะยาวไม่มีผลอะไรครับเป็นเนื้องอกมดลูกถ้ายังไม่ใช่เนื้อร้ายอาหารที่คุณเป็นปัญหาประเภทไหนกินได้ทุกประเภทครับแผลในสมองทำไงทำไมส่งผลหลายโรคครับเพราะว่ามันคือสมองมันมีหน้าที่ในการทำอะไรสักอย่างถ้าเกิดคุณไปทำให้ศูนย์บัญชาการมันเสียไปอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดผลอะไรหลายๆอย่างบางคนก็อ่อนแรงลมชักโรคจิตมีหมดทุกอย่างเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ หลังผ่าไทรอยด์ออกกำลังกายได้ไหมครับได้ครับไปนอนก่อนนอนให้สนุกนะครับเคยมีความรู้สึกดิ่งแล้วไม่นานก็เป็น panic อันนี้ไปรักษาเลยครับนะนั่งนานเดินนานๆแล้วขาบวมอันนี้ตอบไปแล้วนะครับอืมอินากิถูกๆใน Shopee มันคือ fragrance ไม่ใช่ essential oil เวลาซื้อก็ต้องอ่านดีๆใช่นะครับการซื้อโปรตีนพืชชนิดไหนดีอายุ50ชนิดไหนก็ได้ครับที่ราคาถูกแล้วก็มีส่วนผสมครบนะครับก็ต้องลองไปอ่านดูนะครับกินฮิโนกิจาก diffuser ตอนนี้ทำให้หลับสบายดีแล้วครับ ไวน์เหล้าเบียร์เลือกอะไรดีครับผมไม่ชอบเหล้านะครับผมชอบไวน์กับเบียร์นะครับ Silent Touch ดีหรือเปล่าอันนี้ถามมาหลายรอบมากเลยดีถ้าเกิดคุณกินน้ำวันละ2-3ลิตรนะครับถ้าเกิดคุณกินน้ำน้อยถือว่าไม่ดีครับเป็นข้อเสียเลยด้วยซ้ำไปมันจะทำให้ลำไส้แตกได้นะครับถ้าเกิดคุณกินแล้วคุณไม่กินน้ำตามเยอะๆเพราะว่ามันจะถ่ายไม่ออกแล้วกลายเป็นสิ่งอุดตันในลำไส้นะครับขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับวันนี้ทุกคนก็ดูเก็บกดเหมือนกัน เมื่อกี้รอหมอตอบตั้งแต่3 ทุ่มคำถามเยอะมากคือคนที่ส่งเงินมาให้ผมทางยูทูบเนี่ยมันต้อง100ขึ้นไปมันถึงจะโชว์ให้ผมเห็นแล้วผมถึงจะเห็นคำถามแล้วถึงจะอ่านก่อนแต่ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นน่ะเช่น19 บาท40 บาทเนี่ยมันจะขึ้นมาเหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นเด้งขึ้นข้างบนทำให้ผมเห็นนะครับนั้นถ้าเกิดคนแบบอยากจะให้ผมเห็นเลยแล้วผมตอบอันนั้นก่อนมันต้องมากกว่านั้นเพราะว่ามันจะเห็นอันนี้คือไม่ได้ผมโลภนะคือมัน algorithm ของยูทูบเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อืมเราก็ต้องแบบอ่านลิงก์ไม่งั้นผมก็จะอ่านลิงก์ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเจอนี่แหละนะครับผมดื่มนมวัวไหมครับดื่มครับหุ้นมาแรงอุปกรณ์เก็บอวัยวะที่บริจาคมันเคยมีช่องหนึ่งเอาชื่อผมไปอ้างเหมือนกันนะบอกว่าผมมองว่าหุ้นพวกเนี้ยมันมี Transmedic ที่มันหุ้นตกมันก็ไม่เชิงมาแรงนะมันลดลงไปด้วยซ้ำไปเพราะว่าตอนแรกมันจะเจ๊งอะเนื่องจากว่ามันจะมีเฉพาะบางที่ที่เขาใช้แล้วก็ต้องไปแข่งกับอีกที่หนึ่งนะครับ
Transmedic ก็ต้องไปแข่งกับ Ex Vivo นะตอนเนี้ยนะเดี๋ยวนี้ยังมีใช้อัลลังอยู่ไหมครับไม่มีแล้วครับเส้นเลือดดำขอดที่ขาเยอะแบบเห็นชัดมีเจ็บแล้วอันตรายไหมไม่อันตรายครับเกี่ยวกับโรคหัวใจไหมครับไม่ได้เกี่ยวข้องครับควรรักษายังไงดีถ้ามันเยอะมากต้องผ่าตัดทิ้งนะครับแต่ถ้ามันไม่เยอะขนาดเล็กก็ยิงเลเซอร์ได้ถ้าเกิดว่ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีการฉีดสารทำให้เส้นเลือดดำตรงนั้นฝ่อไปนะครับอีจิบา62ยังถามว่าทานเวย์โปรตีนไหมครับทานได้ครับอยู่ม .4 อยากลองเข้าคณะแพทย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดต้องเตรียมตัวอย่างไรต้องเก่งระดับไหนถึงจะเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ครับข้อแรกต้องเก่งระดับท็อปของประเทศนะครับคือถ้าเตรียมตัวตอนนี้ได้ก็ดีนะฮะขอให้ได้ 4.00 ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็น requirement แรกเลยอย่างน้อยก็ต้อง 3.9 ขึ้นไปตลอดเวลานะครับแล้วก็Harvard Medical School เนี่ยไม่สามารถเข้าไปตั้งแต่จบม.ปลายได้คุณต้องไปเรียนอะไรสักอย่างมาก่อน4ปีและไอ้4ปีนั้นนะต้องเป็นปีที่คุณได้ท็อปของทุกวิชาทุกประเทศท็อปทุกอย่างนะครับข้อแรกก็ต้องเรียนให้เก่งก่อนแล้วเก่งไม่พอต้องมีกิจกรรมอะไรที่มันเพื่อสังคมแล้วก็ต้องแสดงให้เขาเห็นได้ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้นะครับเพราะว่าคำถามหนึ่งในการสอบเข้า Harvard ที่เขาจะมองเลยก็คือว่าคุณจะสามารถทำอะไรให้กับโลกใบนี้ได้ถ้าเขาไม่มั่นใจในคำตอบคุณเช่นแบบคุณจบไปคุณอยากฉันอยากจะช่วยเหลือคนฉันอยากจะเป็นหมอฉันอยากจะเป็นวิศวกรที่เก่งอันเนี้ยไม่ได้เรื่องนะครับคุณต้องสามารถบอกเขาได้เลยว่าถ้าฉันจบไปฉันต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศของฉันด้วยการทำอะไรสักอย่างก็ว่าไปนะครับถ้าคุณสามารถที่จะมีแบ็กบอกได้ว่างานวิจัยที่ฉันทำมาเนี่ยทำเพราะว่าเห็นประโยชน์ของมันในอนาคตและคิดว่าตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศของฉันได้ไอ้อย่างเงี้ยเขาจะแบบคนนี้มี potential เราต้องเอามันมาเรียนนะคนที่มีโอกาสจะขึ้นเป็นระดับผู้นำได้เช่นแบบบารักโอบามาอย่างเงี้ยมีโอกาสขึ้นเป็นระดับผู้นำระดับใหญ่อย่างเงี้ยคุณจะได้เรียนแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีโอกาสอะไรเลยแบบนี้ไม่สามารถแสดงให้เขามีความมั่นใจได้นะเขาก็จะไม่รับเขาเรียนดังนั้นตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้นะครับสวัสดีครับคุณเลสเตอร์ไทม์นะครับหน้าชาทั่วหน้าเป็นบ่อยโดยเฉพาะช่วงนี้อดนอนนอนไม่หลับอันนี้ปกติไหมครับถ้าเป็นก็ปกติดีครับก็อย่าไปอดนอนแล้วกันนะฮะเหน็บชาที่ข้างใดข้างหนึ่งตอนกลางคืนบางครั้งสะดุ้งตื่นเลยตื่นมาปวดน่องมากก็เราอย่าไปนอนทับข้างนั้นแล้วกันนะครับมีความสนใจทำซีรั่มของตัวเองมาสงสัยว่ามันทำได้ไหมครับเพราะวันนี้เป็นสกินแคร์ผมไม่แน่ใจว่ามันทำแล้วมันจะมีประโยชน์ในพวกเพปไทด์พวกนี้นะครับเพราะว่ามันทำเรามาทาตรงบริเวณสกินแล้วเนี่ยมันต้องสามารถดูดซึมเข้าไปได้แล้วมันต้องเอาไปใช้อะไรได้นะครับส่วนตัวคิดว่ามันก็เป็นกิมมิคที่ดีเหมือนกันนะแต่มันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าเนี่ยสำหรับผมคิดว่าไม่ได้นะครับทำช่อง YouTube เพิ่มติดตาม600,000รายได้เท่าไหร่บอกได้ไหมครับไม่น่าจะบอกได้นะครับแต่ถ้าให้บอกก็น่าจะมันไม่แน่ไม่นอนแต่ละเดือนก็ไม่เท่ากันแต่น่าจะอยู่ถ้าประมาณเท่าไหร่ดีอะน่าจะประมาณ200,000มั้งผมดูบอลไหมครับดูถ้ามันเปิดขึ้นมาแล้วเจอแต่ถ้าเกิดไปเปิดเพื่อหาบอลดูนี่คงไม่ไปนะครับไม่อยากปรับเมนมิโนทอนซินมีวิธีให้นิ่วไม่เกิดไหมครับต้องไปตัดทอนซิลออกครับถึงจะหายนะครับไม่งั้นก็ต้องดูแลสุขภาพช่องปากแล้วก็ไปหาเครื่องมือในการเอานิ่วออกมาให้ได้นะครับผม VO2 max เท่าไหร่ไม่เคยวัดเหมือนกันครับอาการชามือตอนนอนเกิดจากอะไรครับเกิดจากการไปนอนทับมันหรือไม่ฉะนั้นก็มี carpal tunnel syndrome ก็คือมีการที่มันมีอะไรไปกดเป็นพังผืดตรงนี้ฮะกดเส้นประสาทซึ่งมันมักจะเกิดกับคนที่มีการกดทับตรงนี้บ่อยๆเช่นพิมพ์คอมพิวเตอร์แล้วเอามือวางอย่างนี้เรื่อยๆหรือสับหมูเขียงอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นได้นะต้องไปแก้ไขตรงนั้นดูนะครับ Is it necessary to take HPV vaccine? Yes, it is necessary to take it. เคยทำให้คนไข้บางกลิ่นฟลู N95 เลยนั่นสิครับนะเราควรจะให้เขาบ้วนปากก่อนนะแบบนี้หมอที่เอานิ้วทอนซิลออกบ่อยมากบางช่วงคอหลังมีกระพุ้งแก้มมีช่องหลืบมากจนน่ากลัวนั่นสิครับเราก็ต้องเอาไปเอามันออกเนาะยิมที่คอนโดมีเจ้าหน้าที่มาเช็ดฆ่าเชื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายเป็นระยะไหมครับมีครับแต่มาตอนไหนผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเพราะตอนลงไปก็ไม่เจอเขานะฮะ
ระหว่างผ่าตัดเขาทำยังไงให้เลือดไม่ไหลจนคนไข้เสียชีวิตครับก็ต้องมีการจี้บริเวณเส้นเลือดผูกเส้นเลือดให้ดีแต่ว่าทำยังไงมันบางทีมันก็ไหลเยอะก็ต้องมีการให้เลือดเหมือนกันในการผ่าตัดใหญ่นะครับนี่คุณอภิวัตรเนี่ยอันเนี้ยมันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับที่แบบถ้าให้มา100มันเด้งขึ้นมาเห็นเพื่อนอ่านหนังสือในห้องสมุดกันตอนประมาณ3-4ทุ่มถึงตี4ตี5แล้วนอนคิดว่ามันดีหรือไม่ดีคิดว่าแต่แล้วแต่คนแนะนำว่าดีที่สุดในการอ่านหนังสือผมคิดว่าถ้าสำหรับผมนะไม่ดีมันมันอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยสบายตัวมันดีอย่างเดียวคือมีสมาธินะครับแล้วอ่าถ้าเกิดคุณนั่งอ่านหนังสือแล้วอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาไม่สบายตัวมันอ่านแล้วมันจำอะไรไม่ได้หรอกนะครับยกเว้นถ้าเกิดห้องสมุดนั้นมันเป็นห้องสมุดที่ดีมากๆนะครับคุณเข้าไปอ่านหนังสือแล้วคุณเอาขนมเข้าไปกินเอาอาหารเข้าไปกินได้แล้วเอาถุงนอนที่แบบนิ่มๆเข้าไปนอนได้อย่างเงี้ยอา อย่างนั้นผมมองว่ามันดี การอ่านแบบถึกทนเนี่ยมันจำได้ไม่ค่อยดีหรอกครับคืออ่านไปสักพักหนึ่งคุณต้องไปพักทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ร่างกายมันได้พักผ่อนบ้างแล้วก็ให้ความจำที่เราจำไปเนี่ยมันจัดเรียงตัวบ้างนะครับจริงๆเนี่ยการที่คุณอ่านหนังสือเสร็จแล้วนอนแล้วตื่นมาอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยมันดีนะมันจะทำให้ความจำที่คุณอ่านมาทั้งหมดมันจัดเรียงตัวแล้วก็ทำให้จำได้แม่นขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะครับถ้าถามผมว่าทำยังไงแล้วมันดีในการอ่านหนังสือ ผมว่ามันแล้วแต่คน แต่ถ้าถามว่าผมทำยังไงแล้วถึงจะอ่านได้ดีสำหรับผมเนี่ยคือทุกวันที่ผมอ่านหนังสือหนักๆผมจะออกกำลังกายก่อนเลยวิ่งออกกำลังกายอาบน้ำกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วตอนนั้นแหละจะมีสมาธิแล้วค่อยอ่านผมเวลาที่ผมมาอ่านหนังสือได้ดีที่สุดคือประมาณ3ทุ่มเท่าที่ลองดูมาแล้วนะ3ทุ่มนะแล้วก่อนหน้าที่จะอ่านหนังสือต้องไม่เล่น social เลยต้องไม่ดูทีวีไม่เล่นมือถือไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าของพวกนั้นมันจะวนเวียนอยู่ในหัวตอนที่เราอ่านหนังสือมันทำให้เราอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ไปออกกำลังกายเต็มที่กินอาหารให้ท้องอิ่มพักผ่อนสักพักหนึ่งอาบน้ำโดยเฉพาะถ้าน้ำเย็นเนี่ยผมชอบมากเลยอาบน้ำเย็นมีสมาธิแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือก็นั่งทำสมาธิแป๊บหนึ่งแล้วค่อยอ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจะพักทำอะไรก็ได้4-5นาทีแล้วกลับมาอ่านใหม่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นพักวิดพื้นพักสควอตพักไปกินน้ำอะไรเงี้ยก็ได้นะล้างหน้าก็ได้นั้นถึงจะเป็นสิ่งที่ผมว่ามันดีที่สุดนะครับ โพรงจมูกเป็นจุดที่เลือดออกง่ายกว่าจุดอื่นไหมครับเช่นเลือดกำเดาไหลไม่จำเป็นแต่ในโพรงจมูกมันก็ทำให้เลือดออกได้ง่ายในคนที่มันมีเส้นเลือดเพราะมันมีเส้นเลือดตรงเนี้ยอยู่ตรงจมูกตรงสันตรงจมูกด้านในตรงเนี้ยบางคนไปเขี่ยตรงมันบ่อยก็เลือดออกได้นะครับผมเล่นกล้ามไหมเล่นครับสนุกดีเล่นเทนนิสตอนทุ่มถึง2ทุ่มทุกวันควรไว้กี่ชั่วโมงก่อนเข้านอน heart rate 150ก็อย่างงี้อาจจะนอนสัก4-5ทุ่มนะครับ โรซี่ตื่นเต้นกับที่ใหม่ไหมที่ตื่นเต้นดีครับผมใช้เอไอเข้ามาใช้ในการทำงานไหมตอนนี้ยังไม่ค่อยใช้ครับใช้แต่ ChatGPT นะครับเคยไปออกกำลังกายในยิมปั่นจักรยานคนที่นั่งข้างๆเขาคุยกับคนอื่นแต่กลิ่นปากเขามาทางเราเร่งสปีดรีบหนีดีกว่าผมว่าเหมือนกันนะคนเสียชีวิตโดยไม่ใช่จากสมองเกิดจากโรคระบบต่างๆล้มเหลวอวัยวะในที่บ่งบอกว่าเสียชีวิตแล้วก็ถ้าสมองไม่เสียก็มีแค่หัวใจครับที่บ่งบอกว่าเสียชีวิตแล้วนะครับลองกล้วยกาแฟดำและกินบ๊วยเค็มนิดหนึ่งลองดูนะครับ เบาหวานลงไตมีวิธีทำให้การกองตันของไตดีขึ้นไหมครับมีแต่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไรข้อแรกคุณต้องคุมเบาหวานให้ได้100%เต็มก่อนถ้าคุมเบาหวานไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับไตไม่มีทางดีแล้วถามว่าต้องคุมได้ในเวลาเท่าไรต้องคุมได้วันนี้เดี๋ยวนี้ด้วยซ้ำไปไม่ใช่แบบรออาทิตย์หน้ารอเดือนหน้าได้ไหมไม่ได้ครับเพราะไตมันไม่รอของคุณแน่นอนนะครับแล้วที่เหลือดูแลเหมือนกับคนที่เป็นโรคไตทั่วไปคือผมอธิบายไว้แล้วนะครับสามารถไปดูได้ในคนที่มีค่าไตสูงเราจะดูแลตัวเองยังไง การดูแลทุกอย่างอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับทำขนมเซียงเสร็จพอดีแล้วครับคนออกกำลังกายบ่อยเป็นปีจนมีกล้ามเห็นชัดเลิกออกกำลังกายกล้ามจะหายหรือไม่หายได้ครับนะคุณพัชรีขอบคุณมากครับที่สนับสนุนมานะครับอันนี้อะไรโซดามินช่วยปรับสมดุลความเป็นด่างจริงหรือเปล่าครับจริงในคนที่เป็นโรคไตต้องเป็นคนที่เป็นโรคแล้วนะถึงจะจริงแล้วก็บางคนที่เป็นนิ่วบางชนิดนิ่วกรดยูริกเนี่ยจริงผมทำคลิปเรื่องโซดามินไปแล้วครับสามารถไปเปิดดูได้ในคนทั่วไปไม่ต้องกินนะครับถ้าคิดจะไปกินเพราะว่าเฮ้ยเขากินแล้วชะลอวัยกินแล้วช่วยทำให้ไตไม่เสื่อมอันนี้ขี้โกงโกหกนะครับไม่ต้องไปเชื่อนะครับหมอชาวลิตจุฬาเชี่ยวชาญมะเร็งเก่งมากไหมครับมีช่องส่วนตัวของท่านเองด้วยรุ่นพี่ผมเองครับเก่งครับใจดีด้วยนะครับนี่ไปหาได้เลยนะครับ
ขอบคุณคุณหมีม่วงนะครับ Purple Bear นะครับนี่มาแข่งกับหมีเนยนะครับนี่หมีม่วงเวลาผ่าตัดความรู้สึกเป็นยังไงกลัวคนไข้เจ็บไหมครับไม่กลัวครับว่าดมยาไปแล้วนะกลัวทำไมฮะเห็นในหนังช่วยเหลือผู้ป่วยมีอาการหายใจฉุกเฉินใช้เข็มปักทรวงอกปักได้ทุกที่ไหมครับช่วยได้จริงๆเหรอช่วยในคนที่มีปอดแตกแล้วก็มีลมรั่วออกมาในช่องเยื่อหุ้มปอดครับพวกนี้ต้องเอาเข็มระบายลมเจาะได้ทุกที่ไหมได้ไม่ได้ทุกที่ครับส่วนใหญ่ถ้าปลอดภัยอ่ะสมัยใหม่ค่อยเจาะด้านข้างแต่สมัยก่อนอ่ะเจาะตรงนี้ตรงกลางนะครับผมก็ยังเจาะตรงนี้อยู่ผมไม่เจาะข้างๆนะตรงนี้ผมชอบมากกว่ามันง่ายกว่าเยอะเลยนะครับคือมันซี่โครงต้องซี่โครงช่องที่สองตรงกลางไหปลาร้าแล้วอย่างนี้ใช่ไหมเราจับไหปลาร้าคือตรงกลางตรงนี้หัวของไหปลาร้าอยู่ตรงนี้นะครับหางของไหปลาร้าก็อยู่ตรงบริเวณไหล่เรายาวขนาดนี้แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งก็ประมาณนี้นะฮะนี่ไหปลาร้าลงมาช่องหนึ่งนะตรงเนี้ยเราทำตรงนี้ไหปลาร้าแล้วตรงนี้มันมีกระดูกอีกอันหนึ่งกระดูกซี่โครงอันที่สองนะครับช่องเนี้ยจิ้มไปเลยจิ้มปากเลยนะครับไม่ต้องกลัวทะลุโดนอะไรต้องให้มันทะลุนะครับไม่งั้นมันจะไม่สามารถระบายลมได้นะครับเคสคุณคิมเบียร์จีนักยิมบินเกาหลีอาการล้มหมดสติกลางงานแถลงข่าวและต้อง CPR เบื้องต้นรายงานว่าคุณคิมไม่พบอันตรายใดๆสงสัยเป็นไปได้ไหมไม่มีอะไรแดงหัวใจหยุดเต้นเป็นไปได้ครับแต่ไม่ได้หรอกมันมีอะไรสักอย่างผมไม่ได้ดูเหมือนกันนะอืมมันจะมีมันจะมีลักษณะบางอย่างคืออาจจะเป็นเรื่องของหัวใจเต้นผิดปกติเป็นหลักนะครับที่เป็นแบบนั้นได้แนะนำการนำเสนอ Case Study ให้เก่งดูโปรตอบอาจารย์ได้ราบรื่นหน่อย เราต้องเข้าใจเคสนั้นทั้งเคสจริงๆโดยที่คุณไม่ต้องดูนะครับถ้าคุณยังต้องแบบอ่านมันอยู่เรื่อยๆหันไปดูเรื่อยๆแบบเราทำ differential diagnosis เราจะต้องอ่านอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ไม่โปรถ้าโปรจริงเราต้องมองหน้าอาจารย์ได้ตลอดเวลาแล้ว PowerPoint เป็นแค่ส่วนประกอบสำหรับผมเวลาผมทำ PowerPoint เนี่ยหลายครั้งที่ผมไม่ต้องมอง PowerPoint ตัวเองแล้วผมรู้เลยว่าพูดถึงตรงนี้ผมสามารถกดเปลี่ยนสไลด์ได้ด้วยไม่ต้องหันไปมองถ้าคุณทำได้แบบนี้คือโปรแล้วนะครับแล้วมันจะโปรมากเพราะมันแปลว่าคุณเข้าใจแบบจริงๆเลย นะครับถ้าไม่ใช้ PowerPoint ในการนำเสนอคุณต้องสามารถจำแล้วก็พูดเคสนั้นขึ้นมาโดยที่คุณไม่ต้องเอาโพยมานั่งอ่านได้นะครับอันนี้คือข้อแรกเลยข้อแรกคือการไม่อ่านโพยแล้วจำให้ได้แล้วก็เข้าใจพูดลื่นไหลไม่ได้ท่องมาเป็นคำพูดแต่ต้องเข้าใจในเคสนั้นจริงๆนะครับอืมแล้วก็ส่วนตอบอาจารย์ให้ราบรื่นเนี่ยเราต้องเดาทางก่อนว่าอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญในเคสนั้นนะครับ หาให้ได้หาประเด็นหลักของเคสนั้นให้ได้นะครับถ้าหาไม่ได้ไปหาซะนะฮะอันนี้คือประเด็นหลักประเด็นที่3คือถ้าอยากให้โปรมากกว่านั้นคือหางานวิจัยมาประกอบว่าทำไมถึงตอบเช่นนั้นมีคนเป็นโรคนี้แล้วเขาทำกันยังไงมี clinical trial อะไรทำมาแล้วหรือเปล่ามีการใช้ยาแบบไหนยาแบบไหนได้ผลยาแบบไหนไม่ได้ผลทำไมถึงเลือกใช้ยาตัวนี้มีเหตุผลประกอบไหมถ้าคุณทำได้ดังนี้นะคุณเป็นระดับอาจารย์เรียบร้อยแล้วเพราะว่าคนที่ทำได้ระดับนี้คือมีเฟลโลกับอาจารย์เท่านั้น Resident ยังทำไม่ได้เลยนะครับดังนั้นถ้าอยากให้โปรจริงอย่าอ่านโพยทำความเข้าใจให้ชัดเจนตั้งประเด็นให้ชัดเจนอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหาประเด็นให้ชัดเจนแล้วหาเหตุผลประกอบโดยเฉพาะเหตุผลที่มันเป็นงานวิจัยอันเนี้ยขั้นเทพนะครับขนมเมลาต้าอะไรอร่อยที่นี่มีโคเรียนทาวนะครับอาหารเกาหลีอร่อยขนมเกาหลีอร่อยเยอะนะครับเส้นยึดตึงบ่อยตัวหลังล่างบริเวณเอวบอกถึงอะไรไหมครับบอกถึงการที่คุณใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นมากจนเกินไปครับ อยากฟังเรื่องผมเล่าการควงกระบองไฟที่งาน Indian Night ปีไหนโอ้ยผมจำไม่ได้แล้วปีไหนอะผมจบมาปี2006ผมควงกระบองน่าจะตอนนั้นอยู่ปี3ก็เอ่อ2003มั้งชาติที่แล้วอะนะครับมันก็เป็นไม้ใหญ่ๆท่อนหนึ่งมีเอาผ้ากระสอบมาพันแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็จุดไฟอย่างนั้นเลย ซึ่งไม้มันก็หนักไม่ใช่ไม้ที่เขาควงกันตามแบบตามชายหาดที่เป็นไม้เบาๆนะนี่ไม้หนักๆของจริงเลยฉะนั้นมันก็จะหนักมันจะมีโอกาสฟาดโดนตัวเองก็ต้องฝึกนะตอนแรกก็ฝึกแบบไม่ต้องใส่อะไรไว้ก่อนพอฝึกสักพักหนึ่งก็เริ่มถ่วงน้ำหนักให้มันหนักเพิ่มขึ้นโดยการเอาผ้ามาพันแล้วใส่น้ำเข้าไปให้มันหนักนะแล้วพอวันซ้อมที่เป็นซ้อมใหญ่อะจุดไฟจริงอันนี้ละน่ากลัวแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่แค่มันร้อนนะ เวลาคุณควงแล้วมันมีเสียงเหมือนเสียงไฟผ่านฟึบอยู่ข้างๆหัวแล้วมันจะโดนผมโดนตัวโดนอะไรหรือเปล่าอ่ะยังไม่มีใครรู้
แล้วที่สำคัญคือมันต้องถอดเสื้อไงเพราะอินเดียนมันคือถอดเสื้อบนใช่ไหมเราก็ต้องถอดเสื้อแล้วพอถอดเสื้อเขาเนี่ยแหละมันน่ากลัวตรงที่ว่าไฟมันจะมาโดนตัวเราหรือเปล่าแบบไม่มีเสื้อกันนะมันโดนก็โดนเต็มเลยอะซึ่งเพื่อนก็โดนไปไหม้หลังไหม้ตัวนี่โชคดีมากไม่โดนไหม้อะไรสักอย่างนะครับเราก็นั่นแหละทำไปเรื่อยๆมันก็ทำได้เองนะครับพอทราบการเยี่ยมบ้านที่สหรัฐคนไข้เยอะไหมที่สหรัฐเนี่ยไม่ค่อยได้มีการเยี่ยมบ้านคนไข้ขนาดนั้นนะครับมีน้อยที่เราไปเยี่ยมบ้านคนไข้ครับ อืมมีน้อยมากที่จะไปเยี่ยมนะถ้าจะมีก็คือจะมีแต่ใน nursing home ใหญ่ๆที่จะมีหมอมาดูคนไข้แบบอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยหรือถ้าแบบที่ไฮโซหน่อยก็มีทุกวันนะครับมีแค่นั้นเลยนะเวลาอ่านหนังสือห้ามใจไม่ให้ถ้ามีโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละคอนซีลนานหลายปีถ้าไม่ผ่านอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายครับแต่มันจะแค่น่ารำคาญอย่างเดียวนะครับเห็นใน X เขาแชร์กันว่าเรื่องผู้นำออกมาขอโทษประชาชนเรื่องมีนาโนบอทในวัคซีนอันเนี้ยข่าวปลอมครับโกหกนะ ก็เดี๋ยวนี้คนต่อต้านวัคซีนเขาก็ยังไม่เลิกนะครับเขายังคงต่อต้านอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าก็มันเป็นคนที่โกหกทั้งเพนะคนที่ไม่โกหกก็เป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะฮะหรือว่าเสียผลประโยชน์บางอย่างคือเชียร์ให้ไปใช้สมุนไพรใช้กัญชาใช้อะไรที่เขาแบบอยากจะให้ใช้กันเพราะว่าถ้าไม่ใช้เขาก็จะไม่รวยนะครับจะไม่มีแสงนะครับดังนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นของโกหกชัดๆนะครับเพราะว่าไม่มีนาโนบอทในวัคซีนนะครับ เอ็กซเรย์แยกยังไงระหว่างฝ้าและซี่โครงต้องไปดูนะครับต้องไปดูเราไม่สามารถบอกได้แต่มันแยกกันชัดเจนได้ง่ายมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอืมแต่ที่น่าเป็นซี่โครงอะผมว่าน่าจะเป็นนี่มากกว่าตรงหัวกระดูกของซี่โครงตรงเนี้ยนะครับตรงไหปลาร้าแล้วก็ตรงซี่โครงซี่ที่1เวลาที่เราเห็นซี่โครงมันจะเป็นซี่ยาวๆอย่างเงี้ยมองแนวขวางเราจะเห็นแต่มันจะซี่โครงเราไม่ใช่เป็นแนวขวางอย่างเดียวมันจะมีแนวขวางแล้วโค้งๆโค้งแล้วมาชนข้างหน้านะครับ ถ้ามันจิ้มเข้าไปหาหน้ากล้องเราเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นกลมๆฟ้าๆนะครับตรงนั้นก็จะเป็นหัวซี่โครงได้ถ้าเราอยากมั่นใจเราก็ถ่ายเอ็กซเรย์มุมอื่นก็ได้นะครับก็ทำให้มันเห็นเป็นอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับโรคไหล่ติดเกิดจากอะไรเกิดจากการที่คุณมีการอักเสบจากข้อไหล่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้มันนานๆนะครับก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับอืมกลัวการคลิปแบบผ่าถ้าคลิปแบบไร้เลือดนี่ใช้เครื่องสวมตัดทีเดียวจะดีไหมครับบางคนแบบแผลไม่สวยแผลไม่สวยเหมือนหมอผ่าถูกต้องครับ ฝากซื้อขนมให้โรซี่ขอบคุณมากครับคุณโฮชินะครับนอนเท่าไหร่ถึงจะพออย่างน้อยก็7 ชั่วโมงแล้วที่สำคัญคือมันควรจะนอนจนกว่าทั่งคุณหายง่วงแล้วคุณตื่นขึ้นมาด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกนะครับโซดาไฟล้างห้องน้ำทำไมกลิ่นมันแรงขนาดจนสติไม่มีมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแล้วครับความเหงาเกิดจากการเติมเต็มให้ตัวได้ไม่ดีพอไหมครับก็มีส่วนครับ สิ่งเร้าเช่นเครียดอากาศร้อนหรือไมเกรนทำให้ปวดหัวอย่างมากจนอาเจียนเป็นครั้งนานๆ2 วันขึ้นไปนอกจากเรื่องสิ่งเร้าแล้วจะดูแลตัวเองยังไงให้หายอันเนี้ยถ้าคุณเพิ่งมาเป็นตอนอายุ63คุณต้องไปตรวจเสมอนะครับต้องไปตรวจเสมอเพราะว่ามันอาจจะมีเนื้องอกในสมองอะไรสักอย่างได้แต่ถ้ามันไม่เคยถ้ามันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเป็นมาตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ไปหาหมอระบบประสาทได้เหมือนกันคือยังไงก็ต้องไปหาหมอนะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้ามันเป็นบ่อยแล้วเป็นรุนแรงเนี่ยอาจจะต้องกินยาป้องกันนะครับ ท้องเสียปวดฟันใช้ Cocacillin ได้ไหมครับไม่ได้ครับมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับผมชอบดื่มไวน์ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่มันอร่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามผมเดี๋ยวผมถามตอบของไฮโซไปมันก็ไม่ดีเช่น Penfolds อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือ Opus One อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ดื่มบ่อยหรอกนะครับปกติผมก็ดื่มไวน์อะไรก็ได้ใบ10 เหรียญ20 เหรียญก็ยังดื่มนะดื่มคอมบูชาเหมือนหมักมานานหน่อยมีแอลกอฮอล์หลังดื่ม1 นาทีความดันขึ้นเลยความดันค่อยๆลดลงแน่แพ้แอลกอฮอล์ไหมครับใช่ครับมีโอกาสได้ครับวิธีเพิ่มเกล็ดเลือดแบบเร่งด่วนไหมครับขึ้นอยู่กับคุณมีด่วนที่สุดคือให้เกล็ดเลือดเข้าไปเลยด่วนสุดแล้วนะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคุณถึงมีเกล็ดเลือดต่ำครับแล้วแต่ละวิธีก็คือต้องถามคุณหมอที่เขารักษาคุณว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าคุณเป็น ITP คุณอาจจะต้องใช้สเตียรอยด์หรือให้ยาบางตัวนะครับโรซี่ชอบบ้านใหม่ไหมครับก็ชอบดีนะครับ CDS เริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วใน TikTok เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาด่ามันอีกนะครับ
ของพวกนี้มัน CDS มันเป็นของหลอกลวงชาวบ้านนะครับมันเป็นของหลอกลวงชาวบ้านนะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำที่คนเข้ามากินแล้วก็มีคนเอามาขายนะครับบอกว่ามันเป็นยาวิเศษรักษาได้ทุกโรคคือก็มีคนตายเพราะ CDS มาหลายครั้งเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปด่าไปเรื่อยๆนะครับผมชอบอ่านหนังสือประเภทไหนหนังสือที่สนุกครับทำอย่างไรถึงจะไม่เป็นท้องผูกครับน้ำนะครับกินน้ำอย่างน้อยเวลา 2-3 ลิตรกินไฟเบอร์กินผักเยอะๆถ้าไม่หายกินยาถ่ายครับเราไม่ต้องกลัวยาถ่ายมีผลประโยชน์มากกว่าโทษกินซะนะฮะขอบคุณคุณกัญญานะครับที่สนับสนุนมานะครับโรค IBS ลำไส้แปรปรวนถ้าเป็นแล้วมีโอกาสหายขาดไหมครับด้วยการปรับพฤติกรรมทานอาหารใหม่ดีขึ้นมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับแต่หมายความว่าคุณต้องเลี่ยงสิ่งที่ทำให้มันเป็นด้วยนะถ้าเกิดคุณไม่เลี่ยงมันก็จะไม่หายครับซักผ้าเสร็จไปนอนแล้วครับยาธรรมชาติบำบัดทำให้ SLE โรคสงบได้ไหมครับไม่ได้ครับธรรมชาติบำบัดไม่สามารถรักษา SLE ได้อย่าโดนหลอกเด็ดขาดนะครับเพราะว่า SLE นี่เป็นโรคอันตรายถ้าเกิดคุณไม่รักษาให้ทันแล้วมันเกิดเรื่องไปแล้วเช่นขึ้นตาลงไตขึ้นสมองไปแล้วหรือเข้าหัวใจไปแล้วคุณแก้ไขไม่ได้แล้วครับมันช้าไปแล้วแล้วคนที่ไปทำธรรมชาติบำบัดมาเนี่ยพอรอจนกระทั่งมันเกิดกำเริบแบบนั้นคุณจะไปย้อนกลับมันไม่ได้แล้วครับนะไม่ทันแล้วอาจจะตายด้วยซ้ำไปนะครับสูดดมโซดาไฟต่อไปหลายครั้งแล้วครับมันสูดดมก็เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับไนเตรตออกไซด์ไม่มีไนเตรตออกไซด์มีแต่ไนตริกออกไซด์ครับมันก็เป็นสารชนิดหนึ่งที่ทำให้เส้นเลือดขยายตัวแค่นั้นเลยนะครับอายุ17ร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายทุกวันได้ยินเสียงที่ต้นกระดูกกรามเมื่อปากผิดจังหวะทำอย่างไรพวกนี้พวกข้อมันหลวมมากกว่าจะต้องไปดูเรื่องของการสบฟันการกัดฟันพวกนี้ไปหาทันตแพทย์ได้แล้วก็การบริหารกรามก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับโกไทโอนีนช่วยเพิ่มเรื่องความยาวของเทโลเมียร์ได้จริงไหมครับไม่ดีครับไม่มีตัวไหนสามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้เลยครับ NMN ก็เพิ่มไม่ได้นะครับพวกนี้อย่าไปหาทำอย่าไปพอเราแบบได้ยินคำว่าเทโลเมียร์ยาวแล้วมันจะดีแล้วมีคนมาโฆษณาว่ามันเพิ่มได้แล้วก็แห่ไปซื้อเสียใจด้วยนะครับคุณโดนหลอกตังค์ฟรีแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะให้ตังค์เพื่อที่ให้ชีวิตคนคนหนึ่งเขาร่ำรวยมากขึ้นคุณก็ทำไปเถอะครับถือว่าทำบุญแล้วกันนะฮะข้อเสื่อมมีอาการปวดเหมือนขาหมดเมื่อยขาทั้งสองข้างถ้าไม่มีแรงสองข้างก็ต้องไปออกกำลังกายครับแต่ข้อแรกคือต้องไปตรวจก่อนเลยว่ามันใช่จริงหรือเปล่าเพราะปกติข้อเสื่อมมันไม่ควรจะไม่มีแรงครับมันควรจะมีแรงปกตินี่แหละนะฮะติดยาดมมากๆโยมยาวเป็นคนเสียกับร่างกายอย่างไรบ้างไปฟังคลิปผมครับผมเคยทำคลิปเรื่องของดมยาดมบ่อยๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับวิธีดูแลรักษาไว้กด Hypertension ไหมครับได้ครับทำคลิปไปแล้วครับไปฟังคลิปนั้นเลยครับมีวิธีไว้เรียบร้อยแล้วครับเวย์ชนิดไหนก่อนนอนดีระหว่างตอนนอนได้สร้างกล้ามเนื้อไปด้วยถ้าก่อนนอนคุณไม่ควรจะทานเวย์นะครับถ้าอยากจะสร้างกล้ามไปด้วยคุณต้องทานเคซีนนะครับถ้าคุณแพ้เคซีนก็ไม่ต้องทานแล้วครับช่วยไม่ได้นะแพ้แบคทีมกินแล้วเป็นลมพิษยานี้สำคัญไหมคือมีความจำเป็นต้องกินมากไหมถ้าป่วยมีเวลาไม่มันมีตัวอื่นที่ใช้แทนได้ครับเราไม่จำเป็นต้องกินตัวนี้นะครับ เหงื่อออกใบหน้าด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาก็ไม่เป็นไรครับบางคนก็เป็นเช่นนั้นได้เหมือนกันนะฮะมันเป็นโรคที่มีระบบประสาทอัตโนมัติที่ข้างนั้นผิดปกติไปนะครับเคยกดโรซี่แล้วน้องกลัวไหมครับไม่เคยครับกินน้ำหวานเยอะรู้สึกเจ็บหน้าอกอันนี้ก็ยังอยากกินนะครับสังเกตมาหลายครั้งมากถ้าไม่กินหรือกินน้อยก็ไม่มีอาการก็ถ้าเราทำอะไรแล้วมันเป็นไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอกครับคือถ้าเราเป็นเราก็เลิกกินไปก็จะดีนะฮะอืม กดหัวใจให้หมดนะมีโปรหิมะกระดาษด้วยเจ๋งดีเหมือนกันนะครับมีคนที่หายใจเข้าออกสั้นกว่าคนปกติไหมครับแต่ไม่ได้เป็นโรคไม่มีครับมันต้องมีพวกที่แบบขี้กังวลเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ Dermolysis ในมดลูกสามารถรักษาด้วยวิธีไหนบ้างถ้าไม่ใช่ผ่าตัดไม่มีครับมีปล่อยไว้มันจะโอกาสยุบไปเองไหมครับไม่มีครับมันต้องผ่าเท่านั้นเลยครับ ตอนนั่งสมาธิรู้สึกหายใจเบาและสั้นตื้นมีผลอะไรมากไหมครับมีครับมันจะทำให้รู้สึกคุณนั่งสมาธิได้ไม่นานแล้วก็อาจจะเหนื่อยมากกว่าปกติแน่นหน้าอกได้นะครับวิธีดูแลจิตใจตัวเองสำหรับลูกที่ต้องดูแลคนป่วยติดเตียงคุณต้องไปออกกำลังกายบ้างครับออกกำลังกายจัดเวรผลัดวันกับคนอื่นที่มาดูแลแล้วคุณต้องให้เวลากับตัวเองบ้างไป
ดูไปธรรมชาติไปสังสรรค์กับเพื่อนนะครับคุณต้องพักผ่อนด้วยวิธีนะถ้าคุณไม่ทำแบบวิธีนี้คุณจะเบื่อเรามากเลยนะครับสวัสดีตอนเช้าจาก Palm Desert แคลิฟอร์เนียผมยังไม่เคยไปแถว Palm Desert เลยนะครับมันจะมีแต่แบบทะเลทรายกับต้นปาล์มหรือเปล่านะน่าจะร้อนนะเนี่ยนะงานวิจัยญี่ปุ่นเกี่ยวข้องกับวัคซีนในวันเอกับไมโครไดติดพาริคาไดติดผมก็อ่านไม่เก่งมีคนสนใจเยอะไม่มีประโยชน์นะครับไม่ต้องสนใจคือเรื่องพวกนี้เรื่องวัคซีนโควิดผมเลิกยุ่งกับมันไปนานแล้วคือไม่มีอะไรที่มันเป็นผลเสียที่เรากังวลใดๆทั้งสิ้นสามารถใช้ได้ต่อนะครับแล้วก็ผมเคยเอางานวิจัยที่มาอ่านให้ฟังแล้วอ่ะคือมันก็ทำไม่จริงอ่ะและอีกอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นอ่ะมีอันหนึ่งที่เขายกตัวอย่างมาไม่นานจริงๆนานมากแล้วนะไม่ใช่คนเพิ่งสนใจนะสนใจมาชาติหนึ่งแล้วผมเอามาอ่านให้ฟังด้วยแล้วมันเป็นการสรุปที่ผิดนะครับเกินความจริงไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหาให้ดูว่าผมทำไว้คลิปอะไรยังไงนะครับมันไม่ใช่เพิ่งมามีตอนนี้ด้วยนะครับคลิปเรื่องของงานวิจัยที่ผมอ่านไปอ่าเดี๋ยวลองดูนี่ผมลงไปเมื่อวันที่3พฤษภาคมปีนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นที่บอกว่าวิจัยญี่ปุ่นตอนนั้นเขาพูดถึงเรื่องโรคมะเร็งนะครับซึ่งก็อธิบายผิดหมดเลยนะครับคนที่เอาไปอธิบายต่อก็มั่วหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าวัคซีนโควิดจะทำอะไรออกมาวิจัยแค่ไหนเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรที่เราแบบต้องไปกังวลมากนะครับ ของพวกนี้ถ้าเราไปนั่งคิดมากมันก็จะตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้นั่นแหละแล้วก็จะเป็นมุกเดิมๆนะฮะมุกเดิมๆที่เขาเอาออกมาทำให้เราต้องกังวลนะครับดังนั้นเราไม่มีความจำเป็นจะต้องกังวลแต่อย่างใดอันนี้อะไรอีกลองหานี่ก่อนเพิ่งเห็นช่อง TikTok ของผมก็สวัสดีนะครับผมทำมาตั้งนานแล้วล่ะครับแต่ว่าไม่ค่อยมาเท่าไรตอนนี้ก็มาไลฟ์ในทางนี้ได้บ้างนะครับแล้วก็มีทำคลิปอยู่บ้างนะครับ เอ่เกือบง่วงแล้วสู้นอนไปก่อนได้เลยนะครับทำไมปลูกสายอวัยวะจากสัตว์มาสู่คนถึงใช้อวัยวะของหมูผมเคยพูดไปแล้วครับมีคลิปหนึ่งทำการปลูกถ่ายไตของจากหมูมาคนนะครับในนั้นอธิบายว่าทำไมต้องใช้ไตของหมูนะครับลองไปฟังคลิปเต็มรายละเอียดนั้นดูส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของขนาดแล้วก็ความคล้ายคลึงด้วยนะครับ ยานอนหลับนักเรียนอายุ63เล่าให้ฟังว่านอนไม่หลับมา3เดือนหมอที่โรงพยาบาลสวนปรุงแย่มากเลยบอกว่าแนะนำให้กินยานอนหลับลูกเดียวเลยบอกว่ากินได้ไม่เป็นไรหมอก็กินก็เป็นนะครับ CPAP Attitude ใช้มา2ปีควรเปลี่ยนไหมถ้ามันไม่เสียก็ไม่ต้องนะครับ TikTok ของเราไปลีก D1 มีแต่คนฝรั่งเมื่อก่อนมีคนไทยเราว่าเขาเปลี่ยนประเทศหมอพูดไทยคนฝรั่งคงงงอาจจะใช่ก็ได้นะครับ Weight Training Cardio อาทิตย์ละ3วันแต่กินเท่าเดิมจะเฟิร์มขึ้นน้ำหนักลดลงได้ไหมครับได้ครับ เห็ดและเมนทำไมนิยมในคนเล่นกล้ามหรือในราย MMA ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่มันไม่ได้นิยมในคนเล่นกล้าม MMA ครับที่อเมริกาเนี่ยเน้นในคนที่เขากินกาแฟไม่ได้กินแล้วใจสั่นก็จะกินไอ้นี่แทนนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วลองไปดูได้นะครับลูกโป่งคุณชนนี่เป็นสิ่งมีชีวิตชอบลูกโป่งเหมือนกันนะลูกโป่งไม่ขึ้นลูกโป่งขึ้นแล้ว
อายุ10ปีถือว่าอายุยืนไหมครับถือว่าอายุปกตินะครับก็กำลังดีนะครับเพิ่งไปลบ TikTok มาเพราะกดเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ SGLT ปกติ LGBT สุขภาพปกติมานิดหน่อยต้องระวังอะไรเพิ่มไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับตรวจติดตามก็เพียงพอนะครับไทรอยด์ข้างเดียวคุณรับยาไหมไม่ต้องรับยาครับเข้าไปเรียน Harvard ฟรีตอนนี้อยากเรียนสายอะไรตอนนี้เหรอเอ่ออยากจะเรียนวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่ได้มีการรายตรวจสุขภาพประจำปีพวกหมอจะมองว่าเราเพิ่มงานพวกเขาโดยไม่จำเป็นไหมครับไม่ครับตอนนั่งสมาธิรู้สึกมีเสลดที่ลำคอหายใจไม่สะดวกทั้งที่ไม่รู้สึกป่วยเป็นแบบนี้ผิดปกติไหมครับผิดปกติครับอันนี้มันกระโดดเด้งไปตรงไหนไม่รู้ข้อเสียของ EQ คืออะไรครับไม่มีครับอยากเป็นคนมีวินัยทำตามเป้าหมายให้ได้มีแนะนำหรือเปล่าต้องหาเป้าหมายให้ชัดเจนให้เจอให้แน่ใจว่าเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะทำจริงๆมันถึงจะเป็นแบบนั้นได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป้าหมายเราไม่ได้อยากจะทำจริงๆหรือเราแค่แบบเฮ้ยเราอยากได้เป้าหมายนี้แต่ลึกๆจริงเราไม่ได้ต้องการอะมันก็จะไม่อยากทำนะครับ หน้าเด็กมีเคล็ดลับไหมออกกำลังกายทุกวันนอนให้พออย่าไปเครียดเยอะกินอาหารให้สมดุลแล้วไม่ต้องไปเชื่อคนที่บอกว่าต้องกินนั่นกินนี่ทำโน่นทำนี่แล้วถึงจะดีนะครับโรซี่นี่ไปนอนเรียบร้อยแล้วครับภูมิตกนอนไม่พอหรือเครียดทำให้เป็นผื่นลมพิษไหมครับได้ครับเวลาเรียนแล้วกินโค้กรู้สึกง่วงมากก็อย่าไปกินสิครับนะน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตควรกินอย่างไรต่อวันถึงจะมีสมาธิในการทำงานควรจะไม่กินเยอะอะควรจะกินน้อยอะนะครับถ้าเป็นผมว่าไม่เลือกกินมาเลยจะดีที่สุดนะถ้าเป็นไปได้นะครับ เก้าอี้ผมยี่ห้ออะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันมันไม่ได้เขียนไว้ด้วยนะฮะหิวไหมตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวนะครับตอนเลือก3 0มีแบบเขียนคำถามกับไม่เขียนใช่ครับซอยโปรตีนมีการตัดต่อพันธุกรรมกินแล้วเป็นมะเร็งไหมครับไม่จริงครับมีวิธีเลือกหัวข้องานวิจัยอย่างไรถ้าอยากทำแบบคุณภาพแต่กลัวจะเข้าถึงข้อมูลยากถ้าคุณเลือกไม่ได้คุณต้องไปถามอาจารย์ที่ปรึกษานะครับคุณต้องหาคอร์สที่คุณชอบซะก่อนถ้าคุณไม่ชอบคุณจะไม่อยากทำมันเลยต้องหาสิ่งที่คุณชอบแล้วศึกษามันเยอะๆนะครับแล้วมันจะค่อยๆมีคำถามตั้งมาเองได้นั่นแหละนะแต่ว่าต้องศึกษาเยอะถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าจะทำเรื่องอะไรก็ลองไปหารีวิว literature ในเรื่องนั้นแล้วอ่านดูนะครับส่วนใหญ่มันจะได้ไอเดียจากพวกนั้นนะครับนอนไม่พอควรจะนอนอย่างไรให้พอกลับมาตื่นสดชื่นเหมือนเดิมมีคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับว่าต้องทำยังไงไปฟังคลิปเรื่องพวกนั้นดูนะครับ Silent Heart จัดเป็นอาหารเสริมที่อเมริกาเป็นอาหารเสริมครับใช้สารจาก PVC และ AF บางครั้งรับประทาน Flecainide หรือ Beta Blocker ได้ผลแตกต่างกันครับแตกต่างกันครับเหมือนชนิดแรกเฉพาะเวลามีอาการผลข้างเคียงระยะยาวต่างกันไหมครับต่างครับบางทีก็ต้องใช้ทั้งคู่บางทีก็ใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วแต่ว่าคุณรักษากับหมอแล้วหมอเขาจะพิจารณากรณีของคุณเป็นแบบไหนนะครับโฮมเมดในอเมริกาแล้วเลี้ยงดูพวกเขาหรือเปล่าเลี้ยงเหมือนกันครับแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ หามนุษย์ออกโดยใช้ตาข่ายหุ้มไว้ต้องระวังอะไรครับไม่ต้องระวังอะไรครับมีหนังสือแนะนำไหมครับโตโตจังกับโดเรมอนครับสนใจทำอาหารเสริมสารสกัดจากเห็ดไลออนเมนมีคำแนะนำหรือเปล่าแล้วก็ทานไลออนเมนกับอะไรได้ผลดีครับไม่ได้มีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษครับแต่แนะนำว่าคือศึกษาให้ดีซะก่อนแล้วกันว่าใส่เข้าไปปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าจะทำอาหารเสริมอะไรจริงๆเนี่ยขอให้แบบทำให้มันถูกต้องจริงๆอย่าไป cut corners คืออย่าไปทำทางลัดอย่าไปใส่สารอย่างอื่นเพื่อให้มันราคาถูกลงมานะครับใส่สารไหนก็ใส่สารนั้นเต็มๆคัดเห็ดก็เห็ดแบบจริงๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ให้มีคนมาตรวจสอบเป็นหน่วยงานอิสระด้วยเพื่อให้มันชัดเจนต่อผู้บริโภคว่าของเราอะทำจริงมีปริมาณเท่านั้นจริงๆนะครับจะได้แบบชัวร์ผมเนี่ยก็คือไม่เคยคิดจะโฆษณาอาหารเสริมอะไรให้ใครเพราะว่าทุกครั้งที่ผมไปดูอะที่มีคนติดต่อมาไปดูแล้วอ้าวไหนงานวิจัยไหนหน่วยงานอะไรมาตรวจสอบไหนไม่มีอะไรสักอย่างเลยแล้วจะให้ผมพูดได้ไงนะไม่ชัวร์สักอย่างอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแบบอันนี้ช่วยเรื่องโน้นช่วยเรื่องนี้มันเกินจริงไปหรือเปล่าแล้วก็ไม่สามารถโฆษณาให้เขาได้นะครับไลออนเมนกับอะไรได้ผลดีไม่มีอะไรกับผลดีได้กับน้ำนี่แหละนะฮะน้ำธรรมดานี่แหละครับห้องสมุดกลางไหมครับก็ห้องสมุดกลางก็มีนะครับถึงบ้านแล้วนอนฟังก็ขอบคุณมากครับ
โรคปลายประสาทในผู้สูงอายุถ้าเป็นนานๆเกิน10ปีอันตรายไหมครับรักษาให้หายยังไงครับถ้าเป็นเกิน10ปีไม่หายแล้วครับทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับถ้ามันชาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันรักษาไม่ได้เลยทำอะไรกับมันได้ไหมคือต้องป้องกันอย่าให้ไปเตะไปโดนอะไรเดี๋ยวมันเป็นแผลโดยไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็อย่าไปจับของร้อนโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาชาอยู่เกิดจะไหม้ขึ้นมาเขาก็ไม่รู้สึกอะไรก็ได้นะต้องระวังตรงนี้นะครับ ยานยาหอมแบบผงขมิ้นชันแบบแคปซูลจะตกค้างไหมครับถ้ากินน้อยๆก็ไม่ตกค้างครับช่วงโควิดดูคลิปก็ขอบคุณด้วยนะครับกรณีทานยาจีนที่แพทย์จีนสั่งจะเป็นโรคไตไหมครับบางอันก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าเอ่อยาจีนอะไรที่มันมีปัญหาบ้างนะครับเพราะผมก็ไม่รู้จักทุกตัวแต่ถ้าเกิดคุณไปกินมาแล้วเนี่ยก็บอกไว้เลยนะครับว่าไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้นะครับบางทีก็ปลอดภัยบางทีก็ไม่ปลอดภัยนะครับ อืม LDL 200นิดๆจำเป็นต้องทานยาลดไขมันในเลือดเลยไหมครับควรจะต้องทานครับถ้าไม่ทานจะมีผลเสียอะไรไหมมีครับไปฟังคลิปเรื่องของผมเคยทำไปแล้วนะว่าถ้า LDL สูงๆคอเลสเตอรอลสูงๆแล้วไม่รักษาไม่กินยาจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองฟังในนั้นดูนะครับผู้ป่วยมะเร็งหลายจุดปวดหลังมากให้กินยา Pregabalin ได้ไหมครับไม่ช่วยเลยครับพวกนี้ต้องกินมอร์ฟีนแล้วครับ Pregabalin ไม่ค่อยช่วยเลยนะครับอาจจะใช้มอร์ฟีนหรือสเตียรอยด์พวกนี้อาจจะช่วยได้หน่อยแล้วก็ฉายแสงที่กระดูกจะช่วยได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับมะเร็งมันเป็นอย่างนี้แหละนะลำบาก65เดินเร็วออกกำลังกายปวดสัปดาห์ละ5วัน7โลครึ่งใช้เวลา50นาทีจุกเจ็บตึงที่หลังเข่าขาพาต้องหยุดพักปกติสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากเดินแล้วมันผิดท่าครับผิดท่าเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนั้นดูนะครับดังนั้นเราต้องมีการดูแลเรื่องของท่าทางให้ถูกต้องนะครับอะไรรีบทำทำให้เหนื่อยเป็นการออกกำลังกายได้ไหมครับเป็นได้ครับ ถ้าได้คำถามหัวหน้า3คำถามจะถามว่าอะไรครับถามว่าหัวหน้าอยากจะถามอะไรผมและถามว่าหัวหน้าคิดว่ามีคำถามอะไรที่ควรจะต้องถามและหัวหน้าคิดว่าถ้าเป็นระดับคนที่เขาเก่งมากๆเขาควรจะต้องถามอะไรครับเสียชีวิตตามร่างกายไม่มีบาดแผลปากไม่มีรอยไหม้ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นแบบนั้นได้ PowerPoint ที่ผมทำเองทั้งหมดเพื่อใช้สอนดีมากส่วนมันก็ดีครับทำไปแล้วนะครับตรงนี้ขี้เกียจทำแล้วครับ อยากเห็นภาพตอนโรซี่เข้ามาในห้องใหม่ครั้งแรกไม่มีอะไรครับเหมือนปกติเลยเหมือนก็มาดมที่ใหม่ๆดมไปดมมาแล้วก็นอนเล่นนะฮะคิดยังไงกับการท้องแฝดไม่มีอะไรที่แปลกประหลาดนะครับมันก็เป็นปกติของการท้องแฝดไม่ได้มีความคิดอะไรนะไม่คลิปต่อไปปลายหนังจะเสื่อมแห้งแต่เป็นแผลต้องรักษาแผลเรื่อยๆจริงไหมครับมีโอกาสนะครับแต่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับพิษสุนัขบ้าสามารถแพร่เชื้อผ่านของเหลวน้ำลายสัตว์เท่านั้นใช่หรือเปล่าครับใช่ครับ นาฬิกาปลุกไม่ทันแมวปลุกตลอดนั่นสิครับเนาะทำไงให้หายโรควิตกกังวลปรึกษาจิตแพทย์ครับแล้วใช้ยาแล้วกับจิตบำบัดนะครับจะช่วยเราได้นะครับแบตแดงแล้วลาไปนอนก่อนไม่เป็นไรครับไปพักผ่อนนะครับเป็น IBS แบบท้องผูกตอนนี้ปรับอาหารแล้วยังท้องผูกอยู่กินยาถ่ายสิครับนะต้องทานยาควบคู่ไปอยู่อเมริกาสามารถเอาประวัติการรักษาไปรักษาที่นี่ได้ไหมครับได้ครับอายุ39นอน5ทุ่มเที่ยงคืนทุกวันตื่น6โมงครึ่ง7โมงในเวลาเดิมทุกวันไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเลยโดยตื่นแล้วไม่ง่วง แสดงว่าร่างกายพักผ่อนเพียงพอถูกต้องแล้วครับทาโกยากิอร่อยครับมีเพนโฟอยู่ที่บ้านแต่ว่าเอาไปทำกับข้าวเพราะไม่กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดีเนาะCDS ไม่ได้ผสมในยาบ้าเคยได้ยินตำรวจพูดในข่าวนานแล้วไม่น่าจะใช่นะครับ CDS นี่มันมีคนมันคือน้ำยาล้างท่อนะฮะเรามีคนเอามากินเพื่อบอกว่าเอ้ยรักษาโรคนั้นโรคนี้ได้ก็คือโดนหลอกกันทั้งหมดนะฮะกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทควรแล้วรีบรักษาไหมควรครับควรเลยนะฮะหิวรอบดึกรีบกินเลยครับ เสียงผมพิมพ์เร็วมากก็จะได้เสร็จเร็วๆไงครับนะเที่ยงแล้วยังไม่หิวเพราะก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ Dermatological diseases seems to be pretty much overwhelmed to remember them all. Any tips or tricks? No, I don't have. Dermatological diseases are difficult, so you have to memorize everything. And you can probably ask dermatologists. That's the best way. And these days, I don't even remember much about dermatology. I actually can take a picture of some rashes and send over to my friends, and she tell me exactly what to do about it. And that's probably the best bet. ผ่าตัดลดน้ำหนักขนาด
หน้าอกเนื่องจากปวดหลังและคอสามารถทำได้โดยไม่ใส่ซิลิโคนไหมครับได้ครับสมอเมริกาบำรุงอะไรครับทำให้ตื่นนะครับหาซื้อที่ไหนโอ้เยอะแยะเลยครับคุณจะไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อก็มีสั่งมาทาง Amazon ก็มีนะครับแต่ว่าสมอเมริกาเนี่ยมันปลูกที่วิสคอนซินนะครับลองไปหาดูนะครับคุณแม่แอนนี่อยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหงแกติดหวัดแล้วเชื้อลงปอดจนปอดอักเสบมีคำแนะนำเรื่องการรักษาไหมอายุ75ถ้ามันเป็นหวัดธรรมดาไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่โควิดไม่มียารักษาอะไรครับรักษาแบบประคับประคองได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องให้ยาป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนแค่นั้นเลยนะครับเพราะมันไม่มียาต้านไวรัสที่เป็นไวรัสตัวอื่นนอกเหนือจากโควิดกับไข้หวัดใหญ่นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะแต่ถ้ามีโรคประจำตัวอะไรทั้งอย่างอยู่ก็ต้องไปดูด้วยนะครับความเห็นไฟเบอร์ว่ากินดีไหมถ้าท้องไม่ผูกก็ไม่ต้องไปกินนะครับ ถ้าเกิดกินคุณก็ต้องกินน้ำเข้าไปเยอะๆ เช่นวันละ2-3 ลิตรถ้าไม่กินก็บอกไม่ได้นะครับว่าคุณจะลำไส้อุดตันหรือเปล่าฮีโมโกลบินต่ำกว่าปกติเกิดจากอะไรไปฟังคลิปเรื่องโลหิตจางที่ผมทำไว้แล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้มีสาเหตุเดียวครับคุณอาจจะขาดธาตุเหล็กก็ได้คุณอาจจะเป็นโรคป่วยอะไรเรื้อรังก็ได้คุณจะมีเม็ดเลือดแดงแตกก็ได้คุณเป็นทาลัสซีเมียก็ได้เหมือนกันนะครับหรือมีโรคอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับทานยาลดไขมันแล้วผมร่วงเป็นผลจากยาไม่ใช่ครับยาลดไขมันไม่ทำให้ผมร่วงนะครับ ปลายประสาทอักเสบต้องรักษายังไงครับก็ต้องไปแก้ไขที่สาเหตุนะครับปลายประสาทอักเสบมันรักษาไม่ได้ครับยกเว้นว่ารู้ที่สาเหตุก็ต้องแก้ไขที่สาเหตุแล้วมันไม่ได้แปลว่าปลายประสาทอักเสบมันจะหายอักเสบเสมอไปถ้าเกิดว่ามันเจ็บเนี่ยมียาแก้เจ็บนะครับแต่ถ้ามันชาเนี่ยไม่มียาตัวไหนแก้ชาได้นะครับแอนค่าวัสไลติดเมื่อวานถามไปแล้วตอบไปแล้วนะครับวันนี้ไม่ตอบแล้วนะครับโอกาสหายขาดไม่มีครับน่าจะน้อยกว่านะครับ ใครถามอะไรไว้เนี่ยเอ่อรอฟังคำตอบด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รอฟังคำตอบเราต้องย้อนกลับมาฟังของคลิปที่ผมตอบไปก่อนหน้านี้วันหนึ่งนะครับผมจำได้นะว่าใครถามอะไรไว้บ้างนะฮะพรุ่งนี้มีนัดฟังผลติดตาม CT จุดที่ปอดหวังไม่ต้องมาปรึกษาผมก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับถ้าเราสงสัยอะไรถามคุณหมอให้ชัดเจนเลยนะครับจะได้เข้าใจตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเมนูที่คิดว่าอร่อยมากแต่คนไม่ค่อยรู้จักผมว่าทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วแหละเนาะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาแนะนำนะฮะเซฟเดิมในผู้ชายขึ้นที่หัวคิ้วให้ยามาทานมีโอกาสหายไหมแก้ตาจะบอดไหมตาไม่บอดครับมันหายได้ครับแต่มันจะเป็นใหม่โดยเฉพาะเวลาที่เราเครียดแล้วก็เจ็บป่วยไม่สบายนะครับวิตามินอาหารเสริมช่วยได้จริงไหมครับไม่จริงครับออกกำลังกายให้สัดส่วนลดครับไม่สามารถลดสัดส่วนได้ครับมันจะลดทีเดียวลดทั้งร่างกายต้องออกกำลังกายทั้งร่างกายนั่นแหละครับแว่นกรองแสงสีเหลืองช่วยเรื่องสายตาจริงหรือเปล่าครับมันทำให้สบายตาได้บ้างครับ ถ้าลูกชอบ Biology Chemistry ได้คะแนนดีมาตลอดและ Math ได้คะแนนเติบเต็มมาตลอดควรจะเลือกเรียนไปทางไหนทางที่ลูกชอบเรียนครับถามลูกเลยว่าชอบเรียนทางไหนนะครับมันได้ทั้ง2ทางนะครับถ้าลูกยังเลือกไม่ได้ก็ให้ลองไปสอบถามคนที่เขาเรียนทางนั้นอยู่ว่าเอ๊ะเขาทำงานเขาเรียนทางนั้นแล้วเขาได้ใช้ชีวิตเป็นยังไงจะได้ให้ลูกเห็นของจริงว่าถ้าเรียนไปแล้วเนี่ยมันแบบเป็นยังไงบ้างนะครับสุดท้ายถ้าเกิดสุดท้ายแล้วลูกยังเลือกไม่ได้อีกนี่โยนเหรียญเหมือนผมเลยครับนะหัวก้อยเลยนะครับว่าอยากไปทางไหนนะครับ แล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะว่าถ้าตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเราจะมีวิธีในการตัดสินใจยังไงบ้างลองไปฟังคลิปนั้นดูผมอธิบายวิธีการคิดของผมไว้นะครับถ้าอายุ86มีอาการหายใจไม่ออกตรวจปอดหัวใจปกติคิดว่าควรตรวจอวัยวะส่วนไหนเพิ่มเติมไม่มีแล้วครับแค่นั้นพอแล้วนะแล้วต้องถามหมอที่เขาตรวจด้วยให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเป็นอะไรสงสัยอะไรนะครับเพราะว่าถ้าถามคนอื่นที่ไม่มีข้อมูลการตรวจเขาไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเป็นอะไรนะครับอืมอีกอย่างหนึ่งตรวจปอดเนี่ยตรวจอะไรอะ ตรวจ CT scan เอ็กซเรย์ตรวจ PFT ตรวจ PFT หรือยังนะครับกรดไหลย้อนตรวจหรือยังนะฮะหัวใจนี่ตรวจอะไรตรวจ EKG หรือตรวจ stress test นะครับตรวจ MUCA scan PET scan ตรวจอะไรนะฮะเพราะว่าบางทีตรวจบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าผลต้องผิดปกตินะผลอาจจะปกติก็ได้แต่ว่ายังเป็นโรคหัวใจอยู่ดีเช่นตรวจ EKG หัวใจปกติถามว่าแบบนี้แปลว่าไม่เป็นโรคหัวใจได้เปล่า ไม่ได้ตรวจ Echo หัวใจปกติถามว่าไม่ใช่โรคหัวใจแน่นอนหรือเปล่าไม่ใช่เออบางทีมันต้องทำ stress test ถึงจะเจอโรคบางโรคต้องใส่ Holter monitor กลับไปบ้านถึงจะเจออย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นคุณต้องถาม
ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าทั้งหมดคืออะไรแล้วหายใจไม่ออกนี่หายใจเข้าได้หรือเปล่าหายใจออกเป่าลมออกมาเปล่าถ้าหายใจออกไม่ได้ตายไปแล้วนะเราต้องไปถามความรู้สึกให้ชัดเจนก่อนตกลงหายใจไม่ออกนี่คืออะไรกันแน่มันอึดอัดยังไงมันมีอะไรมากดทับซี่โครงอักเสบไหมมันถึงหายใจเข้าแล้วแน่นอะไรอย่างงี้นะครับก็ต้องถามประวัติแล้วก็สอบถามหมอที่เขาตรวจนี่แหละนะครับป้องไปผู้ป่วยติดเตียงไม่ให้เป็นซึมเศร้าได้ยังไงเจาะคอมีสติอยู่ต้องให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติที่สุดครับพาไปเที่ยวข้างนอกอะพาไปเจอบุคคลข้างนอกเจอบุคคลเจอข้างนอกเจอเพื่อนเจอทุกอย่างให้มีสังคมนะครับเลี้ยงหมาทำทุกอย่างเหมือนปกติไปเจอธรรมชาตินะครับถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ซึมเศร้าแน่นอนนะครับทฤษฎีเส้นเลือดฝอยหัวใจเพื่อแก้ไขปัญหาเส้นเลือดมีปัญหาหลักไหมผมเคยพูดไปแล้วไงครับตอบไปหลายรอบแล้วด้วยเมื่อวานก็เพิ่งตอบไปเอง ECCP เราจะไม่ทำกรณีแบบนี้จนกว่าจะรักษาด้วยวิธีธรรมดาไม่ได้เช่นสูญหัวใจไม่ได้ผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจไม่ได้ถึงจะทำวิธีนี้หรืออีกกรณีคือทำการสูญหัวใจใส่สเตนต์หรือผ่าตัดแล้วยังมีการเจ็บแน่นหน้าอกอยู่ถึงจะทำ ECCP นะครับจะไม่ใช่แบบอยู่ๆไปทำมันเลยนะชอบทานบัวลอยไหมก็ถ้ามันอร่อยก็ทานนะครับชีพจร50-58เต็มตลอดเวลายกเว้นช่วงออกกำลังกายหัวใจมีปัญหาไหมครับนี่ปกติดีครับลองอ่านเว็บตูนเรื่อง AI ด็อกเตอร์อยากรู้ว่าชีวิตจริงๆเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวว่างๆอาจจะไปลองดูก็ได้นะครับสารก่อมะเร็งที่อยู่ในเสื้อผ้าไหมไม่มีนะครับพบสารก่อมะเร็งจากที่ซื้อจากจีนอันนั้นก็ต้องไปดูว่ามันคืออะไรนะครับอาจจะมีการปนเปื้อนนะครับ ผมแบบหุ่นแบบผมกินประมาณกี่แคลไม่เคยนับเลยครับไม่ทราบเหมือนกันนะแนะนำยาถ่ายให้หน่อยก็มีตั้งหลายตัวนะครับเช่นตัว Senocort เนี่ยก็ได้นะครับ Senocort Dalcolax นะครับหรือ Polyethylene Glycol ก็ได้นะครับ Lactulose ก็ได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นต้องกินตัวเดียวนะคุณกินหลายตัวพร้อมกันก็ได้นะอย่างคนไข้ที่ปลูกถ่ายปอดของผมนะหลังจากผ่าตัดผมจะให้กิน Senocort 2เม็ดก่อนนอนแล้วก็ Dalcolax นะครับอืม Decussate อย่างเงี้ยกินไปเลยเช้าเย็นนะฮะแล้วถ้ายังถ่ายไม่ออกอีกก็จะให้กิน Lactulose นะครับอาจจะร่วมกับให้กิน Polyethylene Glycol จนกว่าจะถ่ายนะครับถ้ากินเข้าไปแล้วไม่ถ่ายก็กินมันทุกชั่วโมงเลยจนกว่าจะถ่ายให้ได้นะครับเคยนอนทับแขนตัวเองไหมเคยนอนเล่นๆนะครับไม่เคยทับนานๆตรวจเจอซีสต์ที่ปากมดลูกประมาณ1-2เซนที่อเมริกาแต่หมอบอกว่าไม่ต้องรักษาก็ถูกต้องครับถ้าหมอบอกว่าไม่ต้องรักษาทำตามนั้นนะครับถ้าเริ่มปวดก็ควรจะกลับไปตรวจใหม่นะครับนักวิ่งระยะสั้นหุ่นล่ำบึกมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับการออกกำลังกายแบบวิ่งระยะสั้นมันจะให้หุ่นบึกแบบนั้นอยู่แล้วนะอนาคตอยากเป็นนายร้อยตำรวจปีหน้าก็จะสอบเข้านิติแล้วครับลุยเลยครับสมุนไพรที่โฆษณาทางโทรทัศน์บางช่องว่ารักษาเบาหวานแล้วไตได้ทำไมถึงไม่โดนจับไม่ทราบเหมือนกันครับคุณควรจะไปแจ้งอยนะครับแจ้งให้หมดเลยถ้าแจ้งแล้วอาจจะโดนจับได้นะครับช่วงนี้คาร์ดิโอฮิตทุกวันฮิตไม่ควรทำทุกวันนะครับถ้าทำไหวก็ไม่แปลว่าไม่ใช่ฮิตแล้วนะครับน่ายังไม่โหดพอนะฮะอาจต้องทำให้โหดกว่านั้นนะฮะคุณกินยาถ่ายพยาธิไหมถ้าเกิดมีความเสี่ยงก็ควรกินถ้าไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องกินนะครับวงการการแพทย์มีการใช้ AI ช่วยเยอะไหมครับช่วยในการฝั่งแพทย์หรือฝั่ง Data Scientist เป็นคนที่เริ่มไหมครับเอ่อไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่เริ่มเหมือนกันนะครับแต่ก็มีคนใช้นะฮะใช้เดี๋ยวนี้ก็ใช้ฟังคนไข้เวลาที่เราซักประวัติเนี่ยมันจะมีเอไอบางตัวที่ฟังเราซักประวัติคนไข้แล้วมันก็พิมพ์มาให้แล้วก็พิมพ์ทุกอย่างที่เราอยากจะให้มันพิมพ์โดยที่เราไม่ต้องบอกให้มันพิมพ์นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือใช้ในการวินิจฉัยโรคบางอย่างเช่นการหายาบางตัวอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้บ่อยผมยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับดราม่าเด็กนักศึกษาแพทย์โกงมีคำแนะนำไหมครับมันก็ไม่ควรโกงอยู่แล้วครับเอ่อมันก็ไม่ควรจะโกงอยู่แล้วนะเป็นปกติหมอบอกซีโนคอร์ดกินบ่อยแล้วจะท้องผูกเลยไม่ทราบว่ากินเพื่ออะไรไม่เกี่ยวครับซีโนคอร์ดกินบ่อยไม่เกี่ยวอะไรกับท้องผูกกินได้ครับผ่าตัดนานๆแล้วปวดเข้าห้องน้ำจะสามารถไปได้ไหมครับก็ถ้า
ผ่านแล้วไม่อยู่ในช่วงวิกฤตเนี่ยก็ไปได้นะครับแต่ถ้าไม่งั้นก็ไปไม่ได้นะครับความจำดีเพราะการฝึกฝนครับใช่ครับเหนื่อยใจสั่นหรือเต้นแรงกินยาบำรุงเลือดแล้วดีขึ้นหรือเป็นอะไรก็อาจจะเป็นเลือดจางก็ได้ครับปวดหัวนอนง่ายใช้ความคิดมึนหัวนั่งรถเป็นเพราะอะไรควรรักษายังไงอือันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเวียนหัวตอนนั่งรถก็คงจะเป็นแค่เมารถแก้ไขยังไงคือเป็นคนขับเสียเองมันจะได้ไม่เป็นนะครับไม่งั้นก็ต้องกินยาแก้เมารถถ้าเกิดว่าไม่อยากกินยาก็ต้องมองนั่งข้างหน้าต่างแล้วมองไปไกลๆนะครับจะได้ไม่เป็นนะครับมองพวกท้องฟ้าอะไรเงี้ยช่วยได้เหมือนกันแล้วก็อย่าอดนอนถ้าอดนอนแล้วไปนั่งก็จะเป็นแน่นอนนะครับถ้าปวดหัวใช้ความคิดก็แปลว่าเครียดง่ายครับต้องไปแก้ไขเรื่องความเครียดอาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์หน่อยนะครับถ้าเป็นเยอะนะอายุ90 อาหารจุกทานอาหารจุกลิ้นปี่ถือเป็นการหลายตายไหมไม่ใช่ครับไม่ถือเป็นการหลายตายครับถ้าเขาตายวิตามินดีต่ำกินวิตามินดีพันยูต่อวันไปเรื่อยๆอันตรายไหมครับไม่อันตรายครับแต่มันจะพอหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งผมว่าไม่พอนะถ้ามันต่ำนะครับทานยาลดไขมันแล้วผมร่วงไม่ใช่นะครับอันนี้ตอบไปแล้วเนาะเคยพูดเกี่ยวกับ Creatine ว่าช่วยเรื่องความจำอย่างมีนัยสำคัญไหมครับ มันมีนัยสำคัญบางส่วนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณกินเข้าไปปุ๊บคุณจะจำได้ทุกอย่างนะครับคุณอยากจะทดลองเองก็ได้นะครับทดลองกับตัวเองกินเข้าไปแล้วก็ลองดูว่าความจำคุณดีขึ้นแค่ไหนนะครับ GBS ถือเป็นโรคประจำตัวไหมครับไม่ใช่ครับรักษาหายไปแล้วเป็นอีกได้ไหมครับเป็นอีกได้ในบางคนนะครับอ่ขอบคุณคุณกัญญานะครับที่ชมเชยมานะครับเคยไปเข้าค่ายฝึกงานที่โรงพยาบาลแล้วมีผู้ป่วยวัณโรครอตรวจอยู่ใกล้ๆคนทั่วไปแบบนี้ไม่ทำให้แพร่ไปติดคนอื่นหรือครับแพร่ครับมันถึงไม่ควรทำครับ ค่า eosinophil สูงแต่ไม่มีปัญหาเรื่องพยาธิแสดงว่าเป็นภูมิแพ้ไหมครับเป็นภูมิแพ้ได้เป็นมะเร็งก็ได้แพ้ยาก็ได้เป็นภูมิเป็นผื่นแพ้อะไรสักอย่างก็ได้นะครับเป็นเชื้อราก็ได้มันเป็นได้หลายอย่างมากเลยนะครับดังนั้นต้องไปสอบถามหาสาเหตุนะครับถ้ามีภูมิแพ้ก็ได้เหมือนกันบางคนแพ้ภูมิตัวเองก็เป็นเหมือนกันนะครับก่อนประจำเดือนจะมีตุ่มคล้ายสิวขึ้นมาแถวบริเวณอวัยวะเพศรู้สึกเจ็บแล้วเมื่อหมดประจำเดือนตุ่มมันก็จะหายไปอันตรายหรือเกิดจากอะไรอันนี้ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันอาจจะเป็นสิวก็ได้นะครับต้องลองไปปรึกษาคุณหมอที่เขาตรวจภายในดูนะครับพาพ่อไปโรงพยาบาลกลับมาสักพักหมอโทรบอกต้องเจาะคอเพื่อให้อาหารอยากเรียนถามว่าแบบนี้อันตรายไหมครับเจาะคอเพื่อให้อาหารปกติเราไม่ควรเจาะคอเพื่อให้อาหารเราเจาะคอให้หายใจครับถ้าให้อาหารต้องเจาะท้องนะครับนะถ้าเจาะคอมันคนละประเภทนะครับไม่ได้ใช้ให้อาหารดังนั้นอาจจะเข้าใจไม่ถูกต้องลองถามหมอเขาใหม่ก่อนนะครับ ถ้าผิวหนังคันคล้ายจะเป็นลมพิษทานแอนติฮิสตามินกันไว้เป็นอันตรายไหมครับอันนี้ตอบไปแล้วครับเมื่อวานไม่ได้ฟังอะไรผมจำได้ผมตอบคำถามนี้แล้วนะครับก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับสามารถทานได้นะครับอืมถึงบ้านแล้วคาร์ดีโอก็ดีครับหนังสือเวียนของกระทรวงแต่งตั้งพิจารณายกเลิกฟ้าทลายโจรออกจากรักษาโควิดในโรงพยาบาลอันนี้ผมยังไม่ได้เห็นเนาะ แต่ก็แน่นอนอะคือถ้าเกิดว่านานขนาดนี้แล้วอะฟ้าทลายโจรยังไม่มีงานวิจัยเรื่องโควิดออกมาสักทีเนี่ยมันมันก็ไม่ได้แล้วล่ะครับนี้ถือว่าประเทศไทยเราแพ้แล้วอะนะแพ้แล้วเราแพ้ต่างชาติเรียบร้อยแล้วอันนี้แพ้หมดท่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าโควิดมันอยู่กับเรามาตั้งนานคุณมีฟ้าทลายโจรอยู่ในมือทำไมคุณไม่ถึงไม่วิจัยให้มันจบเรื่องจบราวแล้วตีพิมพ์คนที่วิจัยกับคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยก็ทำแล้วก็ถอนงานวิจัยตัวเองออกถอนทำไมอะมันไม่ดี หรือว่าคุณทำแล้วมันมีปัญหาหรือมันไม่ได้ผลนะครับผมโคตรเสียดายเลยคือแบบก็ทำให้มันชัดเจนไปเลยตกลงมันได้ผลไม่ได้ผลมันก็อยู่ในมือคุณโควิดก็มีถ้าเขาทำหนังสือเวียนนั้นออกมาจริงๆนะผมก็มองว่าก็เหมาะสมแล้วครับที่ว่าเป็นโควิดไม่ต้องกินฟ้าทลายโจรเพราะว่าปัจจุบันป่านเนี้ยผมยังอุตส่าห์เชียร์ฟ้าทลายโจรมานะแต่มันไม่ได้ผลนะมันไม่มีข้อมูลก็คือควรจะจบได้แล้วนะครับ ลูกสาว29มีถุงน้ำสะบักหลังเท่าฝ่ามืออุโมงค์จะเกิดจากอะไรอันนี้ไม่สามารถตอบได้ครับต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจดูนะครับทำไมคนดมกลิ่นเล็บเท้าไม่เหม็นแล้วมีความสุขก็อาจจะเป็นคนเพี้ยนนะครับเขาอาจจะชอบไปดมตดใครก็ได้นะนี่ก็จะเป็นคนเพี้ยนมันก็จะมีคนโรคจิตแบบนี้เหมือนกันนะโรคจิตที่ชอบอะไรเพี้ยนๆแปลกๆประหลาดๆอย่างเงี้ยชอบความเจ็บปวดชอบความเหม็นชอบความอ่า
อัปลักษณ์อะไรเงี้ยก็มีคนประหลาดอย่างนี้เหมือนกันนะครับยาซึมเศร้ากินไปนานสารเคมีตกค้างไหมครับไม่มีครับยาสวนเพื่อถ่ายใช้ทุกวันมีปัญหาไหมก็ไม่ได้มีปัญหาครับยกเว้นบางคนที่มีโรคไตก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับเคยมีเพื่อนทำให้ผมหัวเราะไม่หยุดไหมครับไม่มีครับอาหารเสริม Animal Cut ไม่รู้จักครับถ้ามันมีอาหารเสริมในผมจะไม่กินไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันแปลว่าถ้าเกิดผมไม่รู้จักตื้นลึกแนวบางมันมีปัญหาแน่นอนนะครับ เห็นงานวิจัยเรื่อง Lecanemab อ่า Lecanemab HIV prevention หรือยังเห็นเขาพูดถึงนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปอ่านมันจริงจังรู้สึกว่าตอนนี้ใช่ที่เขาทดลองกับในผู้หญิงแอฟริกันป่ะที่เขาฉีดไปแล้วมันจะสามารถป้องกันได้ในคนที่ฉีดนะตอนนี้กำลังทำงานทดลองกับผู้ชายอยู่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมยังไม่ได้ไปดูรายงานแบบจริงๆจังๆเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าลองมีเวลาว่างค่อยไปดูฝันว่าต่อสู้กับผีตื่นมาเหนื่อยมากมีโอกาสตายไหมครับไม่มีครับที่ยุโรปกังวลมากเกี่ยวกับสารก่อมะเร็งที่เกิดจากสารเคมีในกระบวนการซักแห้งเห็นว่ามีวิจัยหลายตัวเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับไม่เคยได้ยินครับวันนี้ไลฟ์เสร็จแล้วจะทำอะไรต่อน่าจะไปกินครับวัคซีนป้องกันปลอกเสพจำเป็นต้องฉีดไหมสำหรับคนอายุ70จำเป็นครับไลฟ์คู่กับแนวเทรนเนอร์ฟิตเนสไหมครับอืมไม่แน่ไม่นอนครับ ต้องเป็นคนที่แบบอยากคุยด้วยเท่านั้นนะถ้าแบบเป็นคนที่แบบไม่อยากคุยด้วยก็ไม่ได้อยากไลฟ์ด้วยนะครับซิลเวอร์แบบหยดใส่น้ำบอกรักษาอาการได้คืออะไรอ๋อไม่ต้องใช้ครับนี่โกหกเหมือนกันนะครับมันคือซิลเวอร์คอลลอยนะฮะไม่ต้องใช้นะครับไม่มีประโยชน์ไม่สามารถรักษาโรคได้แล้วโดนหลอกประจำนะคนใน TikTok เนี่ยโดนประจำเลยนะทั้งซิลเวอร์คอลลอยนะครับบอแร็กซ์อะไรอะคอลินไดออกไซด์นะมีกัญชามีอะไรเงี้ยโดนหลอกประจำอะคนใน TikTok คือแบบโอ้โหเนาะพวกนี้คือแย่เลยนะฮะแก้วผมมีรอยเลือดติดหรือเปล่ามันจะมีได้ยังไงไม่มีนะฮะต่างประเทศใช้ฮอร์โมนในการออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อเป็นเรื่องปกติไหมครับไม่ปกติครับแต่คนที่เขาแบบชอบเล่นกล้ามอยากซื้อโน่นซื้อนี่มาใช้นะครับก็แล้วแต่นะครับ สนใจเอไอพูดว่าสามารถจดข้อมูลสอนซักประวัติมีชื่อโปรเจกต์ไหมไม่มีชื่อโปรเจกต์ครับเอไอของ Brigham เป็นโปรเจกต์กำลังทดลองอยู่นะครับย้ายไปโยงไฟฟ้ามาด้วยหรือเปล่าย้ายมาครับแต่เอาไว้ข้างนอกนะครับเป็นไมเกรนแบบแก้ยังไงครับไปหาหมอเลยครับเพราะมันต้องใช้ยาในการป้องกันไม่ใช่ยาในการรักษานะครับแล้วผมก็ทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับลองไปฟังดูวิตามินดี27กิน10,000 U with magnesium every 3 days is enough yes it is คนเลือกเสื้อนี่เก่งจังเลยก็ดีนะครับอายุ26เคาน์เตอร์เจอ heart rate ตอนนอน32หมอบอกว่ายังไม่อยากให้ใส่ pacemaker เพราะอายุยังน้อยควรเปลี่ยนหมอไหมครับยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่คุณควรจะต้องถามว่าทำไมมันถึง32นะครับคิดเห็นยังไงกับนักกีฬาที่มีประวัติเคยล่วงละเมิดเด็กแต่มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งโอลิมปิกนักกีฬาโอลิมปิกควรเป็นอย่างที่ดีหรือเปล่าเอ่อคิดเห็นว่าไม่ควรให้ได้เข้าแข่งโอลิมปิกครับแต่เรื่องฟ้าทะลายโจรไม่เป็นไรครับก็คือช่วยไม่ได้เองอะเราบอกให้ทำงานวิจัยตั้งนานแล้วคุณยังไม่ได้ทำเองอะนะครับทำไมไม่ทำอะจะมาอ้างว่าภูมิปัญญาของไทยมีมาตลอดเวลาแล้วผมเป็นหมอตะวันตกแล้วมาดูถูกภูมิปัญญาคนไทยมันไม่ได้ต่อไปแล้วเรามีเวลามาตั้ง4ปี5ปีแล้วทำไมคุณไม่วิจัยให้มันชัดเจนว่าตกลงมันใช้ไม่ได้กับโควิดนะครับอย่างนี้คุณต้องโทษตัวเองแล้วแหละคือแบบแล้วมีโอกาสมีมีคนป่วย มีภูมิปัญญา มีทุกอย่างหมดทุกอย่างแล้วทำไมคุณไม่ทำนะครับแล้วจะมาอ้างโน่นอ้างนี่มันไม่ได้แล้วครับนะกินอะทอลแวสไซซิน40มิลลิกรัมคอเลสเตอรอล30กินแฟลกซีดออยล์และฟิชออยล์ไปด้วยได้ไหมครับก็อยากกินก็ได้ครับผมเป็น TU 60ครับ TU นี่เตรียมอุดมนะครับไม่ใช่ธรรมศาสตร์นะครับใช้พลังงานสูงเลยครับเนี่ยในการตอบคำถามเพราะไม่ยากนะครับแค่พูดไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับวันที่เกิดกินแล้วถ้าเกิดเพนโฟบินนะครับกินง่ายดีก็ดีนะครับ
ไลฟ์นอนแล้วครับพักผ่อนนะครับผมจะออกคลิปตาม YouTube 8 นาทีแล้วก็ยกชกลม30วิทำไปเรื่อยๆสลับกันไป15นาทีก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะครับเรื่องการนอนหลายควรจะก้มหรือเงยหน้าควรจะก้มหน้าครับควรก้มหน้าแล้วก็เอาทิชชู่อุดไว้นะฮะเป็นมะเร็งไทรอยด์กินฮอร์โมนแคลเซียมวิตามินดียาขับปัสสาวะแต่ร่างกายแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมต่ำตลอดหมอปรับตัวก็ยังไม่ดีตรวจอะไรเพิ่มเติมดีไม่ต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมดีครับต้องเพิ่มขนาดมันเข้าไปนั่นแหละครับต้องเพิ่มขนาดเข้าไปตรงๆเลยนะฮะแต่ยาขับปัสสาวะนี่กินทำไมนะคือยาขับปัสสาวะมันทำให้มันมีปัญหาเรื่องแมกนีเซียมโพแทสเซียมต่ำอยู่แล้วด้วยนะฮะดังนั้นอาจจะต้องหยุดไปก่อนต้องปรึกษาหมอนะครับผมรู้สึกว่าตัวเองเป็น introvert หรือ extrovert ไหมผมเป็น ambivert แต่ว่าค่อนไปทาง introvert นะครับรอบเอวที่เป็นก้อนๆคือไขมันใช่ไหมยุบเองโดยตรงโดยลดของหวานของเค็มก็ต้องงดไปตลอดเวลาแล้วจนกระทั่งผอมลงมาก็อาจจะช่วยได้นะครับหลายตายเป็นแบบไหนคือตายโดยไม่รู้ตัวนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงในผู้สูงอายุควรระวังทานอาหารประเภทไหนมีดูแลตัวเองอย่างไรผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่อยากกล้ามเนื้อสลายตอนแก่เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับหรือที่เรียกว่า sarcopenia นะให้ไปฟังคลิปนั้นนะแต่อันดับแรกคือคุณต้องออกกำลังกายถ้าคุณไม่ออกกำลังกายโดยการเล่นเวตเมื่อไหร่แล้วก็ต่อให้คุณกินอะไรให้ตายยังไงกล้ามเนื้อคุณก็จะฝ่ออยู่ดีนะครับไปฟังคลิปนั้นดูบอกไปแล้วนะครับผมมาเกิดจากปัจจัยอะไรได้บ้าง เครียดโรคจิตภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเองนะครับพันธุกรรมกรรมพันธุ์ยาบางชนิดการเจ็บป่วยบางอย่างนะครับอืมมีวิธีจัดการกับตัวเองที่อยู่ห้องไม่มีหน้าต่างไหมครับพอย้ายห้องมาอยู่ใหม่รู้สึกว่าอยู่แล้วห่วงมากเลยออฟฟิศเก่าผมเลยครับไม่มีหน้าต่างผมทำหน้าต่างปลอมขึ้นมานะครับก็คือพรินต์รูปที่มันเป็นรูปสวยๆเป็นธรรมชาติอะแล้วเอามาจัดเรียงเป็นรูปหน้าต่างแปะไว้ตามผนังนะครับ แล้วก็เปิดไฟในห้องให้มันสว่างๆใช้ไฟที่มันสีขาวสีเหมือนแสงแดดข้างนอกนะครับหรือไปหาอ่าตัว Stage Light หรือว่าไฟที่เขาใช้ในการถ่ายคลิปหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ที่มันเป็นพลาสติกสีขาวแล้วข้างในเป็นไฟสีขาวแล้วก็ฉายไฟผ่านพลาสติกทำให้สีมันออกนวลๆเหมือนแสงข้างนอกเอาตัวนั้นมาใช้นะครับก็จะช่วยได้นะ ทำ CT สแกนฉีดสีจุดเจอก้อนเนื้อในปอด 1.5 เซนรูปร่างไม่ค่อยดีแนะนำให้ตัดออกโอกาสเป็นเนื้อร้ายเยอะไหมครับเยอะมากครับอย่างนี้ต้องตัดเลยนะครับแต่ก่อนออกเท่าที่ไหวตามแรงมันช่วยไม่ก็ดีแล้วครับออกเท่าที่เราชอบด้วยนะครับอเมริกาไม่ได้มี PM 2.5นะครับลูกชายเป็น SLE ลงไตควรทานอาหารยังไงครับทานอาหารอะไรก็ได้ที่ไม่มีโซเดียมนะครับโซเดียมน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับอืม หินสีสวยราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับมีคนให้ผมมาอีกทีนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ ATMP พวกเซลล์อะไรอะเซลล์ชีววัตถุเยอะไหมครับคืออะไรไม่เคยใช้ครับผมไม่รู้จักว่าตัวนี้คืออะไรดังนั้นก็ไม่ใช้ดีกว่านะครับหลังข้อบุคลิกไม่ดีออกกำลังกายตัวไหนดีครับดึงข้อครับต้องกินยาระบายมะขามแขกต้องไม่กินไถ่แก้ไงบ้างครับแบบนี้อันตรายไหมครับไม่ได้อันตรายอะไรครับกินตลอดก็ดีแล้วครับ กินน้ำให้เยอะหน่อยแล้วกันนะวันละ3 ลิตรนะครับถ้าเกิดคุณยังกินไม่ถึงก็กินให้ถึงถ้าไม่เคยวัดก็วัดดูแล้วกันนะครับแล้วก็กินผักเยอะหน่อยฝึกถ่ายให้มันเป็นเวลานะครับอย่าไปอั้นอุจจาระนะครับส่วนที่มีไว้หลอกคนซื้อมีเยอะมากเพียบเลยครับคนคนซื้อก็โดนหลอกง่ายใครที่แบบเจ็บป่วยแล้วก็คว้าอะไรได้มากินขอให้หายหมอเขาบอกว่าแล้วมะเร็งรักษาไม่หายเราก็ไปหามากินเนี่ยก็หากินกับคนที่เขาต้องการความหวังแล้วก็คว้าอะไรไว้สักอย่างนะ กลัวรับความจริงไม่ได้ถ้าผลออกมาไม่ดีหรือเปล่าเลยเลือกที่จะไม่รู้ต่อไปดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ G Night ในเซเว่นฮะอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันมันคืออะไรนะครับคนแพ้แอลกอฮอล์จะมีอาการยังไงบ้างเช่นตัวแดงความดันสูงมีอาการอย่างอื่นต่อหรือเปล่าก็ประมาณนั้นครับมันไม่ได้เรียกว่าแพ้หรอกมันคือการขาดเอนไซม์บางอย่างจะเป็นแบบนั้นนะครับแมลงเข้าจมูกเกือบทุกวันเสี่ยงเป็นมะเร็งไม่เสี่ยงนะครับ Ambivert ก็ดีนะครับสามีมีอาการ ED ตามหมอปัจจุบันว่ารักษาได้ไหมหรือต้องกินยาไปตลอดกินยาไปตลอดครับ แต่ถ้า ED นั้นเกิดจากโรคซึมเศร้าหรืออะไรพวกนี้ก็แก้ไขได้นะ
รคปลอดอะไรที่คนฝั่งอเมริกาเป็นแต่ฝั่งเอเชียไม่ค่อยเป็น sarcoidosis แล้วก็ cystic fibrosis ครับทำงานที่เดิมมากี่ปีผมทำที่เดิมมา6 ปีแล้วก็ลาออกมาได้ประมาณไม่กี่วันเองนะครับถ้ารู้ตัวว่าติดมีเซลในช่วง incubation ปกติมีเทอราปีที่ป้องกันการเข้าสู่กระแสอาการไหมครับไม่มีนะครับอย่างดีก็คงให้ IVIG ได้แค่นั้นเองนะครับยาน้ำระดมผลที่กินแล้วถ่ายหนักออกมานักกีฬามวยไทยมวยสากลนิยมกินมันมีผลข้างเคียงกันปวดหรือฟกช้ำได้จริงหรือเปล่าไม่จริงครับสำหรับเจอร์นี้ของหมอจนได้มาทำงานที่อเมริกาด้วยครับไม่ได้ครับเคยจริงๆเคยทำคลิปไปแล้วด้วยแต่ขี้เกียจ summarize ให้ฟังนะครับถ้าจมูกโดนกระแทกอย่างแรงมีแผลสีน้ำตาลมา2 อาทิตย์แล้วมีโอกาสหายปกติหรือเปล่าจะเป็นแผลสีน้ำตาลออกตลอดบอกลำบากครับบางคนก็หายบางคนก็ไม่หายนะครับดูเอาทริปไปอาทิตย์ส่งไปให้อาจารย์สันถ้าเกิดชัวร์แล้วว่าเป็นต้องผ่าตัดอย่างเดียวไหมครับใช่ครับต้องผ่าตัดอย่างเดียวครับไม่มีการกินยาให้มันหายได้นะครับผมเคยทำหัตถการอะไรบนหน้าไหมครับเคยแล้วครับเคยทำโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ไปเมื่อต้นปีนี้นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยทำนอกนั้นไม่เคยทำนะฮะสามารถงดยาขับปัสสาวะเองได้หรือครับไม่ได้ครับต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขารักษานะครับว่าเราใช้แล้วมันมีปัญหาต้องไปบอกเขานะครับเจอคนไข้ที่ไม่น่ารักนิสัยไม่ค่อยเป็นมิตรจัดการความคิดยังไงเราต้องขีดเส้นครับคือถ้าไม่น่ารักไม่เป็นมิตรไม่เป็นไรแต่อย่ามาแบบไม่สุภาพแล้วกันถ้าไม่สุภาพผมจะบอกว่าคุณล้ำเส้นผมไปแล้วนะมันไม่สุภาพถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นอย่างนี้คุณเปลี่ยนหมอได้เลยนะครับผมไม่ตรวจคุณแล้ววันนี้นะครับถ้าคุณไม่ออกผมเดินออกเองแล้วคุณก็ได้อยู่ในห้องก็หยุดไปแล้วกันนะครับ แล้วเกิดมันกวนตีนผมมากผมก็จะบอกว่าผมเดินออกจากห้องผมจะบอกคนไข้ที่นั่งรอผมตอนอยู่ประเทศไทยผมจะบอกเลยว่าคนคนนี้เขาทำให้ผมมีปัญหาผมไม่สามารถตรวจเขาต่อได้แล้วแต่เขาไม่ยอมออกจากห้องถ้าเกิดอยากตรวจผมจะย้ายไปตรวจอีกห้องหนึ่งคุณตามมาแล้วกันนะไอ้คนนั้นก็จะโดนคนไข้ที่เหลือยำเละเลยนะอืมทุกวันที่ออกกำลังกายเพราะว่าฟังคลิปผมดีเลยครับลุยเลยฮะ หมอที่อัลตราซาวด์ให้เป็น intern เขาบอกว่าดูคร่าวๆขนาดยังไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นวิกฤตก็ไม่เป็นไรครับถ้ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตก็แปลว่าควบคุมได้แต่ว่าปัญหาคือคุณกินยาความดันมหาศาลหลายตัวมากแล้วมันคุมไม่ได้เลยเนี่ยก็แปลว่าของคุณน่ะยังดูน่ากลัวอยู่นะอืมคือถ้ามันใหญ่ไม่ได้วิกฤตสิ่งที่ต้องทำก็คือคุมความดันให้ได้100%เต็มแต่ของคุณก็คุมไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์เลยถูกไหมมันยังสูงอยู่เลยอย่างนั้นก็แปลว่าอันตรายอยู่ดีนะครับแมลงเข้าหูที่ถูกต้องควรที่จะทำอย่างไรเอาน้ำมันหยอดหูนั่นแหละดีแล้วครับ Measles ในมุมมองของผมวัคซีน2 เข็มเพียงพอต่อการป้องกัน Measles Lifetime ไหมครับเพียงพอครับจริงๆมันต้อง3 เข็มนะ Measles เนี่ยเพียงพอต่อการป้องกันตลอดชีวิตเหมือนกันยกเว้นคนที่ปลูกถ่ายไขกระดูกอันนั้นคือต้องเริ่มใหม่เลยนะฮะแล้วพวกนี้คือซวยด้วยเพราะมันเป็น Live Vaccine คือไม่สามารถฉีดได้จนกว่าภูมิต้านทานจะปกติเสียก่อนนะครับปอดอักเสบเรื้อรังจากโควิดทำให้ไหลตายได้ไหมครับไม่ได้ครับถ้ามันตายมันก็จะตายเองนะครับจากอย่างอื่นยาคุมกำเนิดไม่ได้ทำให้เกิด SLE นะครับ โรคกระเพาะทำให้ลมเยอะหายใจไม่อิ่มทำให้ความดันตกลงจากปกติด้วยไหมไม่ครับโรคกระเพาะไม่ได้ทำให้ความดันตกนะครับหายใจไม่อิ่มอาจจะมีโอกาสได้นะครับลมเยอะก็อาจจะมีโอกาสพอได้เหมือนกันนะครับตามคลิปเก่าเป็นเดือนแล้วยังไม่หมดมี1,600 กว่าคลิปครับไม่มีทางหมดง่ายๆหรอกครับนะการปลูกถ่ายปอดจากการรับบริจาคจากผู้อื่นในประสบการณ์มีใช้ระยะเวลาในการรอนานไหมครับก็มีตั้งแต่2 วันไปจนถึงเป็นปีนะครับ ทาลัสซีเมียสามารถบริจาคเลือดได้ไหมครับไม่ได้ครับระหว่างนี้ออกกำลังกายได้ไหมครับไม่ควรครับเพราะว่าถ้าออกกำลังกายแล้วมันแตกขึ้นมาหรือความดันขึ้นมาก็แย่ได้นะครับโอเควันนี้พอแล้วดีกว่านะไลฟ์มา3 ชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องไปหาของกินแล้วค่อยมาต่ออย่างอื่นนะฮะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่แล้วกันนะฮะอ่ะก็ขอบคุณที่ติดตามมาในวันนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็น่าจะไปนอนหลับให้สนุกนะครับฝันดีครับสวัสดีครับ